บ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียว0969525159ได้ทุกวันก็เป็นงานบุญงานกุศลสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมใจกันสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้อนุโมทนาบุญร่วมกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปี7กันยายนขึ้น15ค่ำเดือน12เหนือรถด่วนเคลื่อนมายังพุทธสถานเชียงใหม่ตำบลช้างคานวันกตัญญูฟังพระธรรมเทศนา 19 นาฬิกา15กันยายนแรม8ค่ำเดือน12เหนือรถด่วนเคลื่อนไปยังลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เวลา 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันจันทร์ที่22กันยายนแรม15ค่ำเดือน12เหนือรถด่วนเคลื่อนไปยังวัดศรีมารามตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันอังคารที่30กันยายนขึ้น8ค่ำเดือนเกียงรถด่วนเคลื่อนไปยังวัดเวรุวันตำบลยางเนิ้งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันอังคารที่7ตุลาคมขึ้น15ค่ำเดือนเกียงรถด่วนเคลื่อนมายังพุทธสถานเชียงใหม่ตำบลช้างคานวันมอบโล่19 นาฬิกาทำพิธีก็เป็นการปิดการอบรมก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญในฤดูการเข้าพรรษาฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษในฤดูการเข้าพรรษาประจำปี 2568 ดำเนินรายการโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายจังหวัดเชียงใหม่โดยมีคณะกรรมการบริหารกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานก็เป็นส่วนที่ประชาสัมพันธ์ผ่านรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ท่านได้บุญได้กุศลร่วมกันกับการรถด่วนประจำปี 2568 ได้บุญได้ความดีได้สติปัญญาโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2560 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150 ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเมืองแก้ว
ไม่ใช่พยายามเอาใจ จังห คุ วั ณ ด ดู เชียงใหม่ แม้แต่คนอย่าง เสาร์ที่ ทางควรเมือง พฤศ ฉี จิกายน ยังกล้าขอเธอหยุดพูด นี้ ห้ามดูถูกสิทธิและสิทธิน้องของฉัน ร่วมบุญ ลิงน้อง ร่วม สาว บ ชื่อ ริ สิทธิน้อ จาง คได้ พวก บุ คุ ญ ณก็ ได้ อยู่ กุ ที่ ศ นี่ ล ด้วย โดยทั่วหน้ากัน ฟังสิทธิทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ด้วยฟังสิทธิคุณมาถูกเวลา คนนี้พูดจาดูถูกฉัน ช่วยสั่งสอนเขาหน่อย เธอพูดมั่วชัดเจนว่าเป็นเธอที่ยุ่งเหยิงนี่มันมีความเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ความเข้าใจผิดอะไรฟังสิทธิ ข่าวสารเพื่อการ หรือว่าเธอไม่ใช่ ประชาสั พ่อ มพันธ์ ส่งมาเพื่อช่วยฉันหรือ การทำ ฉันได้รับเงินจากประมุขหวัง สการะ มาที่นี่เพื่อเข้าร่วมพิธีเปิดสำนักฟังสิทธิจักรมีความสัมพันธ์กับประมุขสำนักเสริมความสัมพันธ์ที่ถือว่าใกล้ชิดก่อนหน้านี้เขาช่วยฉันที่สร้างโบราณสถาน พิธีมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์ทาง บ้าง การแพทย์จัดงานจันทร์ที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา ควรจะให้บทเรียนสักหน่อย วัดบ้าน สิทธิ์น้องเสี่ยวอย่าไปมีเรื่องเลย อำเภ ใน อ เรื่อง ลี นี้ต้อง จั มี งห ควา วั ม ด เข้าใจผิด ลำ แน่ พู น น อน กำหนด ความ การ เข้าใจ 8 ผิด นา อะไร ฬิกา บ้านคุณเป็นคนฝ่ายไหนกันแน่ แห่ผ้าป่าณบริเวณอำเภ ใน อ เรื่อง ลี นี้ต้อง จั มี งห ควา วั ม ด เข้าใจผิด ลำ แน่ พู น น อน กำหนด ความ การ เข้าใจ 8 ผิด นา อะไร ฬิกา บ้านถูก ฉันมาที่นี่เพื่อทำตามสัญญา3 ปีข ต่ อ อง จาก เรา นั้นก็ป เจ้า ระ ตั ก ว อบ น้อย พิ น่ารัก ธี ยังกล้ามาอี สะ กเลย เดาะนพเคราะห์ประธานจุ รู ด ป ธู ร่าง ป ของ เทีย เจ้าน ตอน บู นี้ ชาพระรัต พี่ น ปาน ตรั จะ ย ไม่สนใจ มัค เจ้า ค แน่น นา อน ยกเรา ความแค้นระห นำบู ว่างฉั ชาน กับ พระรัตนตรัยไหว้ ล้วน พ เกิด ระ จาก ส เจ้า มาทาน วันนี้เรามาจบ พร้ เรื่ อ อง ม นี้กัน กัน เถอะ เชิญ ไม่ได้ ท่าน เจอกัน ผู้ 3 ปี มีเกียรติ เธอกลับ หนึ่ง กลายเป็น ท่าน คนที่แต จุ ก ด ต่าง เทีย ไปบ้าน ง ชะตาเล่มที่ ดี 1 แต่ แก่ เจ้า ผู้ ก็ มีเกียรติ1 ท่านจุดเทียนชะตาเล่มที่ 2 เล่มที่ 3 และเชิญท่านผู้มีเกียรติ1 ท่านจุดเทียนบาทน้ำมนต์มัคคณายกอารัธนาพระปริตรพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์สืบชะตามัคคณายกกล่าวคำสุมาครัวตาลกล่าวคำถวายสังฆทานและผ้าป่าถวายจตุปัจจัยทายทานพระสงฆ์ในพิธี15 รูปมีพระศรีธรรมโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนกล่าวสัมโมทนียกถาพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร10 นาฬิกา 30 นาทีนายประเชิญสมองดีกล่าวต้อนรับและรายงานผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานพชอประเด็นคนลี้ไม่ทอดทิ้งกันนายธราเทพปัทวันกล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวให้โอวาทและมอบนโยบายการจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดลำพูนพิธีถวายต้นผ้าป่าเพื่อจัดตั้งศูนย์กายอุปกรณ์ทางการแพทย์เทศบาลตำบลลี้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่ศูนย์กายอุปกรณ์ทางการแพทย์เทศบาลตำบลลี้มอบเตียงผู้ป่วยจำนวน2 เตียงแก่เทศบาลตำบลลี้เตียงผู้ป่วย2 เตียงแก่เทศบาลตำบลดงดำมอบทุนการศึกษานักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุ5 ดวงมอบทุนสนับสนุนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกลางมอบทุนดำเนินงานสมาคมกู้ภัยอำเภอลี้ในอุปถัมภ์พระครูอินทวุฒิคนเจ้าคณะอำเภอลี้ต่อจากนั้นก็มอบทุนสนับสนุนชมรมผู้สูงอายุบ้านกลางบ้านใหม่น้ำพึ่งมอบทุนสนับสนุนกลุ่มสตรีแม่บ้านบ้านกลางบ้านใหม่น้ำพึ่งเป็นเสร็จพิธี11 นาฬิกา 30 นาทีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เลี้ยงอาหารแก่แขกผู้มีเกียรติศรัทธาสาธุชนผู้ร่วมก็เป็นข่าวสารการกุศลในพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล79 ปีพระครูอินทวุฒิคุณเจ้าคณะอำเภอลี้เจ้าอาวาสวัดบ้านกลางและพิธีมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์ทางการแพทย์จัดงานจันทร์ที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9 นาฬิกาเป็นต้นไปณวัดบ้านกลางตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนก็เชิญชวนคณะศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาผู้มีความเคารพนับถือและผู้มีเกียรติร่วมงานบุญนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
ชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำห้องแล้วห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี79800274865ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาคปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ราชเพชรมิตรวิทยากรก็นำเรื่องราวที่นำเล่าไปแล้วเรื่องของเปตวัตถุซึ่งมีในพระสุตตันตปิฎกโดยหลวงพ่อชุมพลพระปัญโยท่านมีจิตใจยิ่งใหญ่รวบรวมนำมาพิมพ์เป็นรูปเล่มในเปตวัตถุก็การพิมพ์เป็นครั้งแรกเมื่อ9มิถุนายนพุทธศักราช2555เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสครองสิริราชสมบัติครบ66ปีและในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ85พรรษาก็ยอดพิมพ์เปตวัตถุนั้น 60,000 เล่มนะครับท่านมีจิตใจยิ่งใหญ่ธรรมะเป็นทานแม้ตัวท่านเองก็ไม่ยอมพิมพ์ว่าท่านอยู่วัดไหนตำบลไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับท่านบอกแต่ชื่อฉายาเป็นบุคคลเรียกว่านิรนามที่อยู่อาศัยแต่ว่าชื่อท่านก็ยังบอกว่าคือหลวงพ่อชุมพลพระปัญโยหลายท่านคงรู้จักวัดวาอารามที่ท่านอยู่ท่านจะยังมีชีวิตอยู่หรือล้มหายตายจากไปแล้วอย่างไรใจอันยิ่งใหญ่โดยการพิมพ์เป็นเอกสารเป็นธรรมะเป็นทานหลายท่านที่เป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์เราในปัจจุบันนี้ได้มีการพิมพ์หนังสือธรรมะหรือหนังสือไหว้พระสวดหรือหนังสือที่ครูบาอาจารย์ได้สอนสั่งไว้แล้วก็ถอดมาเป็นตัวหนังสือพิมพ์เป็นรูปเล่มเพื่อให้หนังสือที่เป็นรูปเล่มนั้นอยู่ยาวนานแม้ในพระไตรปิฎกก็แปลมาจากภาษาบาลีเป็นภาษาบาลีอรรถกถาฎีกานุฎีกาต่างๆที่เรียกว่าพระไตรปิฎกอยู่เต็มตู้พระไตรปิฎกก็เป็นการรวบรวมแม้ว่าพระพุทธศาสนาจะร่วงเลยมา 2,500 กว่าปีเจริญรุ่งเรืองในอินเดียโบราณขยายไปยังนานาประเทศก็ตามสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องคุณงามความดีนะครับเราเรียกได้ว่าพุทธวจนะที่เป็นคำสอนวจนะก็คือคำพูดที่เป็นคำสอนก็ในยุคนั้นก็เพียงว่าเป็นมุขปาฐะเป็นการสอนด้วยปากของคนเรานะครับที่สอนสั่งพ่อแม่สอนสั่งลูกหลานหรือพระเถระครูบาอาจารย์สอนสั่งพี่น้องชาวพุทธ
ระพุทธองค์เป็นสัทธาเทวมนุษย์สานังใช้มุขปาฐะสอนสั่งทั้งมนุษย์และเทวดาเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายวันนี้นำเรื่องของเปตวัตถุนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงทราบว่าบุคคลได้ทำความชั่วใดๆในยุคสมัยพุทธกาลแล้วได้ไปบังเกิดเป็นเปรตนั้นไม่ใช่เกิดในเฉพาะในสมัยพุทธกาลเกิดทุกยุคทุกสมัยทุกวันเวลาเรียกว่าตัวเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตคือคนที่มีความหวงแหนตนีทีเหนียวภาษาล้านนาก็บอกว่าชิจินั่นแหละครับเพราะว่าไม่แบ่งของกินไม่แบ่งของใช้ไม่แบ่งที่อยู่อาศัยไม่มีน้ำใจบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านเหนือบ้านใต้นะครับไม่มีการเอื้อเฟื้อใช้ลิ้นที่ไม่มีกระดูกนั้นไปสร้างความชั่วโดยการพูดเท็จพูดคำหยาพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อนะครับลิ้นที่ไม่มีกระดูกในปัจจุบันเริ่มใช้กันมากไปในที่ผิดทั้งศีลธรรมผิดทั้งกฎหมายของบ้านเมืองวันนี้คงนำเล่าเรื่องของมัทธกุณฑลีเปตวัตถุก็ด้วยบุพกรรมของมัทธกุณฑลีเปตนะครับพราหมณ์ได้กล่าวตอนหนึ่งว่าในยุคที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารทรงประลบมัทธกุณฑลีเทพบุตรซึ่งเป็นเทวดาโดยกล่าวถึงว่าท่านได้กล่าวถึงมัทธกุณฑลีนั้นด้วยเรื่องเหตุผลใดเรื่องของมัทธกุณฑลีนั้นท่านก็ได้กล่าวถึงว่ามัทธกุณฑลีเทพบุตรนั้นเป็นเทวดาในวิมานก็จริงถึงกระนั้นเพราะเหตุที่เทพบุตรนั้นได้จัดความเศร้าโศกของอาทินนะบุพกะพราหมณ์ผู้ไปป่าช้าพราหมณ์เนี่ยให้คนใช้ส่งข้าวส่งน้ำลูกชายคือมัทธกุณฑลีซึ่งไปเสียชีวิตแล้วก็เอาศพไปไว้ที่ป่าช้าก็ไปร้องห่มร้องไห้นะครับเสียอกเสียใจแล้วก็ให้คนใช้ส่งข้าวน้ำโภชนาอาหารไปให้มัทธกุณฑลีที่ตายแล้วที่ป่าช้าแต่ความจริงมัทธกุณฑลีนั้น ได้เข้าถึงธรรมเพราะได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าได้เป็นเทพบุตรเป็นมัทธกุณฑลีเทพบุตรแล้วในช่วงที่หลังจากตายไปแล้วเพราะว่าได้ความเลื่อมใสจากมุขปาฐะคำสอนของพระพุทธเจ้าในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่แต่พ่อที่เป็นพราหมณ์ปุพกะพราหมณ์นั้นยังคิดว่าเหมือนลูกตายแล้วก็เหมือนมีชีวิตอยู่ก็เหมือนหลายคนหลายท่านนะครับที่ลูกตายไปแล้วก็ทำกับข้าวอาหารหวานข้าวที่ลูกเคยชอบกินใช้ของกินของใช้ไปตั้งแท่นบูชาก็ความจริงไม่ได้รับนะครับสิ่งที่จะได้รับนั้นก็คือบุญกุศลที่ทุกคนจะได้รับเมื่อตายไปแล้วไปกับโลกที่ไปเกิดในโลกเปรตก็ดีหรือในโลกใดๆที่มีวิสัยที่จะรับส่วนบุญส่วนกุศลได้ก็คือการทำบุญให้ทานใส่บาตรข้าวน้ำอาหารหวานข้าวหรือถวายเสนาสนะหรือปัจจัยอะไรต่างๆก็แล้วแต่แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้โดยเจาะจงชื่อของบุคคลที่เราจะอุทิศให้เรียกว่าอุทิศะเป็นการอุทิศให้โดยเจาะจงบุญกุศลอยู่ในวิสัยของผู้ที่ตายไปแล้วก็จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเช่นเดียวกันปุปพาไม่เข้าใจคิดว่าลูก
ตายแล้วก็อยู่ที่ป่าช้าก็ไปหาลูกที่ป่าช้าให้ คนใช้นำอาหารไปให้แต่ความจริงนั้นมัทธกุณฑรีบุตรนั้นได้ฟังธรรมได้เข้าใจในธรรมะแล้วได้บรรลุธรรมได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศส่วนกุศลไปให้จึงได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรพ้นจากความที่ตายลงจากสรีระร่างกายของความเป็นมนุษย์ดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจว่าการที่เราจะทำบุญส่วนกุศลที่เราทำทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเราก็ควรจะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพชนผู้ร่วงลับไปแล้วเขาอาจจะไปทุกข์ทรมานเหมือนอย่างพญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่เป็นเปรตมาชั่วพุทธันดรหลายเป็นเวลายาวนานนั่นแหละครับได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในยุคของพระเจ้าพิมพิสารที่ถวายทานแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรตทั้งหลายที่ข้ามพุทธันดรเพราะสร้างบาปกรรมไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็เช่นเดียวกันดังนั้นวันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนที่ได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วตายเก่าตายใหม่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายในตอนที่6นั้นพูดถึงเรื่องของการหาเปตวัตถุว่าด้วยความปรารถนากระต่ายจากดวงจันทร์โลหิในยะอมาตย์ได้กราบทูลแด่พระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้กันหโคตรขอพระองค์จงลุกขึ้นเถิดจะมัวบรรเทาอยู่ทำไมขออภัยจะมัวนอนหลับหรือใช้ศัพท์ราชาว่าบรรทมอยู่ทำไมมีประโยชน์อะไรกับพระองค์ด้วยการบรรทมอยู่เล่าข้าแต่พระเกศวะนี้พระพาดาร่วมพระอุทธรของพระองค์ซึ่งเป็นดุจพระหทัยและในยเนตรเบื้องขวาของมีลมกำเริบคลั่งเพ้อถึงกระต่ายไปเสียแล้วพระเจ้าเกศวะได้ทรงฟังคำของโลหินัยยะอมาตย์แล้วอันความเจ้าโศกถึงพระพาดาครอบงำก็รีบเสด็จลุกขึ้นทันทีจับพระหัตถ์ทั้งสองของคตบัณฑิตไว้มั่นแล้วก็ทรงปราศัยกล่าวว่าเหตุไรหนอเธอจึงทำดุจเป็นคนบ้าเที่ยวไปทั่วนครสวารกะนี้เพ้ออยู่ว่ากระต่ายเธอปรารถนากระต่ายเช่นไรฉันจะให้นายช่างทำกระต่ายทองกระต่ายแก้วมณีกระต่ายโลหะกระต่ายโลปิยะกระต่ายสังกระต่ายหินกระต่ายแก้วประพานให้แก่เธอหรือว่ากระต่ายอื่นๆที่เที่ยวหากินอยู่ในป่ามีอยู่ให้เขานำกระต่ายเหล่านั้นมาให้เธอปรารถนากระต่ายเช่นไรข้าแต่บัณฑิตก็กราบทูลว่าถ้าพระองค์ไม่ปรารถนากระต่ายที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินข้าพระองค์ปรารถนากระต่ายจากดวงจันทร์พระจันทร์ข้าแต่พระเจ้าเกศวะขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณานำกระต่ายนั้นลงมาประทานแก่ข้าพระองค์เถิดพระเจ้าวาสุเทพก็ตรัสตอบว่าดูก่อนพระญาติเธอจะละชีวิตที่สดชื่นไปเสียเป็นแน่เพราะเธอปรารถนากระต่ายจากดวงจันทร์ชื่อว่าปรารถนาสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาข้าแต่บัณฑิตก็กราบทูลพระเจ้าพระองค์ผู้กันหโคตรถ้าพระองค์ทรงพร่ำสอนผู้อื่นฉันใดขอให้พระองค์ทรงทราบฉันนั้นเถิดเพราะเหตุไฉนพระองค์จงทรงพระกันแสงถึงราชโอรสที่วงคตตายไปแล้วแต่ก่อนมาแม้จนนี้เล่ามนุษย์หรืออมนุษย์คือมนุษย์และไม่
ใช่มนุษย์ก็ไม่พึงได้ความปรารถนาว่าบุตรของเราที่เกิดมาแล้วจงอย่าตายพระองค์จะทรงได้ราชโอรสที่วงคตแล้วตายแล้วซึ่งไม่ควรได้แต่ที่ไหนถ้าแต่พระองค์ผู้กันหักโค่นพระองค์ทรงกันแสงร้องไห้ถึงราชโอรสที่วงคตตายไปแล้วไม่สามารถจะนำคืนมาด้วยมนต์หรือรากยาโอสถหรือทรัพย์ก็ได้ที่จะใช้สิ่งเหล่านี้เรียกร้องความตายคืนมาแม้กษัตริย์ทั้งหลายมีแว่นแคว้นเป็นจำนวนมากมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทรัพย์และข้าวเปลือกมากจะไม่ทรงแก่และไม่ทรงสวรรคตนั้นไม่มีเลยแม้กษัตริย์พราหมณ์แพทย์คนจันทานคนเทอยากเยื่อคนยากจนจะไม่แก่และไม่ตายเพราะชาติของตนก็ไม่มีเลยชนเหล่าใดแม้ว่าจะไร้มนต์อันประกอบด้วยองค์หกของพราหมณ์ที่คิดแล้วชนเหล่านั้นจะไม่แก่ไม่ตายเพราะวิชาของตนก็ไม่มีเลยแม้พวกฤาษีเหล่าใดซึ่งเป็นผู้สงบพรุ่งนี้เป็นวันพระขอเชิญลดละอบายมุขทำจิตใจให้สงบสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวงเข้าวัดฟังธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์ตามสมควรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัค
มัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1 พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดี
วันเสาร์สวดมนต์ เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ บูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ใคร
จะเว้าแห้งหลายอยากอายผู้เบาผู้งามอยู่ตารางลูกเศรษฐีมาแต่ในเมืองชื่อว่าโคสกะเจ้าไปเบิ่งนุ๊กเพียงแต่ได้ยินว่าชื่อว่าโคสกะเท่านั้นแหละนางนี่รู้สึกว่าผิวคือจะเป็นตะหักแท้ชื่อว่าโคสกะเมียเล่าแต่ศาสตร์ก่อนผู้ที่แจกเขาให้หมอเดียวหันเมื่อเกิดเป็นลูกเศรษฐีนี่เสร็จแล้วลงมาเบิ่งโอ้ยจะเป็นผู้จบผู้งามเห็นเราอยากได้เราพนอนหลับเบี่ยนไปเบี่ยนมาแม่เผลอมันจดหมายอีหยังเรามีเมียแล้วบ่เลยเอามาหลักอ่านเบิ่งแล้วเมื่อเห็นมาจดหมายเขาให้เขาส่งไปให้ขาโอ้ยจะเป็นโง่ดิถึงโง่ก็น่ารักเป็นคนโง่ที่น่ารักไปปลอมจดหมายใหม่คันได้รับจดหมายเนี่ยให้ปุ๊กเฮือน2หลังให้พากันมาสู่ขอลูกสาวเศรษฐีผู้เดียวนี่แต่งให้เล่าเฮ็ดเมียเด้อแล้วเบิดเท่าใดข่อยสิใส่ให้ว่าซั่นตัวอย่างดีแล้วเอาไปใส่ผูกคอให้นายคนนี้ตื่นขึ้นเปิดอาลาดไปหอดทั้งผุ่นนายเสมียนอ่านจดหมายแล้วก็เตรียมปลูกบ้านปลูกเฮือนมาสู่ขอแต่งงานให้อันนั้นคือผลที่ทำบุญให้กันเพียงข้าวหม้อเดียวแกงหม้อเดียวบ่ได้ไปหาจ้างหมอลำสิ่งจ้างหนังอีหยังดอกแก่ข้าวโบราณเว้าให้ฟังเงี้ยวนานกินเวลาไป10:18 นาทีแล้วจึงฝากพ่อฝากแม่พี่น้องผู้ใดคือหอดพ่อหอดแม่หอดพี่หอดหนองหอดผัวหอดเมียล่มหายตายไปอย่าไปเสียเงินหลายไปจ้างหมอหล่องหมอล่ำจ้างหนังจ้างละครขางัวขาคุ้ยวัดไส้ท่องวัดใดก็ตามเพิ่นเอาบุญเข้าปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมไปเมาโลดผู้ขาสิแจกเขาจักมือหนึ่งขอเด้อจะผู้ใดอย่ามาญาติบุญเด้อเลี้ยงซุ่มขาวๆนี่เลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงคุ้ยบ่ไปหม่นหัวเขาสวนผู้ใดเห็นบ่นี่4:18 นาทีบ่ทันได้กินยังมื่นตาแม่ๆอยู่หันอยู่คันนึงคุ้ยมันไปหาเขาสวนหลายเถื่อเท่ๆคันนึงคนขี่เหล้าด่าเฮาแล้วซุ่มนี่บ่ด่าเพราะเหตุนั้นได้เฮาอยากแจกเขาแจกน้ำเฮ็ดคือแจกเขาแจกเขาปีนึงเท่าเดียววันเช้งเม้งแจกเบิดทั่วประเทศเพราะเหตุนั้นวันนี้ท่านจงชื่นชมในบุญในกุศลที่ท่านได้ทำอย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ท่านทำนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลที่มองเห็นก็คือพระศาสนาบุคคลที่มาปฏิบัติธรรมหลายร้อยดวงใจนี้จะรวมกันเป็นภารวะปัจจัยเป็นนื้อนาบุญอันไพศาลส่งเป็นกระแสทานแห่งบุญไปสู่สิ่งที่ท่านรักท่านปรารถนาด้วยบุญด้วยกุศลที่ท่านทำขอบุญกุศลนี้จงเป็นภารวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่งท่านเจ้าภาพให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพสิ่งใดที่ท่านรักและปรารถนาอันดีงามด้วยบุญกุศลนี้จงนำท่านไปสำเร็จสู่ความปรารถนาอันดีอันงามนั้นตลอดกาลทุกเมื่อสุดท้ายเชิญท่านทั้งหลายเอาน้ำออกมาเพื่อจะหลั่งน้ำทักษิโนทกบัดนี้พระจะให้พรท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝางวิทยุธรรมะเพื่อพระพุทธศาสนาและชุมชนผู้คนมีความทุกข์มีความสุขมีความตายเหมือนกันผู้คนแต่คุณงามความดีผู้บาปผู้บุญผู้ดีผู้ชั่วบ่เหมือนกันขอเรียนเชิญร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์ณสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่21ของจังหวัดเชียงใหม่สำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานน้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกามีน้ำปานะและอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรีเครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุชุมชนเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวโขทัยเชียงรายแพร่แม่ฮ่องสอนคลื่นแห่งเสียงธรรมนำชีวิตนำชุมชนให้เป็นสุขท่านกำลังรับฟังสาระธรรมบันเทิงที่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์อิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิโมสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมริยะปัจจปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยมะพันเตขอเรียนเชิญคุณหมอสิริพรเจสันเทียนะครับจุดเทียนส่องธรรมที่หน้าธรรมาสน์ด้านบนนะครับขอเชิญคุณหมอสิริพรนะครับครับขึ้นบันไดนี่ก็ได้นะครับหมอขึ้นบันไดนี่เลยครับตัวนี้ของมาขึ้นบันไดตรงหน้านี่เลยต่อเลยนะยมหมอตรงนี้แล้วจุดเลยจ้ะจุดเลยจ้ะมีใครถ่ายรูปให้เลยหมอดอกเดียวนี่ได้โยมหมอจ้ะดอกเดียวนี่แหละถ่ายไม่มีกล้องมาหาถ่ายแล้วโยมหมอจ้ะน่าดอกเดียวจ้ะดอกเดียวทุกเนื้อนาบุญครับแล้วขอเรียนเชิญคุณสนิทนาชินะครับจุดเทียนบูชาธรรมด้านล่างนะครับที่ขันที่กระถางกันเทศนะครับมีไฟแช็กอยู่ตรงนั้นนะครับผมวางไว้แล้วนะครับฝั่งนี้จ้าป่ะต่อไปขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่านนะครับสดับพระธรรมเทศนาตามการเวลาลัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอันทิวรังอาญาจทะสันติทัสตาปรัชกชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ
พุทธศาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแห่ฉันโตโสภารัตถวาโชอัตถาเสอัจโจตังเอสิงเทศวาเนตังภารัตถวาชอสามมอนเทอิงสินาเสหากัดเจนพรตโกเนสลังกัดเจนพรตอนนามายังกัดเจโอนเนเทนิยาแปถ้ากัดเจโมลาพลามพังโหกกัดเจดังสาจะมาไก่สังเออับปะเมวาสิเรงสปาวันเนพาละเมฆากินเนกัดเจเฮงสานาเวชติติมญาติโยมด้วยใจเด็ดเดียวปลื้มอกปลื้มใจจริงเชียวญาติโยมมาคอยนั่งฟังโยมล้นเล่นยิ่งชายไหลหลังวันนี้ฟังเทศนังหวังสร้างบุญกันเชียวโลกเน้นมาพบโยมอีกคนจะเล่ร้องคายความมองมนสมกับมาคอยกันเชียวรักญาติโยมด้วยใจเด็ดเดียวบอกคุณโยมคำเดียวจงเร่งสร้างบุญเร็วผ่านจนเงินไม่จนน้ำใจจนบุญจะเลี้ยวหาใคร
เป็นเพื่อนเท่าบุญเราทันก็เห็นมีแต่บุญเท่านั้นไม่เคยทอดทิ้งสักวันยังคอยอุ้มชูช่วยเราตรองดูเถิดเมื่อเราเกิดมากรรมดีกรรมชั่วเลยนะกุศลเป็นเครื่องนำพาเคียงข้างมาพร้อมกับเราโลกนี้มันไม่ใช่ของเรามาก็มามือเปล่าจะเอาอะไรเรายามมีชีวิตโยมก็เล็งอุตสาห์เข้าวัดมุ่งเอาพระรัตนตรัยนี้เป็นเครื่องประดับสำหรับกายีทานศีลให้มีมั่นไว้ในมือพอถึงที่สุดใกล้จุดความจริงโยมจะได้เอาสิ่งที่ตนเองได้นับถือออกมาแสดงกันให้แจ้งระเบิดกับผู้ที่ชื่อเจ้าเวรในกรรมจนเงินไม่จนน้ำใจจนบุญจะเลี้ยวหาใครเป็นเพื่อนเท่าบุญเราทานก็เห็นมีแต่บุญเท่านั้นไม่เคยทอดทิ้งสักวันยังคอยอุ้มชูช่วยเราตรองดูเถิดเมื่อเราเกิดมากรรมดีกรรมชั่วเลยนะกุศลเป็นเครื่องนำพาเคียงข้างมาพร้อมกับเราโลกนี้มันไม่ใช่ของเรามาก็มามือเปล่าจะเอาอะไรเล่าเจริญพรสุนทรสวัสดิ์นาบรรดามวลญาตินิยมทั้งหลายมีมโนน้อมมาพร้อมได้กายตั้งจิตตั้งใจฟังที่สนาได้จิตมุ่งหวังแต่นายทางบุญเพื่ออนุกูลก็ในพระศาสนามีจิตจาคะสละโภคาเป็นอมิตรสบูชาพระตานาตรายนี้แลทานได้สร้างความดีมีน้ำใจที่บริสุทธิ์สดใสจึงจะชนะความตนีได้สละปัจจัยของโยมที่มาถึงจะมีน้อยและมีมากขอให้ได้ฝากกันในพระศาสนาเป็นหน้าบนของคนยอมจาระมวยชีวาติดตามเราไปเรียกกันว่าอนุคามินี
เรียกกันว่าอนุคามินีคุมทรัพย์อันนี้ไม่สูญหายโทรรักษาคอยท่าโยมไว้จอนเข้าไม่มาลักลางตกน้ำไม่ไหลโอ้โอ้ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่สนเนื้อหน้าบนโยมทั้งพังพระบาลีมีรับรองยอมทั้งพองฟังต่อไปยังโจรีหิงโทรังนี่แหละบุญยังโจรลักไม่ได้บุญยังโศกขังหิจิตาสังชัยคงสมความหมายใครยังหิมาการทำบุญทานทรัพย์นั้นไม่สูญเป็นเฮือหน้าบุญนำโศกมหาสร้างบุญกันไว้เป็นทนภายหน้าองค์ศาสดาได้ตัดไว้ดีมีทรัพย์นับแสนไม่แม้นมีบุญทรัพย์โยมโซลด้วยภัยทั้งสี่เช่นขีภัยไฟไหม้ก็มีก็สองโจรจีเหลือแต่ตัวสมบัติกษัตริย์ในสมบัติเวียนคืนของลาวเป็นอื่นน่าปวดหัวอุทกกับภัยล้างไปหมดตัวโยมทวนทั่วแจ้งคดีด้วยอาตมะโลกพระขอดมมีเจตนารมเอาโดยภัยทั้งสี่ดังต่อไปนี้จะเกิดเสียการโยมจงเร่งรัดเอาสมบัติไปฟังใจมันนั่ง พระ ด้วยนะ ศาสนาให้เป็นแก่นสารแบ่งทรัพย์สี่ส่วนประมวลเท่ากันส่วนนี้ส่วนนั้นแต่พอทำนาหนึ่งนี่เล่าให้ฟังไว้ส่วนสองนี่ตายใช่นี่คนเก่าส่วนสามตั้งหากใส่ปากงูเห่าส่วนสี่นี่เล่าบทโกงไปที่เรียกให้เอาคุกคุกนี่ทิ้งเรียกให้เอาซับไปฝังให้ก่อสร้างกุศลเอาไว้สร้างโบสถ์วิหารก่อการอันใดทำบุญหล่อพระกันก็ได้หรือจะมาติดกันเทศกันกองงานดีโอ้ย น้อมกราบถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูสุขันธศรีรคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอคีรีมาศเจ้าอาวาสวัดสำพวงแห่งนี้พร้อมไปด้วยพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพด้วยความนับถือสาธุเป็นอย่างสูงยิ่งครับผมขอความสุขขอความเจริญในธรรมทั้งหลายขอความอยู่ดีมีสุขขอความมั่งมีสีสุขจงได้บังเกิดมีแด่คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านจ้าณวโรโอกาสบัดนี้อาตมาภาพทั้งสี่รูป
เป็นยังไง จะได้ช่วยกันประคับประคองฉลองศรัทธาครับผม จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาในมหาชาติเวสสันดรชาดกหยิบยกทั้ง13 กัน 1,000 พระคาถาใช่แล้วให้โยมได้สดับรับฟังกันจ้าวันนี้ญาติโยมก็ได้สละเวลาอันมีค่าได้สละหน้าที่การงานสละทรัพย์ปัจจัยของญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลกันครับนำปัจจัยมาติดกันเทศบูชาธรรมกันเพื่อหวังอานิสงส์ผลบุญในการฟังเทศมหาชาติอย่างนั้นอีกส่วนหนึ่งก็มาร่วมบุญใหญ่เรียกว่าบุญเททองหล่อพระประธานพระประธานอุโบสถประจำอุโบสถของทางวัดสำพวงครับผมที่กำลังได้สร้างได้ทำอยู่ใกล้จะเสร็จอยู่ณขณะนี้ครับโยมก็มาหล่อพระประธานเป็นประธานในอุโบสถจะได้กราบไหว้บูชาเป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยมทุกคนทุกท่านอย่างนั้นวันนี้ก็ขอโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะโยมนะเก้าอี้ไม่พอซะแล้วโยมเยอะเหลือเกินโอ้โหเป็นล้านน่ะล้านอะไรล้านอะไรบ้างล้านคามั่งวันนี้โยมมากันเยอะมากล้านเยอะได้ทราบข่าวว่าเมื่อคืนดูลิเกก็เยอะครับแต่วันนี้พระเทศนิดเยอะกว่าลิเกวันนี้ครับเมื่อคืนเพลงซุปเปอร์มาแรงบดแดงน้อยเกษมชัยอุสาวดีครับแพ้4 ตัวนี้โอ้โหเรียกเสียเลยเรียกเป็นแมววัดเลยความจริงโยมก็ตั้งใจจะมาชมทศพลหิมพานต์ครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วญาติโยมให้พักผ่อนใครที่ยาบทอยู่ที่กุฏิของอาจารย์เต้นครับผมได้รับประทานอาหารฝีมือของญาติโยมคนบ้านเรากินข้าวอิ่มแล้วน้ำพริกอร่อยข้าวเลี้ยงเม็ดสักนิดเดี๋ยวจะให้ออกโยมไม่ให้ออกดึกมากมายครับก่อนจะดูทศพลก็ดูทศพระก่อนชมทศพระก่อนแล้วกันเอาประเดิมเลิกประเดิมใช้ซะก่อนเข้าใจจัดซะด้วยนะอะไรเข้าใจนั่งกันซะด้วยหายแล้วก็มันนั่งอะไรฝั่งนี้แล้วเนี่ยมันบอกให้ผมมานั่งโยมดูก็จะเอียงไปจะได้แยกโซนกันไว้ไงหายหยินหยางขาวก็ดำหมดอ้วนผอมด้วยผอมอยู่ก็ผอมอ้วนอยู่ก็อ้วนอย่างน้อยพวกเราก็อยู่ทางตะวันขึ้นแล้วพวกยังเหนือกว่าใช่ไหมพวกมุนตะวันตกก็ไปก่อนวันนี้13 กัน 1,000 พระคาถารวบรัดรู้เรื่องรวดเร็วครับผมได้อานิสงส์วันนี้อนุโมทนาบุญฉันเห็นแล้วก็ชื่นใจที่ญาติโยมใช้ทานศรัทธามาร่วมบุญร่วมกุศลกันใช่แล้วมาเป็นขวัญมาเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้จัดงานวันนี้จะได้สำเร็จรุ่ล่วงไปดีได้เจ้าภาพใจสปอร์ตยอดนักบุญการุณพระศาสนาหลายๆเจ้าภาพด้วยกันมาร่วมบุญหล่อพระประธานประจำวัดเราโยมแม่ฉันแม่จำเนียนจากพิษณุโลกก็มาแล้วเป็นประธานจุดธูปจุดเทียนเรียบร้อยครับผม แล้วก็เป็นเจ้าภาพร่วมอีก100,000โอ้โหหลวงพี่พระอาจารย์พระสมุสุวินเนี่ยก็100,000มาแล้วให้เข้าที่พักแล้วครับผมโยมประคองก็มาแล้วเห็นกินข้าวอีกหลายท่านก็กำลังเดินทางมาในค่ำคืนนี้พรุ่งนี้โยมก็มาร่วมบุญกันในช่วงเช้าแล้วก็ในช่วงทั้งตอนเย็นเนาะได้ญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันโมทนาบุญท่านเจ้าภาพใหญ่ก็ได้จัดเตรียมใบสีของคุณโยมพี่หนวดใบสีชื่อดังจากพิษณุโลกจะบวงสรวงตรงนี้โยมพ่อพรชัยแม่คำพีสัตว์ทองหาถ้าเป็นเจ้าภาพช่วยอาจารย์นำบุญช่วยคณะสงฆ์ช่วยญาติโยมบ้านเราสร้างพระประธานซึ่งจะสำเร็จเสร็จสิ้นในราคา1 ล้านกับอีก50,000 บาทสำเร็จเสร็จสิ้นหน้าตัก109 นิ้วหรือว่า5 ศอกเศษวันนี้ก็มาร่วมกันครับผมเราจะไม่ต้องอารัมพบทพจนานาธรรมาให้มากความฟังจบครบทั้ง13 กัน 1,000 พระคาถาครับจะทำให้เกิดทันในศาสนาของพระศรีอานอนาคตการข้างหน้าในศาสนาหน้ามนุษย์โลกก็จะมีกิเลสเบาบางครับท่านหมาโอ้เรียกเสียเลยไปเรียกเขาหมาเลยเชียวมหาทำไมแล้วจัดงานเหนื่อยหรือจำอะไรสับสนหมดเรื่องอะไรแล้วเนี่ยฮะไม่เปล่าแล้วมันมองไม่เห็นไอ้นนหมายนนลูกโจไงอะไรไม่ได้ลูกโจอะลูกหมายคนเพชรบูรณ์ไม่เหมือนสุโขทัยอะครับไอ้หมอนี่ไม่รู้จักลูกโจใครจะไปรู้แล้วทั้งคนลูกโจทั้งนี้ลูกแอเนี่ยลูกควายเนี่ย
อวดยังควายงั้น จะว่ากันจะว่า ก็เขาเลี้ยงควาย ว่าจันทบุญไง เขาเลี้ยงควาย จะว่ากัน ควายเลี้ยงควาย มาด้วยกันต้องสามัคคีกันจะว่ากันเนาะ จะมาทะเลาะกันงานนี้ไม่ได้นะ ฉะนั้นโยมฟังกันให้จบนะโยมนะ ใช้เวลาก็เริ่มแสดงธรรมตั้งแต่18:40ครับ 7 นาทีก็จะจบในเวลาประมาณสัก กี่โมง เที่ยงคืนครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เที่ยงคืนครึ่งเลยเหรอ ได้อาทศพลร้องเพลง ครับ แล้วก็มีวันนี้มีมัตซีชาลีกันหา ครบเลย ชูชกมีครบเลย มาครบทีมเลยวัน มี นี้ นักแสดงมาหนุ่มสาวมาความสามารถมาครบแล้ว ครับ มาครบแล้วอ่ะตรงนี้ก่อนจะเริ่มฟังเทศน์ฟังธรรมมันก็ต้องมีเรื่อง อ๋อ มา อ๋ หา อเรื่องอะไรแล้วนะฮะ มันก็จะต้องมีเรื่องเนี่ยคนจะมีเรื่องเริ่มมาจับไม้แล้ว อ๋อคนหาเรื่องนี่จับไม้แล้วใช่ไหม อย่างนี้เนี่ย เอาเสื้อม่วงใส่หมวกดำเนี่ย ครั นะ บโยมนักแกะนี่ถ้ามีนักแกะตรงไหนต้องมีบุญตรงนั้น อ๋อเขาเรียกว่าหาเรื่องที่ดีให้โยม อันนี้ก็ไม้จากโยมแม่จำเรียนพิษณุโลกจะโยมแจกเลยจ้า เอาแจก ทำบุญสักรอบหนึ่งมาเดิมเริ่มแรก ทำบุญประเดิมเริ่มแรกบูชาพระเวสสันดรใครทำใครได้ใครให้ ครับ ใครมี ใช่ใช่ ฉะนั้นขอให้ร่ำขอให้รวยไร้โรคโชคดีทุกคนทุกท่านเนอะโยมเนอะ สาธุ ทุกคนทุกท่านจะให้โชคดีมีชัยร่ำรวยสวยสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยอ่ะเราเริ่มกันแต่กันที่1ไปเลยกันแล้วกันเอาโยมผู้ใหญ่โยมช่วยแจกไม้สักนิดนะจ๊ะช่วยกันสักนิดจากร่วมบุญกัน ฉันเทศวันนี้วันเดียวโยมพรุ่งนี้ไม่เทศแล้ว โอ้ยทำไมหลายวันแล้วแล้วไม่มีเวลาเทศ เอา แล้ เหร ว อ ขอวันเดียวขอวันเดียว ขอวันเดียว คืนเดียวเท่านั้นเนี่ย อะไรแล้วตังบังไงแล้วเออนั่นน่ะ มองไม่เห็นพระอาเต อยากเห็นพระ ไม่เห็นนักโยมนี่ขนาดแสงไฟขนาดนี้ยังดำตื้อขนาดนี้เลย ในเขาคู่แข่งก็ดำลงนะครูเนี่ย โอ้ นี่เขาดำด้าน นั่งไกลๆจะฟาดไหมตีปากเลยเนาะอย่าต้องโดนนะนี่ของจริงนะ นี่ของจริงไง นี่นะของแท้ ของแท้ โดนต้องโดนนี่ โดนเทศดีๆนะอ่ะขึ้นให้หน่อยเอากองแขกเลยครับว่ามาเลย วันนี้ราชธานีสุโขทัยบรรเลงรับรองตลอดรายการแม่ เป็นไวโพสเลยจ้ะ กำลัง บาลีฮะ กำลังยังดีเนาะ ชื่นใจเห็นโยมเยอะไม่ได้นอนก็ยังชื่นใจนายพระบาลีคำเพกล่าวไว้ ชาติสุดท้าย เวสสันดรชินเสงได้กล่าวสอนนะจะแลเป็นกลอนฟังตอนต่อไปโหดสดีมเหสีมัขวานจะดาบขานเส้นเชฟตักใสรับเอาพรพระอินทร์ไปนางก็ได้จุดเต่งลงมา10 ประการของท่านอินองค์ก็สมประสงค์ดังปรารถนาได้เกิดเป็นบทมัทราชราชาจนชัลนาซาได้16 ปีอาภิเษกกรุงสนชัยนางนี้ได้ เป็นมเหสีอยู่มาไม่นานตั้งหน้าพีพระโพธิ์เสด็จแสนปรีดา ใกล้กำหนดทอดสมาดนางขอประพาสเยี่ยมเหล่าวงศาจงกงสนชัย จึงให้ชายาสิริไปหาบิดาท่านได้ มาถึงตรอกศอกซอยพ่อค้าปวดข้าพา
คลอดบทมาเป็นชายตั้งชื่อให้นามเวสสันดรมาทรงพระเจริญไว้บิดาก็ให้มีข้อเคียงมอนแต่งกับมัดสีอพระชรจึงตั้งโอทอนก็สมดังหาหรือไทยนี่กำเนิดโอรสกำเนิดโอรสสวยสดผ่องสีนามว่าชาลีผู้งามแจ่มใสอยู่มาไม่นานประมาณเท่าไรมัดสีจึงได้คลอดบุตรอีกคราพี่สองรองจากชาลีกำเนิดบุตรีชื่อว่าแก้วกันหาเป็นที่รักใคร่ของพระบิดาพระเจ้าปู่เจ้ายาทรงยินดีเรื่องจริงเฮ้โอ้ยจะกล่าวเรื่องจริงนากลิงคราชแสนอนาถเมืองเหล่านี้อดอยากปากแห้งไทยแล้งลาวีฝนฟ้าไม่มีตกลงมาเจ้าเมืองกะริงคราชจึงตัดพระพาทให้อมาตย์มหาทั้งเหล่าทหารและทันเสนามารวมปรึกษาโยพร้อมหน้ากันที่เทวาดลจิตใจอมาตย์8 นายนั่งอยู่นานนึกถึงองค์ผู้ทรงในทานมีคุดเชื้อสายอยู่เมืองสีพีเราได้ไว้กับเมืองปัญหาของเรื่องภัยแล้งเหล่านี้ก็จะหมดไปเอาโดยทันทีขอพระองค์นี้ไปขอเลวไว้อมาตย์รับคำตามบัญชาเดินมองหน้าอุลาเล่งกรอนถึงเสพีสุรีทนร้อนพักนอนก็กันซะก่อนนางคืนตอนนี้พอตกถึงตอนเวสันดรให้ทานพรามทั้ง8 นั้นก็พากันโลกขึ้นนี่เล่นนอพระขวัญยืนเวสันดรผู้ชื่อนี่ทางทานจึงทูลขอชาโอ้ยร้องไม่ค่อยเอาตังค์มาร้องเอาตายเลยลูกศิษย์อาจารย์นำบุญก็อย่างนี้แหละแหกปากแหกคอเข้าไปพระคุณประทุนกระหม่อมจึงทูลขอช้างตั้งใจมายกมือวันทาสรรเสริญพระสารพระเวทก็ให้ช่างไปเป็นทานได้เกิดการกรหนวุ่นวายเหล่าผู้คนชาวพลละเมืองต่างตองแค้นเคืองพากันขับไล่ชวนกันไปเฝ้าเจ้ากงสนชัยคืนปล่อยไว้เดี๋ยวภัยจะมีประหารชีวิตนาฬิกาวันชีวิตประหารชีวิตภายใน7 วันเคยปล่อยไว้นานบ้านเมืองเหล่านี้พอดไว้ในเสพีเป็นไงพระองค์นี้ก็ทรงประหารเลววาไว้
กษัตริย์อุบัติเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยกล่าวคือพระเจ้ากรุงสนชัยพระนางพุทธดีเวสสันดรมัสีชาลีกันหางานพร้อมช้างปัดเจยนาเคนคู่บุญคู่บารมีของพระเวสสันดรอีก1 เชือกและสหชาติโยธาผู้ร่วมเกิดอีก 60,000ครับผมอยู่ที่พระนครศรีพีก็ยังมีความสุขเพราะว่ามีช้างดีช้างเขาดีช้างเชือกนี้เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ญาติโยมเป็นยังไงแล้วมหาก็เพราะว่าช้างเชือกนี้อยู่ที่ไหนฝนฟ้าในตกต้องตามฤดูกาลจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ผิดกับเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองกลิงคราชเกิดทุกพิกภัยเขาอยากหมักแพงฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลจึงได้จัดตั้งพระมนาจารย์ทั้ง8 นายมาทูลขอช้างจากพระเวสสันดรไปครับพระองค์ก็ปลดเปลื้องยกช้างให้กับชาวเมืองกลิงคราชไปยกช้างให้กับกลิงคราชแล้วเป็นยังไงรู้ถึงชาวพระนครศรีพีไม่พอใจนะเซเป็นยังไงแล้วรู้ว่าเวสสันดรยกช้างให้เขาไปเนี่ยไอคนที่ไม่ชอบพระเวสสันดรได้ทีได้โอกาสนำความไปกราบบังคมทูลพระเจ้ากรุงสนชัยผู้เป็นพ่อสั่งให้ประหารชีวิตเวสสันดรผู้เป็นลูกครับแต่พระองค์เป็นพ่อเนี่ยไม่สามารถจะฆ่าลูกได้ฆ่าไม่ได้ล็อกจึงพลิกจากโทษตายให้หงายเป็นโทษเป็นปัปภาชนียกรรมสั่งให้เนรเทศขับไล่ออกจากนครศรีพีไปครับพระองค์ก็ทรงรู้ดีว่าความผิดครั้งนี้มันร้ายแรงนักหนาไม่เคยเถียงสักคำไม่เถียงน้อมรับความผิดญาติโยมครับผิดกับลูกโยมหลานโยมนะทำไมล่ะทุกวันนี้เนี่ยมันผิดอะไรนิดอะไรหน่อยโยมอย่าเที่ยวไปดุไปด่าไปว่ามันเนอะเป็นยังไงแล้วมหาโอ้มันจ้องแต่จะทำลายมันจ้องแต่จะย้อนจะเถียงว่านิดว่าหน่อยนี่ทำตาความตาผิดกับพระเวสสันดรเลยงานก็ก่อนจะออกจากพระนครก็จะไปลาพญานางมัตสีเมียรักอสิมัตสีก็เป็นหญิงที่ดีครับไงยามผัวสุขก็จะสุขด้วยจริงไหมมัดซวยมัดซีมัดซีก็ไม่ใช่รูปร่างไม่เหมือนมัดซีเลยมันมัดกระสอบว่าเขาไปเถอะเนี่ยนั่งตรงก็หลุมลิมิตเป๊ะเองนะเนี่ยเนี่ยอันนี้เสร็จแล้วก็นั่นแหละฝังไปก็ตัดหายเลยดีไหมแล้วหลุมกลางลูกนิมิตเลยเนี่ยเหรอฉะนั้นในองค์นี้ก็เล่นเก่งความจริงแต่วันนี้มีน้องนุ่นแล้วน้องนุ่นว่าพรเวลาไม่น้อยด้วยเวลาไม่น้อยครับเวลานางมัตสีครับเอาไหมเอายังไงจะเอามัตสีลำพันธ์หรือเอาหญิงไม้เอาไงดีเราทั้ง2แหล่รวบไปเลยก็ได้ต้องถามน้องๆที่นั่งข้างล่างแล้วน้องอ่ะไหนแล้วน้องมาหานะน้องยาน้องยายที่นั่งกันอยู่ข้างล่างน้องแล้วเนี่ยแม่มาหานั่งหน้าผมเป๊ะเลยเนี่ยเรียกแม่ได้น้องไงนะเน้นเห็นแม่มาหายังลูกไหนอะใส่เสื้อสีราชโอรสเสื้อสีส้มไม่ต้องลุกขึ้นนะไม่ต้องลุกขึ้นเอ้าเน้นหวัดดีแม่มาหาหวัดดียังไงแล้วไอเราก็จะยกมืออย่างเดียวเลยอะหวัดดีเย็นเนยหน่อยสิโฆษณาชื่อด้วยวันนี้ได้ออก YouTube ด้วยนะชื่อแม่ได้ออกทูยูบเลยว่า YouTube โดยทีมงานเฉลาโฟโต้ขอบคุณขอบใจหลายๆครับที่มารังสรรค์งานคุณภาพเมื่อวานก็มาถ่ายพ่อบดแดงวันนี้ก็มาถ่ายเทศมัดสีลำพันต่อด้วยหญิงไม้กันแล้วกันแล้วก็จะได้พบกับทศพลหิมพานต์เลยนั่นเชียวชมมัดเสงสมานนาฟังสุนทานนี่พาเทียท่านนางทอยสนองสังกุมารนางตื่นตานในใจตัวในทอยกระหม่อมของมัดสีเมื่อยามนี้เห็นแต่ผัวจะทุกข์ยากไม่กลัวอยู่กับผัวเพียงลำพังว่าไปไหนเมียไปด้วยยามเจ็บป่วยช่วยนักกันบ้างทั้งยกยามาประทางนี่คอยระวังไม่ต้องละเวงชาวเมืองเขาขับไล่อยู่อย่างไรหลายตำแหน่งนี่ให้พ้นคนกันแกล้งวาดระแวงแสนหาวอนลูกแม่คงเหนื่อยยากต้องลำบากไม่เหมือนก่อนต้องเสียสางและสุขสอนจากนครเมื่อถึงคราวพระพ
มาใหม่แล้วเสด็จมาก็แสนเศร้าอยู่อย่างไรปลายข่าวคนปากยาวน้องไม่นิยมมาชายจากเห็นมามากมากมอมเธอไฟชั่วมัวโสมมต้องทุกระทมมีแต่ขาดทุนโลกน้อยอุ้มลูกน้อยต้องเหนื่อยยากมาไรญาติพงตะโกนทองมัดสีทำไมมีบุญกับต้องโดนชื่อไม่ได้เรามีคนแสนอุดมพระบุญสมที่เคยสร้างยามเราแย่มีแต่จะพังสิ้นแล้วทุกอย่างพระนางมัตสีว่าไม่ไม่ต่อเลยเนาะได้เลย ขออนุญาตเจ้าของเพลงด้วยนะครับจ้าวันนี้ต้นฉบับมาเองตัวจริงเขามาครับเราร้องของเขามาหลายงานแล้ววันนี้เวทีทัศน์ของทอทองเครื่องไฟขยายเสียงสองพี่น้องไฟประดับขอกล่าวเป็นกลอนโอ้โหแล้วก็ปักไม่แล้วแล้วตังนั่นน่ะเอวดีจังเลยข้างหน้าเนี่ยลำเหอะเป็นกลอนสุนทรคำถ้อยขอเตือนไว้หน่อยแม่หมายจ้าจะคิดมีใหม่ให้ใครโครนอย่าทำใจโดนแม่หมายจ้าอย่าทำใจอ่อนระวังจะทำหัวอกน้ำตาจะตกนี่ลงหนองหน้าอย่าทำใจร้อนระวังจะช้ำพลาผิดพลาดเจอพาให้เกิดพายมีคู่ตรองดูให้ควรจะมีคู่ตรองดูให้ควรอย่าทำใจด่วนเห็นแก่ได้ไม่ใช่เสื้อผ้าจะเปลี่ยนใหม่เสื้อผ้าเปลี่ยนได้ไม่เห็นไม่ดีโลกพอไม่ใช่เสื้อผ้าเปลี่ยนบ่อยจะพาเสียลาเสียผู้หญิงลายผัวเขาว่าไม่ดีทายสามบทนี้ไม่แน่นอนโบราณท่านว่าให้มันระวังโบราณท่านสั่งก็โปรดจงฟังโนสอนจะรักกับใครก็ดูกันให้แน่นอนจะพาเดือดร้อนทิ้งคำโบราณคิดมีโคตรองโดยหมอกพินิจพิเคราะห์ให้ข่าวคาลให้มันเกินกระลอมสมแก่กันหนุ่มนักหัวนั้นช้ำสวงในเตือนเท่านี้โอ้เป็นไงเฮ้ยเตือนเท่านี้สักทีก่อนนะวิงานหน้ามาแลใหม่เป็นไงให้โชคดีได้รับทั้งสี่พรชัยขออะไร ให้แม่ไม้ทำไมจงได้กับขี้เหล้าใจบุญโบราณได้
ขี้เหล้าด้วยก็ได้พวกเจ้าชูเนาะมาซีลำพึงลำพันขอติดตามพระเจ้าเวสสันดรในข่าวละครั้งนั้นก่อนจะออกจากพระนครขอพักนอน3 วัน 3 เวลานั่นเชียววันแรกก็ทำหน้าที่ของลูกวันที่2ก็ไปลาเสนาอำมาตย์ฝากงานราชการวันสุดท้ายก็ขอทำทานครั้งยิ่งใหญ่เรียกว่าสัตตสดกมหาทานครับผมครบ3 วัน 3 เวลาก็พากันไปกราบลาพระเจ้ากรุงสนชัยใช่พระเจ้ากรุงสนชัยก็สุดที่จะหักห้ามมัดสีไว้ได้เพราะว่าพระนางนั้นไม่ยอมจะขอติดตามเวสสันดรไปด้วยพระเจ้ากรุงสนชัยจึงได้พระราชทานพระราชคาให้1 บัตรอะไรนะพระราชทานอะไรนะพระราชคาอะไรพระราชทาราชรถอ๋อคาล้อคาโอ้โหภาษาไทยยังพูดไม่ค่อยจะถูกเลยกระเดาะเทศภาษาปากีสถานโอ้นี่ FC เหรอ FC โอ้โหแม่ FC ฉันไม่มีแต่รุ่นนี้ทั้งนั้นเลยประหลัดธนูอย่างงี้ครับ70 กว่าทั้งนั้นเลยดูง่ายๆรุ่นสับเปลือยิ้มทั้งนั้นเลย FC นี่มาจากโคราชนะเนี่ยนี่แหละโคราชบันเองเนี่ยนะเนี่ยจากโคราชครับสาธุนะลงทำบุญหลอกพระกับวัดสำพวง 50,000 บาทเนี่ยโอ้เนี่ยโคราชบันเองเนี่ยไม่ใช่บันขาดแล้วสาธุเนอะเป็นไงแข่งขาเป็นไงไปเสกแก้วพระราชทานราชรถครับเรียกว่าเป็นรถเทียมด้วยไม้สีบองได้ใช้เดินทางใช่แล้วเดินทางมาถึงประตูพระนครก็มีพระมาวิงวอนทูลขอทั้งราชรถแล้วก็ม้าไปครับเวสสันดรก็ยกให้เขาไปอีกแล้วเพียงพระบาทเปล่าตรงนี้ในเสกษัตริย์ก็จะต้องเดินดงแล้วให้เขาร้องเพลงเขาเพลงเลยเดี๋ยวช่องต่อจากนี้ไปจูงมือสูงเกียรติของญาติโยมที่รักทุกคนทุกท่านญาติโยมจากหลายสถานที่ว่าจะเป็นสำพวงบรรเราโยมคณะศรัทธาโยมแม่จากจังหวัดพิษณุโลกคณะศรัทธาจากอำเภอลานกระบือในนางกลุ่มกลางจากหางตลาดเนาะจากพานกระต่ายของห้วยยังพานกระต่ายแล้วก็จากหลายๆสถานที่ที่มาร่วมงานครับวันนี้ญาติโยมได้พบสัมผัสกับนักแหล่ตัวจริงเสียงจริงอดีตสมณเณรสมบูรณ์ดาวชาดกในครั้งนั้นก็คือทศพลหิมพานต์ในครั้งนี้ท่านเป็นราชาเพลงแหล่มาหลาย10 ปีแล้วก็ยังคงรักษามาตรฐานนั้นไว้พบเจอกับพระจันทร์นำบุญมาหลายต่อหลายครั้งไปแสดงธรรมร่วมกันเดือนนี้เจอกัน3 หนแล้วน้ำใจของทศพลนี่ประเสริฐที่สุดแล้ววันนี้ได้มาพบสัมผัสกับญาติโยมชาวสำพวงญาติโยมบ้านเราตบมือต้อนรับทศพลหิมพานต์สักครั้งจ้าเป็นคนทุกรูปนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะฮะโอ้มีพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ราหูครับท่านอาจารย์นำบุญท่านอาจารย์เนตรครับก็สมณเณรทีครับครับมุ้ยนะนักแหล่ชื่อดังในตอนนี้ทุกรูปเลยพลังเสียงเหลือเกินนะครับนั่งฟังน้ำเพลินเนาะนะฮะพลังโอ้โหเหลือเกินเชียร์แต่ละรูปนะครับนั่งฟังไปก็ยิ้มไปชื่นใจไปนะนั่งคุยกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดวังสาริกาที่อุทัยธานีนะทั้งหมดนี้ท่านก็เดินทางมาร่วมฟังเป็นสาธมิกกับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์นำบุญนะครับเดี๋ยวฟังเพลงแล้วก็คุยกันเนาะนะครับบทเพลงผู้หญิงคนนั้นชื่อแม่สักเพลงหนึ่งก่อนนะครับเป็นบทเพลงกล่าวถึงพระคุณแม่นะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะเดินไปหานะครับ
เลี้ยวแลสารพัดตัดปัญหาปากว่าเครียดใจสมเพศเวทนาเลี้ยงลูกมาจนโตโอ้พระคุณนะลูกเพียงควรเถิดไว้ใส่เนื้อหัวลูกพิงควรเถิดไว้ใจเนื้อหัวอย่าลงผัวลืมแม่แกจะวุ่นนะลูกผู้ชายทำทนายจะได้บุญนะบวชแทนคุณที่เลี้ยงมาข้านะน้อมขอบคุณเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้หญิงคนนั้นชื่อแม่นะครับรันจะรออยู่ข้างบนนี้ก็จะไม่ได้สตังค์ซะก็มั้งอย่างนั้นต้องเดินไปข้างล่างซะมั้งมีบาทลูกนิดเดียวเตรียมบาทไว้ให้แล้วหยุดใต้โต๊ะหมู่นะครับโยมอาเอาเหรอฮะครับนี่ครับโอ้ตราเรียโอ้โหเต็มบาทนี้บาทเดียวก็พอนะครับอันนี้เขาไปเรียกบาทแล้วอะไรบาทเดือนปีเราทศพลน้อยนะเจอทศพลใหญ่นะโอ้โหนี่คุยกันภาคแล้วใช่นะเจอตั้งแต่สมณเณรพียังตัวเล็กๆสัก10 ขวบได้เนาะครับตัวนิดเดียวตอนนั้นไม่ใช่ว่าจะโตขนาดนี้นะไปขึ้นร้องเพลงด้วยกันที่พิจิตรนะอุ้ยอย่างชื่นชมว่าแม่เด็กคนนี้เสียงดีจังร้องแหล่สว่างเสียงใสดีจังไม่นานมาบวชนี่จะ10 พรรษาแล้วนะฮะปีหน้าปีนี้เนาะปีนี้ครับตุลานี้บวชพระแล้วนะถ้าว่างจะมาร่วมงานบวชของพระเดชพระคุณท่านนะครับ27 และ 28 ตุลานะ26 27โอ้โหนะฮะ26 27นะครับเดี๋ยวยังไงแล้วผมดูบุกงานถ้าเกิดว่างเดี๋ยวมาร่วมบุญด้วยจะเดินไปข้างล่างใครอยากจะฟังเพลงไหนเพลงอะไรขอมานะครับวันนี้ต้องรบกวนพระเดชพระคุณทั้ง4 รูปนะรูปใดรูปหนึ่งก็ได้ต้องช่วยบ้างเนาะนะฮะเสียงไม่ค่อยจะมีพลังเท่าไหร่อะไรก็พี่นำบุญอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวจะเดินไปหานะฮะแล้วแต่ศรัทธานะครับแล้วแต่จะใส่นะฮะแต่ว่าถ้าเหรียญเนี่ยมันจะดังนะเจ๊ครับเนาะมันหนวกหูทศพลจะโยมพูดถูกร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่องงานบวชให้ฟังก่อนนะผมได้ร้องคู่กับพ่อไอ้พจน์เพชรสุพรรณไว้นะชุดคู่บุญคู่บวชได้รับแรงใจกันพอสมควรกันเลยทีเดียวบวชพระดีกว่าแล้วก็ต่อด้วยนาคสังสีกานะเดินไปด้วยร้องเพลงไปด้วยใครอยากจะถ่ายรูป
ชื่นใจ ยังเพิ่งเดินไปในแถวเดียว นู่นนะพอเดินยันเที่ยงคืนเลยนะ พวกเราจะนั่งปกกันใช่ไหม คนเยอะเลย ชื่นใจ เตรียมไว้เลยเซลฟี่นะเตรียมไว้เลยนะกดปั๊บอ้าวจะได้ไปต่อไปหาตา จ้า อ้าวกดเลยจ้าแม่คุณนาคสั่งสีกาสมณเณรพีรบกวนเป็นตัวแทนพ่อเวโพสให้หน่อยได้มั้ยครับได้ให้น้องพีนะครับช่วยกันนิมนต์วันละกักวันละแบนวันละกักหาโซดาก็ไม่ต้องพระเนนจะเป็นคนละกักคนละแบนยังไงได้ล่ะมันเรื่องของโยมเขาไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เอาอย่างนี้นะยังไงครับพ่อครับท่านแม่โอ้นิ่มน้องในทองพันช่างพี่นาพอสั่งกินก่อนบัวใจวันนี้เราหน่อยพี่ขอลาน้องนะวังใจไม้ปอนผมผ้าไตรปฏิบัติแบบแม่ประสงค์ไทยกดก็เพื่อชดกดตัวกลางเพื่อชดเอาไม่กดอีกต้องกดเองอีกเดี๋ยวคุณค่าน้ำนมแม่ที่เป็นชาวไทยละมันนายธรรมาต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมพอออกพรรษาแก้วตาคงสมคงได้ร่วมพิรมว่าคองรักกันเนรบวชหัวใจเด็กแม่นาไม่ไหวคิดยิ้มรักสักนิดแม่ก็ยอรักก็จะได้มันนะถึงพี่จากไกลแต่ผู้ใจผูกพันเดียวจากเก็บจันเนมนาก็เพียงกายน้องจงรักจริงเหมือนดังวาจาอย่าลืมสัญญาที่ว่ากันไว้ว่ารักพี่นักน่ารักพี่ที่ใจยังจำได้ไหมยอดเยาว์ว่ามานวันกลัวชายเด็กจะหักตัดร้อนและกิ่งให้รักพี่จะกรอนว่าขาดสะบันตัวรักจะล้มเพราะลมมาชายผ่านร่วงโรยแหลกรานด้วยคำลวงไม่ซื้อกระเซ้าอยู่ยาวก็ยิกมาพูดหยอกแก้มหยิกเอาเด็ดยอดแย่งยวงว่ารักคนใหม่ก็เข้ามาสอนพี่เป็นรักก่อนน้ำตาหลั่งลวงเจ้าดอกนางแม่บุญนาสะบงอย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากปวดเลยศรัทธาใจถอยเลื่อนลอยสะอื่นกลัวรักเป็นอื่นเนี่ยเชื่อจริงอกลับตาเราไปกลัวชายแย่งเชยดังคำพังเพยปลูกตาลใกล้ตาจางเวมาตาวาจาพี่ภาวนาว่าไม่เลิมไม่เลิมน้องเลยสาธุสาธุสาธุจบแล้วจ้าแม่ยังไม่ได้เดินถึงไหนเลยจะเต็มขันแล้วมั้งน่ะ ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ยังไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่เลย รอประเดี๋ยวถ่ายรูปไปด้วยเดี๋ยวกล้องให้ไวนะแม่เนาะ นี่โยมเขารอพ่อกันเลยนะเนี่ย โอ้ใช่ เดี๋ยว สิ ก็ได้ตังค์เยอะ กว่าจะบอกบุญหมดคืนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนพอดี นะครับ แล้วลิเกออกต่อ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะจ๊ะ เอาแม่นี่แฟนเก่าเนนสมบูรณ์งั้นดูแล้วเนี่ย ใช่ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตเดินอุ้ยโมทนาสาธุทำบุญกันดีพระเดชพระคุณ โอ้โห เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆครับ ชื่นใจครับ ลักษณะคนที่นี่จะเกิดวันพุธนะ รู้ได้ยังไงรู้ได้ไง เขียวเต็มเลยนะ แบ่ง20เนี่ย วันอาทิตย์ไม่มีเลยเหรอ ทีละปึกก็เยอะอยู่ วันเสาร์ไม่เจอมันไม่ ยังไม่เจอวันเสาร์แล้วมีอยู่2-3 คน โอ้ จ้าอโมทนาสาธุนะ สาธุ ร้องเพลงไปด้วยเดินไปด้วย จัดไปเลยครับ เชิญเพลงอะไรดีเนาะขอมา เดี๋ยวร้องให้ฟังถ้าจำได้นะ อยากฟังอะไรจ๊ะขอได้เลยกระซิบเลย กาข้าบพลิกแฟนนาคอยู่ไหนเอาละกาข้าบพลิกแฟนนาคอยู่ไหน นั่นเชียว ปีหน้าแต่งแน่เพลงคนเปิดกันแล้วกันเปิดมาที่เพลงอะไร โยมให้คนช่วยถือบาทไหม อะไรนะ ให้คนช่วยถือบาทไหมครับเนี่ยมันลูกใหญ่ ช่วยถือบาทหน่อยก็ได้ มีให้กรรมการช่วยถือบาทได้ไหม เดี๋ยวปิดไมค์ปิดเครื่องเสียงก่อนดี เอาไงดี เอางี้เนาะถ้าคนเดียวไม่รอดแน่ ใช่มัน เยอะมาก กว้าง ใช่เดี๋ยวผมเดินตาม โยมเป็นพันเลย ให้กรรมการเดินไปด้วย โยม ครับ กรรมการจ๋าช่วยเดินสัก3-4 คนเนาะ ให้กรรมการเลยจะให้ตัวน้อยนี่ลงไปดิ ให้เนนทีลงไปช่วยบอกบุญดีกว่า ใช้เนนเลย ใช้เนนเลยพระจะได้สบาย ในฐานะที่พวกเราแก่ก็ใช้เด็กลงไป ลงไปน้อง ลงไปไปช่วยคุณพ่อทศพลหิมพานต์ มาฟรีใช้คุ้มเลยเอง เอาแต่ของฟรีมันต้องอย่างนั้นแหละงานหาจะไปร้องจริงจังแล้วงานฟรีต้องร้องให้เต็มกราบ ใครดูบาทให้อีกสักใบนะโยมนะ เอาบาทมา เอ็ดไปดูบาทให้สักลูกเจ๊ เอาบัตรน้อยๆพอนะ นิมนต์ครับท่านครับ เอาเพลงอะไรก่อนดีโยมเอาช้าๆก่อนดีกว่า ครับน้องพี่เอาไม้ไปด้วยลูกเอาไม้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเพลงสนุกทีหลังเนาะมันเลย
หน่อยจะโยมจ๋า พระเดชพระคุณท่านอยู่ตรงไหนเนี่ย ยังไม่ลงไปเลยรอบาทอยู่ รอบาท ถ้าบาทไม่มีก็แจกไม้เลยดีกว่าเอาเน้นลงไปเน้นไปโยมไปไอ้หนูอย่ามัวแต่นั่งลุกเดี๋ยวแจ้งจนได้เลยครับก็ดูนะแจ้งไม้ก็ได้ไม้ก็ได้บาทก็ดีโยมเอาไม้ก็ได้ลูกไม้เปอร์เซ็นต์ได้ตังค์แบงค์ครับท่านจะได้ช่วยแหล่ด้วยกรรมการจ๋าโยมป้าทิพวรรณจะขอกรรมการสัก2-3 คนเดินตามเนนไปเลยนี่แหละเนนแจกเนนคนแจกไม้นะครับผอมก็เขาก็เป็นอย่างนี้แน่เฮ้ยน่าจะใช้พวกแก่ๆเลยเขาจะบ่นเลยจริงจังเนี่ยโยมพ่อโยมช่วยแจกไม้เร็วๆจ้ะโยมพ่อแจกเลยไม่เป็นไรจะมีอยู่จะมีผ้าอยู่ครับเอาละครับตอนนี้สมณเณรพีนี่ทศพลน้อยเสียงดีกว่าทศพลใหญ่นะจะมาช่วยกันเนาะนะครับบทเพลงปีหน้าแต่งแน่ไหมครับท่านโหได้เลยจะจำเนื้อได้ไหมเนี่ยพ่อได้ช่วยได้ช่วยนะพี่ช่วยนะปีหน้าแต่งแน่นะอย่าให้บาปนะท่านนะขอญาติร้องคู่กับเนรกับพระน้อยหน่อยวันนี้นะช่วยกันเสียงไม่ค่อยจะมีสาธุโยมให้ครับสาธุนิมนต์ครับมันสัญญาที่ว่ากันไว้ขายข้าวเมื่อไรจะได้แต่งงานมีมันที่หมายทลายแหลกลานเพราะมีเหตุการณ์ทุกหมายบันเทาปอดเท่าครวญคิดชีวิตเสี่ยงโชคชะตาทุกใจไม่เบาฟ้าดินไม่ช่วยต้องสวยสดเศร้ามิแล้วปีเราของหมกไปปีก่อนน้ำท่วมเงินรวมไม่ติดเป็นไงเจ้านี่หลอกคิดติดตามถามเธอปีนี้ฝนแรงน้ำแห้งเงินไปข่าวปลาไม่ได้ตื่นตันหนาวร้านผู้ไม้อย่ากลายเป็นเน้นถือขันเลยลูกขันมาแล้วลูกสะดวกดีเหมือนกันตามสะดวกของเนนนะหนูนะผู้มันผู้ไม้อย่ากลายเป็นละทุกลมคงเห็นใจเถิดนะจะด่วนใจน้อยเล่มถอยสัญญาไอ้ลงส่งต่อมาได้โยมนะลงเจ็บคอยมันมีใครเขาใช้เงินหวานคิดโดนานๆเชื่อหลวงพี่สักหน่อยคิดถึงความหลังอย่านั่งใจลอยบอกน้องให้คอยอย่าเวียนเปลี่ยนใจปีหน้าดินฟ้าอำนวยโสคนสวยโชคสวยแจ่มใสข้าวมีราคาชาวนาชื่นใจปีหน้าฟ้าใหม่สดใสกันทีซื้อข้าวของเงินทองมามันน้องอย่าเสียควันเลยนะน้องพี่ไม่หลอกให้คอยใจน้อยคนดีรักพี่เชื่อพี่คราวนี้แน่นอนมาแต่งแน่ไม่แปรพันเปลี่ยนไอ้ข้าว10 เวียนละที่กะไว้ก่อนไม่มีหนี้สินทวินอาวรแต่งงานแน่นอนกับน้องบ้านนามาหาลงไปช่วยหน่อยได้ไหมหลวงพี่ไม่ไหวแล้วกดหลังช่วยอีกสักแรงเนาะสงสารคุณอาทศพลท่านเดินทางมาจากกรุงเทพเสร็จจากนี้ก็ต้องกลับกรุงเทพอีกเนาะเอามาหาไปช่วยเก็บก็ได้นะมาหาเนาะอย่าหาว่าหลวงพี่ใช้เลยฝั่งนี้มีเต้แย่ก็แย่แก่ก็แก่ฝั่งนี้ไม่ได้แล้วปวดขาว่าถ้าไม่ปวดขานะจะหวิงโซเลยนี่มหาโยมเอาบาทให้มหา1 ใบทำบุญก็ดีนะเราโอ้น่าชื่นใจน่าจัดเทศสัก3 วัน 3 คืนนึงอะไรงั้น
เอาโยมใส่ให้มหาบ้างนะโยมเนอะส่วนกุณอาทศพลเดี๋ยวให้เดินรอบๆนะโยมนะโยมจะได้ถ่ายรูปเนาะจะให้ท่านจอดทุกที่เลยก็อย่างว่านะโยมเนาะก็เนื่องด้วยนั่งรถมาไกลด้วยแต่เดินไปหาเนาะถ้าเกิดว่ามายืนถ่ายงี้ไม่ได้เดินแน่เลยจ้าขอเก็บสตังค์ให้วัดเนาะครับบทเพลงอะไรสัญญาณไม่ครับสัญญาณไกลไปนิดนะพ่อเนาะครับมหาบาทตรงทิศเอ็มเนี่ยมหาบาทตรงทิศเอ็มนี่ใหญ่ดิมันจะได้สมตัวกันเดินไปหาแม่ตัวเองก่อนเลยนั่นน่ะได้ครับโอดครับรักไม่มานะแฟนนาคไอเดี๋ยวคนช่วยอดไม้จะหายแหละอากาศข้าวพีก่อนเนาะพระเดชพระคุณท่านฮัลโหลใช้สัญญาณดีๆลองเลยสัญญาณไกลไปนิดเนาะเชิญจ้ะเชิญ
ครับสัญญาณใหม่มันไปไกลหน่อยมันไม่ค่อยถึงมาให้ซะดีๆถอยกลับมาหน่อยได้ไหมแล้วก็ให้โยมเขาเดินมาครับสาธุเฮ้ยแจ้งสมังว่าอีวันนี้โยมเยอะโยมเยอะแล้วมัดสีชาลีกันหาจะไม่ออกเที่ยงคืนซะเลยฮะฟังซ้ายแสนฟังขวาแสนอายุอะรวมกันน่ะสาธุจ้ะตรงนู้นยังไม่ได้เก็บเนาะเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวตรงนี้ก่อนก็ได้สาธุครับแฟนติดตามพอแล้วโยมเยอะแฟนขับเลยขับเหมือนไล่ยังไงไม่รู้แฟนติดตามเหรอแฟนติดตามถ้าแฟนไล่ขับนี่ไม่ดีนะไม่ดีแฟนขับเนี่ยกลัวจะขับไปจะบูนนะแต่ในอยู่ตรงไหนกันมั้งแล้วมองไม่เห็นใครเลยจะเป็นหล่อมาแหลงทอดจะมั่งในพวกกันนะฮะว่าบ้าไงพระเป็นเนรจะไปกินแมลงเล่าหล่อยำนั่นที่ตายขอโทษก็ไปไม่รอดนะต้องถอยกลับนะฮะถอยหน่อยนะยันไม้มันไกลไปหน่อยถ้าใครอยากจะถ่ายก็ขยับเข้ามานะโยมนะใครอยากจะมาถ่ายได้อยู่ตรงกลางๆเนาะครับเดี๋ยวเดินมาใส่ตรงนี้นะจ้าโยมเดินไปหาสัญญาณไม้มันถึงหน่อยครับจ้าคนมันเยอะอย่างว่าสัญญาณลำบากขออภัยด้วยครับจะเดินไปหาทุกคนเลยจ้านะฮะยืนตรงนี้เนาะครับโอ้แต่ตามตรงนี้ก็เยอะเลยนะทุกยืนตรงนี้นะถ่ายรูปก็ถ่ายตรงนี้เลยเนาะครับก็จะถ่ายมาเดินตรงนั้นเลยกดกล้องหลังนะอย่ากดกล้องหน้าเดี๋ยวไปถ่ายตัวเองนะไปดูในกล้องทำไมมีแต่หน้าฉันเพลงอะไรดีเนาะครับเดี๋ยวยืนตรงนี้แหละให้โยมเลยขอยืนกันแล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้ท่านจะได้เดินมาได้หรือบางท่านก็จะใส่บาตรกับพระคุณเจ้าไปแล้วนะฮะเพลงต่อไปนะฮะเป็นเพลงนึกไม่ออกเดี๋ยวเพลงอะไรดีกาข้าวพริกขอมาหลายคนจัดให้ฟังก่อนกาข้าวพริกร้องไปแล้วในร้องไปเมื่อกี้นะครับดูประสาทไม่ดีท่านแล้วล่ะกระต่ายไม้จันโอ้ยสับสนนะสิแม่คุณจะทางนู้นหน่อยนะนะฮะงั้นเอาเพลงนี้กันละกันนะครับเพลงใหม่ล่าสุดของผมเนี่ยครับนะพ่อไวพจน์แต่งไว้ก่อนท่านเสียใหม่ล่าสุดเลยอย่าเสียครับผมนะฮะเพลงตามหาเมียเด็กตามหาเมียเด็กจ้าพ่อไวพจน์ได้แต่งไว้ครับฟังกันเลยตามหาเมียเด็กสักเพลงเดี๋ยวค่อยฟังแหล่กันต่อเนาะโมทนาด้วยนะจ๊ะนะครับถ่ายรูปตรงนี้เลยนะครับเชิญโยมพี่นี่ชอบเลยตามหาเมียเด็กเนี่ยนั่นจ้ะเป๊ะเลยครับมาตามหาเมียเด็กครับล่าสุดฝากไว้ด้วยนะรบกวนถ้าเกิดยังไงแล้วเข้าไปใน YouTube ตามหาเมียเด็กก็ขึ้นเลยนะครับยอดวิวก็เข้าสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยหมดเลยนั่งคอยท่าภรรยาเมียเด็กเธอบอกจะไปซื้อเค้กร้านเจเล็กปากซอยไปนานแล้วนะป่าก็ยังนั่งคอยอาจไปลงซอยปล่อยป่าคอยเดียวได้ออกตามหาใครพบหน้าเธอบางข่าวเรียวเพียวบางผิวข้างหน้ารูปใครอายุ17ไม่มีสักเม็ดฟ้าไฟแม่น่ารักออกจะตายใครเห็นจ้องมองอยู่ไหนละขวัญใจของป้ามาเถอะนะแม่มาอย่าให้ป้าเศร้ามองกลับมาเถิดหนอมาอยู่ยังห้องป้าขอรับรองจะซื้อทองให้สักกลับมาเลย
ควันเอ๋ยควันออกอย่าได้แรมร้อนเร่ร่อนไปทางไหนป้าบอกให้รู้ว่าป้าขาดหนูไม่ได้กลับมาไวๆให้ป้าชื่นใจก่อนวายชนโฆษณาด้วยนะครับจ้าสาธุอยู่ไหนละขวัญใจของป้ามาเถิดนะมาอย่าให้ป้าเศร้าหมองกลับมาเถิดหนอมาอยู่ยังห้องป้าขอรับรองจะซื้อทองให้ใส่กลับมาเลยควันมันออกเป็นไงครับอย่าได้แรมร้อนเร่ร่อนไปทางไหนป้าบอกให้รู้ว่าป้าขาดหนูไม่ได้กลับมาไวๆให้ป้าชื่นใจอ่อนหวานชนแม่อยากฟังหลายๆรอบไปเปิดใน YouTube ได้เลยครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับฝากไว้ด้วยเพลงใหม่ล่าสุดนะครับตามหาเมียเด็กร้องเพลงลูกทุ่งมั่งอุตส่าห์ทำบุญกับทศพลแล้วยังมาทำทานกับพระคนนี้เนาะทำบุญเหมือนกันทำทานอะไรพูดกลับกันแล้วสาธุจ้ะครับอ้าวมาสักครู่นี้ท่านดำเนินเดินเรื่องไปถึงแหล่มัดสีใช่ไหมครับท่านสี่กษัตริย์เดินดงอ๋อสี่กษัตริย์ไปยังไม่ได้ร้องเลยเห็นว่าท่านอาจารย์นำบุญจะให้ผมร้องเพลงสี่กษัตริย์ด้วยต้นตำรับเลยต้นตำรับจริงๆแล้วก็ต้องนนท่านอาจารย์เหลือมครับอาจารย์สว่างอาจารย์ประเทืองเห็นต้นตำรับผมก็เรียนมาจากท่านนี่แหละใช่แล้วลองฟังดูเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันจะยาวแต่ผมได้ตัดทอนเอาไปร้องใส่ดนตรีประมาณ4 นาทีเองนะเนื้อหาสาระก็อาจจะขาดหายไปบ้างช่วงท้ายนะฮัลโหลฝั่งทางขวามือฉันใครอยากจะถ่ายรูปกับพ่อเดินมาเลยนะครับเดินมาเลยเนาะเพราะว่าสัญญาณไม่ถึงนะโยมนะแต่สัญญาณไม่ถึงสี่กษัตริย์เดินดงมีเดินจอยละรีเน่เมื่อไหนพรายเน่พาก่อนก่อนอับอุ้ยเย็นแต่ละเย็นระยะลงไรฉันนี้ในน้อยน้ำมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำพี่ไรอยู่บนยอดยาเอกศาสตร์เนสันดับเสียงได้ยินครึ่งสำเนียงฉันนี้วอนลองกระ
ต้นฉบับหนึ่ง สม ง อง อยอ่อนละ ลองแต่เขา เดี๋ยว บ้าง เร่ นะ ร่อน วรำนะพี่ไรอา ร้องเรียกผัววักว่าผัวโวยเรียกผัววักว่าผัวโวยทำไมไม่ห้อยให้เมียชื่นใจ เอาลิงคางเสียงโคตรดี บางลิงลมละบักกะลอยกลิ้งลมแม่ตามลมเนี่ยระพายจับตะโกเอ้ย สาธุแม่ โอ้ยขอบ ใคร คุณ มี หลาย ไม้พัดวีเอามาวีให้พ่อน่ะนะ เป็นอะไรท่าน อากาศมันร้อน คุณ อะไรครับโอ้ โยมเยอะด้วยเนาะ ยั โย ง ม ไม่ เยอะ เต็ม เลย บาทเลยเนี่ย โอ้โห ยังไม่เต็มบาทเลยเหรอ ขอเพลงอะไรนะแม่ อ่อนจันทร์ไหมเนาะเพลงทศพลมาขอสอนชัย รถตะพลมาขอสอนใจ ชัยเขาแล้วไอผมก็ลองไม่ได้ซะด้วย ต้องขอประทานอภัยนะแม่นะ เดี๋ยวทศพะจัดให้นะจ๊ะ จ้าเดี๋ยวให้จัดให้จ้ะ อ๋อจ้ะ อยากฟังเพลงอะไรโยมกระซิบได้เลยนะครับ นะโอ้อาจจะเดินไปไม่ทั่วเนาะ นู่นนะ อยากจะเดินไปให้รอบเชียวทัด แต่สัญญาณไม้มันไม่ถึง ใช่ เนาะค ส รับ ตังค์อยู่เต็มวัดเลยเนี่ย ใช่ นะครับ เดี๋ยวอีกสักเพลงสองเพลงมันก็นักแสดงก็นะครับ อีกสักเพลงใช่ไหมครับท่าน ครับอีกสักเพลง2เพลงก็โอเคแล้วครับได้ ครับใกล้ เดี๋ยว ใกล้10เพลงแล้ว ครับ โอ้ครับครับเดี๋ยวผมไปยืนงดบ้างนะถ้าตังค์อยู่ตรงนู้น ไปเดินไปอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ฝั่งเนี้ยเนาะอ๋อให้โชว์มาทาง ฝั่งนี้ไม่เห็นเลย ทางตะวันขึ้นสักนิด ไปโชว์ตัวสักหน่อย ใกล้ๆโยมสักนิดจะโยมตั้งหน้าตั้งตารอมาหลายเดือน ชมความหล่อหน่อยอยู่เนี่ย โอ้นี่เหลือน้อยหน่อยนะ วานให้ลูกหลานถ่ายให้นะโยมนะถ้าโยมถ่ายเองกลัวจะกดกล้องไม่เจอแล้วมันจะนานครับ กว่าจะเลื่อนเจอ เฮ้ยหมอนี่พูดดีนะ แล้วจะถูกต้องไง กระทา ต้องให้ดูให้หลานไง ตาไม่เห็นหลุม ฮะเนี่ยเอาจ้า นี่แหละทศพลตัวเป็นๆญาติโยม นานทีปีครั้งจะได้พบได้เจอ เอาบทเพลงอะไรดี ขอสาวเลยเนาะ สาวแหล่ได้ให้เน้นพีได้ให้เน้นพีแหล่นะครับ ขอสาวเลยขอแล้วเป็นโอ้ยเงินอยู่เยอะนะเพลงนี้ได้จ้าเลยได้เลยครับว่าไงท่าน จิโกก็ได้จิโกลาบวชก็ได้ จิโกลาบวชช่วยกันนะจิโกลาบวชเปิดหรือร้องไป
ฟังครับผมสาธุชื่นใจครับแล้วเดี๋ยวเนาะเอาโยมถ่ายได้ครับถ่ายได้เนาะเดี๋ยวต้องขอโอกาสให้โยมอาท่านเดินทางกลับกรุงเทพเดี๋ยวผมหันหน้าไปอีกนะเดี๋ยวขอล่ำลาตรงนี้เลยเนาะนะครับวันนี้จะกราบขอบพระคุณหันหน้าไปงี้ใช่ไหมกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านอาจารย์นำบุญนะครับท่านอาจารย์ราหูครับผมท่านพระมหาท่านเนตรแล้วก็สามเณรทีโดยเฉพาะพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นำบุญนะเป็นผู้บอกว่าทศพรเรียกผมเนาะวันนี้ว่างไหมให้มาร้องเพลงให้ฟังหน่อยว่างก็เลยรับปากที่ได้มีโอกาสได้มาตรงนี้ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับให้มีส่วนร่วมในงานเทศมหาชาติครั้งยิ่งใหญ่ของวัดสามพวงในวันนี้มีอะไรผิดพลาดยังไงต้องขอประทานอภัยโมทนาสาธุทุกบาททุกสตางค์นะครับเดี๋ยวมีรายการต่ออีกเยอะเลยล่ำลากันโดยกันโชคดีขอให้มีความสุขให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะฮะโชคดีทุกท่านสวัสดีครับปรบมือดังๆจ้าชื่นใจแม่ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆนะโยมเนี่ยติดแหละโยมสาธุโยมโยมฟังก็บอกแป๊บเดียวไปถึง1 ชั่วโมงเต็มคุณอาทศพลออกตั้งแต่1 ทุ่ม 20 นาทีแล้วตอนนี้เนี่ย2 ทุ่ม 25ปกติพ่อเขาร้อง20 นาทีนะโยมวันนี้ได้ฟังกันเต็มอิ่มเลยปกติเนี่ย10 เพลงเนี่ย 50,000โอ้โหปกติ10 เพลง 50,000ตอนนี้10 เพลงนี่น่าจะฟรีแหละโอ้โหไปหลอกพ่อเขามังไม่ได้หลอกจะให้ค่าน้ำมันโยมอาแกก็ไม่เอาแกก็ช่วยจริงๆนี่แหละน้ำใจสุดยอดเลยน้ำใจที่ดีที่งามสมมติกันตรงนี้ว่าชูชกขอทานนำเงินนำทองไปฝากไว้กับ2 เพื่อนพราหมณ์ก็คือพินทุกับมณีรัตน์โรงเรือนแชร์เชิญขอต่อไป2 เพื่อนพราหมณ์นำเงินทองไปใช้ได้ลูกสาวใช่ไหมมิตรดาไปทำดีเกินเขาไม่ชอบถูกลุมตบลุมตีท่าน้ำมิตรดาก็ไปบังคับให้ชูชกไปทูลขอสกุมารกันหาชาลีจึงยื่นคำขาดให้ไปขอมาฉะนั้นเดินทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์เดี๋ยวผมขึ้นแหล่ให้นะเดี๋ยวสามรูปช่วยกันเดี๋ยวผมลงไปคุยกับนิดหนึ่งนอนเบื้องหน้าแนวพนัดแหน่งล้วนป่าชาติโมลกคอมีเขาใหญ่ปลายยอดพรอกนี่ทรงโยเยี่ยงเมฆาดิเลกดังรายวัดเนโลนจราดดังจินดาขันตองแสงสลิยาส่องแสงจ้าดังดวงจันทร์โยมพี่กำนันว่างชวากประหลาดราบสีรุ่งว้าวดูแลรายประพายแผ่วพาวสีรุ่งว้าวนาบาดตาก็งามแง่ชะงมบังออกโปมเป็นเพิงพาเป็นเพิงผู้ด้วยระยะล้วนศิลานั่นมากมีบางเรียนลองแน่บางปลอดปลองเอาเป็นชั้นช่องเอาโชดช่วงสีสว่างสวัยก็ไปด้วยชายมันนี่ลุงรู้จีจะรับได้สนุกโศกเกษมย่อมปรีเปรมในคูหาเป็นที่อาศัยเหล่าไทยเทวากิเลนราเหล่าคนทันปีศาจออกดาดเดินนับแสนหมื่นนั่นเอกนั้นย่อมอาศัยชายเขานั้นมีหลายพันต่างๆนั้นนาพี่ปองปอบเมาผีกองก่อยพี่ป่าคอยขโมดป่าเอาบางกิ่วเกลินบอนเดินพาเอาเสียงเซ็งซาเจียวนาที่ชีนอนติดเหนือจ้องจำไว้นี่คือโมไม้ตรงมือเราทีโดยยัดเยียด
เบียดเสียดสีเป็นเที่ยวที่จงรำพันรารายและฉลางตนยุงมันดูทรงชันเกตแก้วพิกุลนางขนุนในขนันจิกแจงดวงจันทร์เหล่าเพกาพริกดอกบางออกพรดูสุกปอนหอยระยะใบบังชิดปิดพระโซลิยาไต่ต้นพึกษาเอาแสนสำราญเอายาแพรกก็ราบรื่นนโปปอกเพื่อสอทาทานเขียวอารามในงามร่างกายไม่ยาวไม่สั้นสี่องคุรีพรามนอพามเจ้าจงไปตรงหมู่ไม้ที่เราชี้จงจำให้มันสำคัญวิธีที่ตรงเราชี้นอนแน่เชียงอุดรโอ้ยังอุตส่าห์ขึ้นมาทันร้องท่อนสุดท้ายขอบคุณที่ช่วยนะคนมันเก่งอะตอนนี้ทศพลกลับแล้วเหลือแต่พวกเรา4 ตัวทศพระและทศเมนโยมอย่าเพิ่งกลับตามทศพลเนอะโยมอย่าเพิ่งไปนะอยู่ดูทรงเครื่องกันก่อนเดี๋ยวจะมีมัตสีชาลีกันหาชูชกชาลีก็ยังหล่อเลยครับมัตสีก็ยังงามกันหาก็ยังสวยพระเวทล่ะพระเวทอ่ะแต่ชูชกแก่จริงๆโอ้โหพระเวทอ่ะพระเวทอ่ะโยมรถมอเตอร์ไซค์ขยับรถให้คุณอาทศพลหน่อยครับขยับให้มอเตอร์ไซค์ที่จอดตรงทางเลาะริมนะโยมเนาะที่จอดตรงทางเข้านะครับฉะนั้นในชูชกเดินทางผ่านป่าเล็กป่าใหญ่ก็เข้าไปทูลขอนั่นเชียวสองกุมารกันหาชาลีฉากนี้จะได้จูงมือสูงเกียรติของญาติโยมมิตรรักญาติโยมผู้ฟังทุกคนทุกท่านพบสำหรับการแสดงปกกฐิฐานเป็นการแสดงประกอบทรงเครื่องนั่นเชียววันนี้ยกเป็นปกกฐิฐานคือมีตัวแสดงประกอบให้โยมได้สดับรับฟังจ้ะฮะห้องน้ำจ้ะอยู่ตั้งนานทำไมไม่ขี่ไม่เยี่ยวกันแล้วพอคุณแม่คนพอกูเรียกออกปุ๊บปวดเยี่ยวอะไรขึ้นมาแล้วน้องหรอต้องเตรียมก่อนนะรอแป๊บนี่พวกมึงนี่น้องหรอคัดลาบจริงๆนี่พวกแม่ได้จะลาบแล้วหน่อยนะเมื่อกี้นุ่นมันก็เหมือนเซ็ตแล้วเนาะน้องอามก็เซ็ตแล้วมันก็เมื่อกี้เซ็ตแล้วครับถ้าเขายังไม่ออกเราก็เน้นอ่อนจันให้โยมหน่อยเน้นอ่อนจันนะเอาหน่อยเต้ราชธานีบรรเลงราชธานีบรรเลงตับหลอดลายกันวันนี้ปีพาดก็มาช่วยนะเนี่ยโอ้สาธุเทศฟรีแต่ว่าเลี้ยงน้ำปนะเสียงวิงวอนอ่อนหวานขอทานศรัทธาแฟนเก่าไม่ได้มาตั้งตาชมกระต่ายน้อยตัวนี้ยังไม่มีที่มาอยากรู้จักฝากใจเหมือนกระต่ายไม่จานฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์มีงานครั้งคาใดติดต่อได้นะจ๊ะก็จะเป็นตัดอ้อยหรือว่าขุดมันหักข้าวโพดเกี่ยวไปข้าวข้างพนาเทศแฟนหญิงจีนไทยเหนือใต้สายอีสานอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบโลกลานไทยเลฝากนักแลลุ่นลางไว้ในฝั่งใจโยมเองตัวตายตัวแทนอย่ามองฉันแสนตามสากิษ
ซะว่าเป็นลูกเป็นหลานญาติโยมชาวสำโพงก็แล้วกันนะโยมนะ ดังแล้วไม่เลิงลาปลื้มอย่าเมินครับปลื้มขณะนี้อาจารย์ลาหูกำลังลายลำนาธมาศบ้าไงไม่เลิงลาลืมชะตาต้อยตามนั่นโอ้โหช่วยก็ช่วยหน่อยนึงเหรอไม่มองข้ามยามคนโลกเงาเศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้นคุณค่าประชาชนจดจำจนสิ้นใจโอ้เสียงหอนดีจังเลยเสียงหาวหอนนั่นมันหมาแล้วคนละหอนคนละนั้นมาแล้วพ่อ FC แฟนทุกท่านเหมือนจันทราจากฟ้าข้าฝันโทนายกระต่ายนั้นหล่อดวงจันทร์หวานใจจะส่องแสงเจอจ้าชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจเหมือนกระต่ายอ่อนจันแม่อ่อนดีเหลือเกินโอ้โหอ่อนดีเหลือเกินอ่อนจันเหรออ่อนตีนนี่นะสาธุร้องแล้วก็ใส่หน้าใส่ตาเลยนะเอาใส่อารมณ์อ่ะลูกศิษย์อาจารย์ตุ้ยนุ้ยอันนี้ไม่ต้องปรบมือนะจ๊ะจ้าขอเสียงเป็นสาธุก็พอแล้วจ้าโยมจ๋าอันนี้นี่ปรบรางวัลแทนปรบมือได้เลยทำบุญได้เลยจ้าต่อจากนี้ไปพบกันสัมผัสการแสดงประกอบทรงเครื่องปรบมือต้อนรับนักแสดงนะจ๊ะโยมจ๋ามัตสีชาลีกันหาปรบมือต้อนรับลูกหลานดังๆสักครั้งจ้าน้องนุ่นวราพรรับบทบาทเป็นพระนางมัตสีนะน้องอามวิยพลรับบทบาทเป็นชาลีน้องวิวและน้องวิวพรนิพาเนาะรับบทบาทเป็นกันหาแล้วก็จันต่อทัศนะมาจากจังหวัดพิจิตรรับบทบาทเป็นชูชกสงสารทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญกราบกรานทุกท่านไกลเป็นไงไว้นะจะสักกี่ปีกี่วันไม่พลันสิ่งใดฝากน้องนุ่นเอาไว้จะตามไปได้ปรบมือนะโยกลับมาให้ท่านได้ยินจากที่นอนที่กินเหมือนคนสิ้นอะไรหากหนูจะดีเรื่องน้องที่คอยติดตามโดยไม่หวั่น
หัวใจน้านายได้โปรดสงสารลงสตอรี่เลยนะส่งแรงใจช่วยจืดจางให้หนูสืบสานสินไทย ปรบมือสักครั้งเจ้าวันนี้นักแสดงคัดแต่คุณภาพรูปหล่อสวยเสียงดีทำให้ญาติโยมได้สดับรับฟังรับชมกันได้ชื่นหูชื่นตาชื่นใจส่งสำเนียงเสียงอ่อนหนูวลาพรวอนไว้ขอส่งสำเนียงเสียงใสๆทั้งหน้าทั้งในฟังก่อนจะสมมุติหมายให้เห็นวันนี้มาเป็นมัดสีท่านผู้จงรักภักดีพระเวทนี้สันดรส่งเสียงกังวานหวานแววน้องอามออกแล้วแม่จ๋าพระเอกตัวดำไม่ธรรมดาท่านอย่าชะล่าใจร้อนไม่เคยฉลาดเจ้าชาดีต้องจากถิ่นที่พัดถิ่นฟังคำปาใสพอให้ถือสินต้องเดินแผ่นดินดงดอนส่งเสียงเจยแจ้วมาแล้วจ้าน้องวิวออกมาหน้าแม่ขอฝากน้ำเสียงสำเนียงกระแสท่านอย่าเพึ่งแสช่วยสอนหนูชื่อกันหาแม่จะอย่าห่วงผลบุญที่พวงจากพ่อเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนอย่างไรแล้วน้องฟังคำหัวคออย่าคนดีมีรักที่ดาก็คือกันหาชาลีแม่เลี้ยงดูเจ้าอย่างดีทั่วลูกแม่นิ่งก็ไม่อ่อนมาสิรักษาสิ่งด้วยคุณพระจึงมาช่วยให้พรกันหาเพคะเสด็จแม่ชาลีลูกรักของเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเสด็จแม่ วันนี้เจ้าสองคนเนี่ยก็คงจะเล่นกันเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวัน ดูสิลูก มองออกไปที่นอกอาสม ฝูงวิหกนกกา
ก็ต่างกันพาบินจรกับรังคงจะเป็นเวลาเดียวแล้วนะลูกนะมานอนตักแม่มาเดี๋ยวแม่จะกล่อมให้เจ้านอนเองนะนอนนะลูกนะโอ้โอ้อีนางลูกแม่นี่เอ้ยคนดีของแม่นี่เอ้ยแม่เดี๋ยวคนดีของแม่เกิดวิญญาณลูกมาจนใหญ่รักไม่มีความแม้ห่วงลูกดังดวงใจโลกกว้างที่เจ้าบอยบินไปมีความห่วงใยแม่ตามต่อยเดี๋ยวเธอกลางป่าอ่อนป่าดีที่ตุนเจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่าอย่าลืมปลาปลาเจ้าอย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บางเด้อลูกเด้อที่นี่บ้านเป็นลูกชายแนวเพลงของใครเสียงนกละเมอหากใครเขาทำให้เองน้ำตาจะเอารักแท้ของแม่เยียวยาแม่นี่จิตเองเพลงกลอนทางพันระเต็งเมงมัดเสราตรีนานเกิดบันดาลอาเพศเหตุสร้างหอนฝันว่ามีเท้าชรามงหน้าจรเงยมาพักนอนเนื้อคบไม้ไกลสาลาหรือจะเป็นเวรกรรมไม่จำพรากแม่ต้องจากชาลีและการหาฝืนพระไทยหลับสนิทเกิดนิทราโอภาวากายสั่นหวันพระไทย
ฝันเห็นชายหนุ่งแดง แต่ตัวดำร่างกายกำยำมาสูงใหญ่เธอดาบแกว่งกวัดรีบบ่องวายมันหมายใจจะพิฆาตระมัดเนสิต้องข้าวฟันแขนสองข้างของนางขาดเลือดก็สาดไหลก็แสนแหนปรีแล้วควักลวงดวงตาดวงใจออกทันทีแม่มาดสีสะดงตื่นเฟิร์นนิทราชาลีกันเหรอชาลีกันเหรอลูกแม่เกลือบฝันร้ายฝันว่ามีชายประหลาดเอามีดมาฟันเอาขวานมาฟาดจนแขนขาดสองข้างมีน้ำซ้ำชายชั่วช้าชายนิ้วควักตาแทบตายแถมเมามีจวงลงดวงใจแล้วเขาก็หายหนีห่างแม่นางสะทกตกประทัยรู้จะมีใครทำเพลงแขนทั้งสองข้างของมัสซียังอยู่ครบดวงตาของมัสซียังมองเห็นที่เรามัสซีฝันไปเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เป็นเวลา7 เดือนไม่เคยฝันร้ายอะไรเช่นนี้มาก่อนถ้าอยู่ณเวียงวังก็คงจะมีโหราที่จะทำนายทายทักได้ว่าความฝันของมัสซีครั้งนี้เป็นเช่นไรแต่อยู่กลางป่าแบบนี้ใครเล่าจะช่วยมัสซีได้มีแค่คนเดียวเท่านั้นคือองค์พระบรมเวสสันดรเจ้าพี่ช่วยมัสซีด้วยเพคะ ต้องถามก่อนเนาะแม่เนาะไม่รู้ว่าเจ้าค่ะเอ็งมาฝั่งนี้เนี่ยหลวงพี่ว่าเลือกผิดแล้วทำไมอ่ะทำไมล่ะเจ้าค่ะสูงเขาขาวเขาอยู่ฝั่งโน้นอ๋อเนี่ยนะโน้นหนุ่มฝั่งโน้นเขาบอกคนเป็นพระเวทต้องอาวุโสพันเตสุดนนวัยชรานนเวทสันดรตอนวัยชรานนแต่ดีๆนะเอาฝั่งไหนดีเจ้าค่ะเอ้าหลวงพี่เนี่ยนะเดี๋ยวหลวงพี่ร้องมาหาเล่นนี่เอาเจ้าค่ะเอาจัดไปหนูสมพระฤาษีเจ้ามัตสีนางกษัตริย์จึงเกรงหายัง
วิวอยเพื่อนยกมือน้อยๆแล้วค่อยๆประสานอติกาสาเปลี่ยนเหตุตอนนี้เป็นเวลาคำขออย่าได้มีบาปกรรมที่น้องก่อความรำคาญขยับคอปะปึงเปลี่ยนไปค่ะเดี๋ยวฉันสีไปค่ะขยับคอปะปึงเพื่อให้ทราบถึงพระโสดพระราชทานโปรดอภัยโทษให้นึกว่าโปรดหม่อมฉัน ฝ่ายพระบรมบรรทมหลับ แต่พาขยาพระกาย นี่แหละดำที่ไม่ธรรมดา ได้ยินสำเนียง เสียงใสๆว่าว่าใครกันแล้วนะก็ตัวใครว่า หม่อมฉันเจ้าข้ามัดสี เจ้ามาใหญ่เวลานี้ หม่อมฉันมัดสีนอนฝัน มาสิเจ้าฝันเป็นประการใดแต่อย่างนะอย่ามานายอาสม ว่าขอเดชะพระบรมหม่อมฉันบังคมทูลสาร เอาไหนจุงเราแล้วเจ้าอยากเข้ามามัดสีจงเราเจ้าอยากเข้ามาเพราะนี่มันเป็นเวลาวิกาล ทูลกระหม่อมเพคะ นั่นเสียงใครกัน กระหม่อมฉันมาสีเองเพคะ เสียงมัสซีเองดอกหรือมีอะไรหรือมัสซีมาหาเราเวสสันดรในยามดึกดื่นครึ่งคืนเช่นนี้ กระหม่อมฉันมาสีฝันร้ายเพคะ มัสซีฝันร้าย เพคะ มัสซีฝันว่าเป็นเช่นไรหรือก ระหม่อมฉันฝันว่า มีชายร่างใหญ่กำยำผีพระทวารบานประตูเข้ามาตัดพระกรซ้ายพระกรขวาของกระหม่อมฉันขาดสะบั้นลง ก่อนจากลายังควักเอาดวงตาและดวงใจกระหม่อมฉันไปด้วยเพคะ นี่มัสซีเล่าให้เราเวสสันดรฟังต้องการอะไรละมัสซี โยมความฝันของกระหม่อมฉันครั้งนี้เป็นเช่นไร อ๋อจะให้เราเวสสันดรได้ทำนายทายทักความฝันให้ฟังเช่นนั้น เพคะ เอาเถอะมัสซีเดี๋ยวเราเวสสันดรจะตัดเล่าความฝันให้มัสซีฟังแต่โดยจริงโสโพธิสัตโตองค์พระบรมเวสสันดรได้ฟังถ้อยสุนทรที่พญานางมัสซีมาเล่าความฝันให้ฟังสิ้นทุกประการพระองค์ก็รู้ด้วยอนุมานปัญญาแล้วว่าในวันรุ่งพรุ่งนี้จะได้ทำทานครั้งยิ่งใหญ่จะมีเท่าปฏิฆา6 อย่างจกเข็นใจจะมาขอชาลีกันหาไปเป็นข้าทาสรับใช้ ถ้าบอกความจริงให้กับมัตสีไปก็กลัวว่ามัตสี
จะไม่ยอมหลีกละลูกรักทั้งสองเข้าสู่ป่าเป็นแน่แท้จึงบอกมัตสีไปว่ามัตสีจะเอ๋ยเราเวสสันดรได้จับยามสามตาดูแล้วที่มัตสีเล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรหรอกมัตสีแต่พระองค์เพคะ ว่ายังไงหรือตั้งแต่ครั้งผมฉันมาอยู่ที่นี่เป็นเวลา7 เดือนไม่เคยฝันร้ายอะไรเช่นนี้มาก่อนแล้วผมฉันกลัวว่าความฝันครั้งนี้มันจะเป็นรางร้ายเพคะโถมัตสีมาอยู่กับเราเวสสันดรที่เขากิริยวงกฎกำหนดระยะเวลาได้ตั้ง7 เดือนแล้วทุกวันที่ผ่านมามัตสีอยู่ในเวียงในวังที่นั่งนอนจะกินจะนอนก็อยู่แต่ที่สุขสบายแต่บัดนี้มาอยู่กลางเขาลำนาวภัยกินแต่ผลหมากหลากไม้ธาตุของน้องคงที่จะวิปริตแปรปรวนไปอาจจะเป็นต้นเหตุแห่งความฝันร้ายครั้งนี้ก็ได้มัตสีไม่มีอะไรหรอกมัตสีกลับไปที่อาสมเถอะมัตสีมาหาเราตอนนี้ชาลีกันหาอยู่กับใครอยู่กันเพียงลำพังเพคะมัตสีกลับไปเถอะเดี๋ยวชาลีกันหาตื่นขึ้นมามองไม่เห็นหน้าเจ้าลูกทั้งสองจะร้องอ้อนเอาพระองค์บอกว่าความฝันครั้งนี้ไม่มีอะไรมีกระทั่งหมอฉันมัตสีขอทูลลานะเพคะเจริญสุขกับมัตสีหัวอกของคนที่เป็นแม่คุณคิดถึงความฝันว่าฝันครั้งนี้จะดีร้ายเป็นประการใดพระเวสสันดรก็ทำนายทายทักความฝันให้ฟังใจหนึ่งก็เชื่ออีกใจหนึ่งก็ไม่เชื่อไม่เคยกลัวอะไรเลยกลัวอย่างเดียวกลัวว่าใครจะมาพรากลูกไปจากแม่ชาลีลูกชาลีตื่นนะลูกนะกันหาลูกนะตื่นแล้วนะลูกนะเด็กแม่ใครทำเสด็จแม่ร้องไห้พระเจ้าค่ะเสด็จแม่ทำเสด็จแม่ร้องไห้พระเจ้าค่ะถ้าวันนี้แม่ออกหาไปแล้วหนูต้องดูแลน้องดีๆนะลูกนะแม่มันเสด็จแม่พูดแบบนี้นะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ร้องไห้ทำไมเนี่ยคะไม่ร้องไห้นะลูกนะไม่งองแงไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อก็จะดีกว่านี่ก็สายมากแล้วไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อกันนะลูกนะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ถึงเพคะกระหม่อมฉันมัตสีถวายบังคมด้วยเพคะเจริญสุขเถอะมัตสีกระหม่อมฉันชาลีถวายบังคมเสด็จพ่อด้วยพระเจ้าค่ะอายุมั่นขวัญยืนนะชาลีลูกรักของเสด็จพ่อกันหาถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพ่ออายุมั่นขวัญยืนนะกันหาลูกรักของเสด็จพ่อมัตสีเมื่อคืนมัตสีมหาเราเวสสันดรมัตสีก็ร้องไห้มาเช้ามาวันนี้มัตสีก็ร้องไห้มาหาเราไม่ร้องไห้เปล่าเจ้ามาสายไปพระองค์วันนี้ชาลีกันหาไม่รู้เป็นอะไรร้องไห้งอแงจะตามกระหม่อมฉันเพคะแม่มัตสีคงจะร้องไห้ให้ลูกเห็นกระมังมัตสีมีอะไรขุ่นข้องหมองใจอยู่หรือเปล่ามัตสีว่ายังไงหรือแล้วหม่อมฉันยังเป็นกังวลเรื่องความฝันเมื่อคืนเพคะยังกังวลถึงความฝันนี่ไม่เชื่อใจเราเวสสันดรเลยหรือว่าเราตัดเล่าให้ฟังแล้วว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ได้เพคะพระองค์พระองค์ถ้าเกิดวันนี้เกลือหม่อมฉันออกป่าไปแล้ว
ต้องดูแลชาลีกันหาลูกรักทั้งสองเป็นอย่างดีนะเพคะ ได้มาสีได้เราเวสสันดรจะดูแลชาลีกันหาให้ดีเป็นพิเศษกว่าทุกวันที่ผ่านมาเสด็จแม่กันหาขอไปกับเสด็จแม่ด้วยนะเพคะชาลีขอไปด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ไปไม่ได้หรอกลูกมาอยู่กับเสด็จพ่ออยู่กับเสด็จพ่อกลางเขาเล่านาภัยมีแต่สิงสาราสัตว์มันจะขบจะกัดเอาแอบลงสระนะลูกนะเสด็จแม่ไม่ไปไม่ได้หรอกเพคะแม่จะรีบกลับนะลูกนะเสด็จแม่ชาลีตามไปด้วยนะพระเจ้าค่ะชาลีเป็นห่วงเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อไม่ให้เสด็จแม่ไปไม่ได้หรอเพคะชาลีไม่เอานะลูกไม่ร้องไห้งอแงเสด็จแม่สัญญาเสด็จแม่รีบไปและเสด็จแม่จะรีบกลับมานะลูกนะเสด็จแม่กันหาไปด้วยนะเพคะรีบไปเถอะมันสายแล้วสังหรณ์ใจหายไม่หายแปลกใจเสียจังแล้วหายไปกอดกันหาชาลีก่อนน้ำตาตกพระไทยสถานหวานสะทกไม่คิดวิตกต่างๆไม่ยกขานใจอังสาไม่ไปไม่ได้ไม่ถูกหนูอย่าทิ้งทางให้เราไปเลยนะแม่ฟ้าชาลีอย่าหนีชาลีเลยพระเจ้าค่ะไม่ยกขานสายอังสาไม่รู้ดีว่าจะไม่ไหวกันนะแต่สู้ฝืนแรงแข็งใจไว้ในดวงไทยอ้างว่ามาเสียงบาดแทบขาดใจมัดสีจะเข้าป่าหาพระดาพลเกิดลางลายแสลกคานมาดันพลิกตกจากพระอังสาโผพระวากอดพระชาลีเพื่อกันหาด้วยความรักและความอาลัยห่วงใยในพระโลกทั้งสองจะทูลขอมิเข้าป่าหาพระดาพลติดตามกันต่อนะจ๊ะแม่ไม่ไปนะพระเจ้าค่ะอย่าทิ้งฉันนะเสด็จแม่ตายพรุ่งนี้แม่จะไม่ไปไหนทั้งนั้นแม่จะไม่ไปไหนทั้งนั้นโยมแล้วยังไงล่ะมัสซีทำไมไม่ออกป่าสักทีล่ะกระหม่อมฉันฝันร้ายไม่พอเกิดอะไรขึ้นหรือสายสแลกขาดสะบั้นลงกระหม่อมฉันว่าวันนี้มันต้องเป็นวันไม่ดีแน่เลยเพคะพระองค์มัสซีเอ้ยหาบคานอันนี้มัสซีใช้มาตั้ง7 เดือนมันก็เก่าเป็นธรรมดามันผุพังเป็นธรรมดาคำก็อ้างความฝัน2 คำก็อ้างว่าสแลกคานตกลงจากบ่าขี้เกียจแล้วมัสซีหาไม่ได้เพคะพระองค์ยังไงเหรอตั้งแต่กระหม่อมฉันมาอยู่ที่นี่เป็นเวลา7 เดือนเราจำได้ไม่เคยขออะไรเลยมัตสีไม่เคยขออะไรเราอยากจะขออะไรสักหนึ่งอย่างจะได้ไหมเพคะ มัตสีลองเอ่ยมาเว้นแต่ดาวและเดือนเท่านั้นที่เราเวสดรหาให้มัตสีไม่ได้กระหม่อมฉันขอหยุดออกป่าสัก1 วันเพคะได้โปรดนะเพคะพระองค์ไอเราก็นึกว่าเรื่องอะไร
ที่แท้ก็จะขอไม่ออกป่าสักวันโถมัดสีนึกว่าเรื่องคอขาดบาดตายอะไรไอ้เรื่องนี้เนี่ยเราให้มัดสีได้แต่มัดสีจะไม่ออกป่าแล้วพลาผลหมากหลากไม้ในอาสมของมัดสียังมีอยู่ไหมไม่มีแล้วเพคะไม่มีเลยในอาสมของเราเวสสันดรก็ไม่มีแล้วถ้าชาลีกันหาหิวขึ้นมาเนี่ยจะเอาอะไรเสวยละมัดสีเรื่องหม่อมฉันไม่ทราบเพคะอะไรนะไม่ทราบเพคะพระองค์มัดสีไม่ทราบนี่จะพูดมาได้อย่างไรว่าไม่ทราบนี่จะเป็นแม่ภาษาอะไรละมัดสีจะปล่อยให้ชาลีกันหาลูกรักทั้งสองอดกันนั้นหรือเราเวสสันดรอดได้แต่เราเห็นชาลีกันหาลูกรักทั้งสองอดไม่ได้ที่เจ้าเป็นแม่ภาษาอะไรโน่นลองมองออกไปนอกอาสมของเราเวสสันดรโน่นเจ้าเห็นหมูวิหกนกกาที่บินอยู่บนท้องอากาศไหมมัสสีมันยังรู้จักตื่นแต่เช้าบินไปคาบเอาข้าวมาเผื่อเอาเหยื่อมาป้อนทนุถนอมลูกไว้ในหลังดอนเป็นอย่างดีแต่ถ้ามัดสีมองไม่เห็นนกนี่มัดสีมองไปใต้อาสมของเรามัดสีเห็นสุนัขไหมมันมีลูกตั้งหลายตัวมันยังรู้จักรักลูกของมันแต่มัดสีเป็นเจ้าหงส์แห่งมราชไม่อายนกอายหมาบ้างหรือมัดสีเราหยุดสักทีได้ไหมคะหยุดต่อว่ากระหม่อมฉันต่อหน้าชาลีกันหาสักทียังไงวันนี้กระหม่อมฉันก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้นกระหม่อมฉันจะอยู่กับชาลีมัดสีคงจะพูดไม่รู้เรื่องกระมังนี่มันก็สายมากแล้วมัดสีลูกใกล้จะหิวแล้วเราเวสสันดรก็หิวแล้วพลาผลหมากลากไม้อะไรแล้วก็ไม่มีมัดสีเราถามมัดสีคำหนึ่งว่ามัดสีจะออกเข้าสู่ป่าไหมมัดสีเดี๋ยวผมฉันไม่ไปเพคะไม่ไปก็ไม่เป็นไรหรอกเราซึ้งในน้ำใจของเจ้าแล้วละไม่เป็นไรวันนี้เหนื่อยนักมัดสีก็พักนอนก็แล้วกันเดี๋ยวเราอนุญาตให้มัดสีอยู่กับชาลีกันหาสักวันหนึ่งก็แล้วกันเรื่องพูดจริงเหรอเพคะเราเวสสันดรถือพระโพธิญาณตัดความจริงชาลีกันหาดีใจไม่ลูกจะได้อยู่กับเสด็จแม่ดีใจไม่ต้องเสด็จพ่อดีใจไหมคะไปแล้วนะลูกดีใจนะลูกนะวันนี้อยู่กันให้มีความสุขนะมัดสีไปไหนทั้งนั้นเสด็จแม่อยากอยู่กับลูกก็อยู่กันไปวันนี้ไม่อยากออกป่าก็ไม่เป็นไรวันหน้าวันไหนมัดสีก็ไม่ต้องไปมัดสีเห็นคานหาบนั่นไหมส่งคานหาบมาเดี๋ยวเราเวสสันดรจะศึกจากเพศผนวดออกไปหาเลี้ยงลูกมันเองมาพ่อไม่อยากจะศึกไปก่อนในเมื่อไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปผมจะไปเองไปศึกกันไปให้หมดเดี๋ยวไอ้พวกแก่ๆก็ได้อยู่ปวดร้าวเจ้าชาดีเห็นแม่มัดสีเศร้าโศกสุดจะมันยายพาใจวิปโยคน้ำตาลุกตกไหลย้อยให้หนูไปด้วยคงช่วยแม่ได้หาผลละไม้ช่วยแม่นั่ง
เมื่อพ่อเจ้าเอ๋ยอย่าไปเลยนะจะไปเปรียบหมูหมาเบื่อกายเจ้าฟังกันได้หรือไม่โปรดจงเห็นใจแม่หน่อยถ้าลูกรักแม่เจ้าก็อย่าตามมาแม่อย่าไปเลยนะแม่ค่ะชาลีกันหาเจ้าคอย ด้วยความรักความเป็นห่วงโลกชาลีและกันหานางมัตสีจำยอมจะต้องเข้าป่าหาพระราผลไปในครั้งนั้นสั่งหน้าสั่งหลังละหลังจากชาลีกันหาก็สู่ป่าหาพระราผล เสียงปรบมือให้กับมัตสีสักครั้งจ้าจ้ะไปอยู่กับพ่อนะ สาธุโมทนาบุญเล่นงานช่วยเนี่ยเล่นโคตรดีเลยหาไปสมุทรสาครไม่ขนาดนี้ไหมเนี่ยเล่นน่ะเต็มที่งานช่วยอ่ะเต็มที่เจ้าค่ะงานช่วยงานฟรีแล้วก็เล่นโคตรดีเลยมีอะไรแนะนำเอาวางก็ว่าอีหนูนะคะก็ต้องกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทักษิณธรรมาสด้วยนะเจ้าค่ะเจริญพรแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววัดสามพวงด้วยนะแม่สาธุยังไงหนูก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดผิดพลาดจากการใดไปนั่งดูคอนเสิร์ตเนาะวันนี้หนูน้องนุ่นวราพรนะแม่เนาะก็เป็นหมอทำขวัญด้วยนะเคยมาเทศกับพระอาจารย์นำบุญแล้วคงจะจำกันไม่ได้พระดีมมาบวชพระดีมใช่จ้าพระดีมตอนนี้ขนาดเนี่ยน้องนุ่นเนี่ยมันเป็นหมอผู้หญิงแต่มาพาไปเทศสอนนาคตอนนี้พระดีมก็ยังไม่สึกเลยบวชนานไหมแล้วเจ้าค่ะถ้าอยากจะให้ลูกหลานบวชนานก็หาน้องนุ่นมาทำขวัญเข้าได้เลยถ้ามีงานโอกาสไหนเรียกใช้หนูได้เลยนะแม่นะราคาไม่แพงคุยกันได้นะจ๊ะแล้วก็วันนี้เนาะแม่เนาะหนูก็เป็นหมอทำขวัญหน้าอีกอย่างหนึ่งเป็นนางเอกลิเกด้วยเป็นนางเอกด้วยน้องนุ่นนี่เก่งประจำอยู่คณะพี่นาตยาเทียนพันธุ์พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้นาตยาเทียนพันธุ์มาแสดงที่วัดสามพวงพรุ่งนี้ก็มาอีกมาอีกอย่างนั้นวันนี้ช่วยพรุ่งนี้ค่อยเอาเงินเนาะถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้อยู่ไกลนะแม่นะว่างแล้วเข้ามาดูกันได้พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้หล่อพระเสร็จก็จะน่าจะไม่เกิน2 ทุ่มลิเกก็จะเล่นพรุ่งนี้นะจ๊ะฉากนี้เนาะแม่เนาะก็เป็นฉากที่หนูต้องเดินออกมาหาผลไม้รากไม้ใช่ใช่ใช่มองไปทางไหนเนี่ยไม่เห็นมีผลไม้สักผลเลยจ้ะค่ะจริงงานนี้จริงใช่จริงๆไม่ได้มีกล้วยมีอ้อยไม่ได้มีมะพร้าวอะไรหรอกนี่หนูไม่มีเลยเกี่ยมไม่หนูจะไปหาจากไหนล่ะเจ้าค่ะเกี่ยมไม่ทันว่ะไปเขย่าเอาข้างล่างก็แล้วกันเนี่ยนนหมดหรือยังก็ไม่รู้นั่งกันเป็นแพนนกระเป๋าสั่นแล้วนะอยากเป็นผลไม้กันเยอะแล้วให้แม่เป็นผลไม้ทิพย์ผลไม้ทองผลไม้มงคลช่วยกันใส่หาบให้กับประมัดสีคนละน้อย2 น้อยเจ้าค่ะมีกติกาในการทำบุญนะแม่นะว่าด้วยแม่ที่นั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวหนูจะเดินหาบกระบุงเนี่ยลงไปข้างล่างแม่ท่านไหนอยากจะทำบุญกับทางวัดนะแม่นะแม่ใส่ในกระบุงได้เลยใส่ข้างหน้าแล้วต้องใส่ข้างหลังด้วยใส่หน้าใส่หลังใส่หลังใส่หน้าใส่ให้ครบครับเกิดชาติหน้าจะได้ทั้งหน้าทั้งหลังพูดยังไงถลึงนี่เอาได้เงินได้เงินได้เงินเงินเข้าหน้าบ้านหลังบ้านแล้วพูดให้จบเวลาพูดเงินทองเนี่ยเข้าหน้าบ้านก็ทะลุหลังบ้านนี่เนี่ยเข้าทั้งหน้าเข้าทั้งหลังเนี่ยมันก็จะร่ำจะรวยไปกองอยู่กลางบ้านพูดอย่างนี้ก็สบายใจขึ้นต้องทำให้ครบถ้าใครทำกระบุงเดียวใครใส่หาบเดียวตายไปก็จะไปเป็นนางฟ้านางฟ้าสวยด้วยขาเป๋มันกางฟ้าแบกกระเบื้องอะแบกกระเบื้องหนักเราทำ2 ฝังเนื้อถ้าฝังละ10 บาทกับ10 บาทเท่ากันหลังนะแม่นะจ้าคือว่าแม่ใส่ในกระบุงเนี่ยหนูจะถวายให้กับทางวัดสามพวงหมดเลยนะจ๊ะเอาปรบมือหน่อยจ้าเงินอยู่วัดเราอยู่ที่วัดนี่แหละแต่
วะ ถ้าเกิดว่าแม่ท่านไหนเนี่ย ทำไม สงสารมัดซี อยากจะให้มัดซีเป็นทุนการศึกษานะแม่นะ มึงยังเรียนอยู่กันเรื่อง เรียนอยู่เจ้าค่ะ โอ้โห นี่เลย โตปันนี้แล้ว อะไรเนี่ย แบบคุณล ใส่กระเป๋าหลุยได้เลยเจ้าค่ะ กระเป๋าหลุยแล้วก็เป๋าลุย กระเป๋าหลุย หลุยนะ ถ้าเกิดว่าใส่ในกระบุงเนี่ยถวายให้ทางวัดหมดเลยนะแม่นะ จ้ะ ถ้าเกิดจะมอบให้หนูเป็นทุนการศึกษา ใช่ใช่ใช่ ได้เลย ให้นักแสดงบ้างนะโยมนะ วันนี้งานช่วยจ้ะอ่ะมีบทกลอนอะไรว่าให้ฟัง อ้าวน้องนุ่นมีอะไรฝากได้เลยลูกจัดเลยนี่เขาจะมาคอแหล่มัดซีพอดีอีหนูลองไปเถอะประคุณแม่นะเอ้าแม่ดีพลาดดีแท้ๆเอ้ากระฉับกระเฉงหน่อยน้องนุ่นพี่ลงไปเลยจ้า ขออนุญาตใส่รองเท้า เอาเลยจ้า
ลูกแม่ตายไม่ว่าลูกหญิงลูกชายแม่ก็หมายชมเชยขอบคุณนะคะ แต่น้อยเติบใหญ่แม่ก็ให้ทุกอย่างสุดนำน้ำมาอ้างพระคุณแม่เอ้ยเตือนลูกๆทุกคืนอย่าลืมคุณแม่เลยที่นึกว่าเราเคยเกิดมาจากท้องใครถ้าไม่มีแม่นี่เป็นที่กำเนิดลูกจะเกิดกันมาจากไหนยิ่งเป็นลูกยิ่งแม่ก็ยิ่งห่วงใยดูแลลูกไว้ให้ได้วิวาขอบคุณนะคะอย่ารักกันแม่แต่แม่ของตัวจงรักลูกผัวหากเราเป็นสะใภ้ลูกเคยก็อย่าไปด่าแม่ยายแม่เขาแม่ใครก็รักได้ทุกคนตรงไหนไปไม่ถึงยกมือได้เลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ12 สิงหาเป็นวันแม่ราชินีใน1 ปีปีหนึ่งหนนำดอกมะลิ4 ครั้งไปไหว้แม่เราทุกคนพระคุณแม่สูงล้นลูกๆอย่าเป็นคนลืมคุณ ปรบมือหน่อยจ้าตรงนี้เดี๋ยวให้มัสซีบอกบุญไปเรื่อยๆนะผลหมากหลากไม้ไปเรื่อยๆจะได้เข้าเรื่องต่อไป เมื่อพญานางมัสซีเข้าป่าหาพลาผลในข่าวละครั้งนั้นย้อนกล่าวถึงอีเท่าจาราตาชูชกกำหนดคะเนหมายว่านี่ก็สายแล้ว จึงลงจากคาคบไม้มุ่งหน้าสู่อาสมขององค์พระบรมเวสสันดรในข่าวละครั้งนั้น พบและสัมผัสกับชูชกนะครับ รับบทบาทโดยจันต่อทัศนะแล้วก็โอ้โหหายลิเกบ้าลิเกบอเลยขี่รถมอมาแล้วเนี่ยไหนแล้วน่ะจันต่อแล้วนู่นไปนู่น ชูชกไปนู่นแล้วเหรอโอ้ยมาแล้วชูชกมาแล้วไปรอแมลงทอดไงอยู่ข้างหลังนู่นขี่มอไซค์มาเลยทันสมัยเหลือเกินโอ้โหดูทำท่าเขานู่นนานๆได้เจอกันเปิดตัวอลังการมากโอ้แม่สุดยอดเลยเปิดตัวฮือฮากระทศพลอีกนะไม่ธรรมดาขี่มอไซค์เข้ามาคิดดูเหอะชูชกอะแล้วจะขี่วนทำไมเนี่ยดูแล้วขี่ขึ้นมาบนนี้แหละเนี่ยขี่มาบนนี้แน่นอนมาไกลไงทุกทีเดินมาวันนี้ขี่รถขวงมาเอามาฮะมาเอายอมหลบยอมคนดีๆหลบคนบ้าหน่อยจ้ะ ไอ้เผามึงเบานะมึงจะมาเหยียบน้องอามเขานะหายบ้าเด็กกันทั้งคู่เลยยังไงเนี่ยแม่แจ็คแป๊บโพว่างั้นน่ะมึงรู้จักเมรัชดาไหมแม่โชคดีพอแจ็คแป๊บโพ โอ้วันนี้คนเยอะเลยเว้ยโอ้เยอะจานครับขออนุญาตเนาะเผื่อใครเขาจะให้รางวัลบ้างเนาะเอาเจ้เตรียมมาแล้วอ่ะเอาเจ้ขอแค่เต็มถุงก็พอโอ้โหหายเนี่ยจานมึงจะมาเก็บตังค์ทั้งตำบลเลยไงหมดนี่ก็ไม่พอครึ่งถุงมั้งแหละเผื่อจะได้เผื่อใครจะให้โยม5 บาท 10 บาทชูชกมาแล้วเจ้าวันนี้แต่ถุงมันเกินความเป็นจริงไปสักนิดหนึ่งนะอยากจะได้เผื่อได้สัก20
มีใครให้มั่งไหมเนาะสำพวงบรรเลาจะให้อายที่อื่นนะโยมเนาะ ไปที่อื่น มาจากจังหวัดพิจิตรนะเนี่ยตัวนี้ ไปเล่นที่อื่นเขาได้ทุกงานนะวันนี้อย่าให้อายเขา ลงไปเลยอาจารย์ลงไปเลยโดน วิงวอนใจบ้านาหญิงชายเจ้าขาม ดแดงน้อยเมื่อคืน ชกจากถิ่นไกลขานสถาน หน้าถีบตัวเต้น ขอมาพึ่งบุญลำใบจงปานี โอ้โหโคตรเก่งเลย ผมยังไร แม่เต้นต่อยแล้ว สปิริตนักแสดง เก็บจิตวันไทยลมใจไร้คนเป็นห่วงทนแลมร้อนละเลขอทานอย่างผม เล่นทุกคืนหน้าชื่นอกตรกระทมต้มเหงาเศร้าสวงเงอจนก็จน สะกิดกันเข้าไป ใจคนชักนำตามดวง มีสะกิดแมวเลย คนรักคนห่วง โอ้โหเดี๋ยวก่อน โอ้ดวงชกมันไม่ดี โอ้โห เอาอกช้ำจังเลยน้องอก เอาไปหอมเขาได้ไหมเล่า ชื่นใจจะแม่จ๋าเงินเดือนคนแก่หมดยังเนี่ย โอ้โหจะเหลือเหรอ ขอบคุณครับอกเอ้ยมาจับนมทำไมเนี่ยเลยเนาะอกคนชื่อชูชกขาดคนประนามต่ำสีไม่มีรางวัลยิ้มให้ชกนั้นบางสี โอ้โหรีบเลย ไม่มีมาลัยยิ้มให้ชูชกยังดี ขอบคุณคนสาบพวงคืนนี้รางวัลยังมีมอบให้เดินไม่ทั่วมองทางใด ดูแล้วน่าจะเต็มเหมือนกันนะในถุงเนี่ยคนเนี้ย ใครสงสารไม่หันปากหันไม่หวานแม่จึงไม่หันสนใจหนามกระสุนตำตีนมองตัวเรา โคกระสุนเหรอ จริงจำยิ่งกว่าใครขาดทั้งมิตรชิดไกล ชาลีกันหาต้องดูรองเท้าไว้เลยนะ ไม่ต้องห่วง ยังไงก็ทนได้เพื่อเงิน เอาเพื่อเงินทนไปเถอะ ขอบคุณครับ เดินให้หนองออกตีนไปเลย เดินไม่หมดแล้วเดี๋ยวก็ดูเบาสิ อ้าวเลขอยู่ที่พุงนั่งวันก่อนเทศ อะไรอ่ะ ตรงเครื่องที่อำเภอพรหมพิราม ออกตรงพุงเป๊ะเลย แม่จดกันได้นะโยมนะ อกเอ้ยช้ำจังเลยน้องอกฮะแน่คนชื่อชูชกแต่คนเหยียบน้ำศักดิ์ศรี เป็นไง ไม่มีมาลัยยิ้มให้ชูชกบางสิ ไม่มีรางวัล ให้ตังชูชกบางสิ ขอบคุณผู้ชมวันนี้ รางวัลยังมีมอบให้มองทางใดเพราะไม่มีใครสงสารชุมชน20 โอ้สาธุอย่าไปกอดเขาแจ้ถ่ายรูปป่ะเดี๋ยวผัวเขาตีเอาหรอก ไม่ตีแล้วจะยิงเอา เดี๋ยวอาจารย์ เป็นไง เกิดอะไรขึ้น จบ สต็อป เกิดอะไรขึ้นเลยพอชูชก เดินไม่ไหว คนเยอะไง
รออีก5 นาทีเดี๋ยวลงใหม่ เดี๋ยวมาใหม่นะ เดี๋ยวเล่นในเรื่องก่อน ขึ้นมาก่อนเฮ้ยชาลีกันหานั่งหาวแล้ว แต่ตอนนี้นะอาจารย์ตีนระบมไปหมดแล้ว ทำไมก็ลูกหลัง ข้อกระสุนแทงไม่หวัดไม่ไหว นี่แหละ ก็นึกว่าลูกหลังอะไรอย่างนั้น โอ้โหดูไม่ไหวแล้วให้นักแสดงมาตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วก็เอากาแฟเย็นไปเลี้ยงออก4 ทุ่มดีจิ๊บหายเลยเนี่ย แล้วกาแฟที่3 พวงนี่ไม่เหมือนกาแฟที่อื่นนะทำไมโอ้โหคนพ่อคนแม่หวานเลยใครส่งวะหวานใครซื้อไปให้กินนี่กาแฟหวานเนี่ยนี่เนี่ยเดินเสิร์ฟกันเนี่ยไม่รู้ของใครมาทำโรงทานเนี่ยคนพ่อคนแม่หวานเลยเบาหวานขึ้นตาบ่นโอ้เฮ้ยหนามหักคาเต็มตีนไปนะขอบใจเนาะไม่เป็นไรลักเพื่อเงินแล้วเขียนชื่ออะไรจันทบุญติดถุงอ่ะฮะหยิบเจ้าของมาจริงๆไม่เขียนชื่อไว้ด้วยขอลาดนี่เกินเพราะๆตั้งหน่อยเอาเนี่ยอาจารย์ทำให้มันมาบอกลูกแล้วตกกันมานี่เอนักลำอ่ะโอ้โหจะหายวงเนี่ยเป็นเดี๋ยวก็วงกินข้าวเลยเนาะลำทั้งมือลำทั้งตีนเลยกรมศิลป์นั่นเลยเนี่ยวัดสำพวงนะวัดสำพวงหลวงพ่อพระครูสุขันธศิลคุณอะไรวะนะหลวงพ่อพระครูสุขันธศิลคุณร้องให้ถูกได้ให้ตังค์พระครูสุขันธศิลคุณหลวงพ่อพระครูสุขันธศิลคุณเจ้าอาวาสหลวงพ่อผูกพันพระพันธศิลคุณเจ้าอาวาสนะพระครูสุขันธศิลคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสอุปชาผมพระครูสุขันธศิลคุณพระศิลคุณครับโอเคกูเกลียดท่าลำจังเลยหมาอ้าวไปตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ยเห็นพวกมันแล้วบ้างเดี๋ยวให้เสียหมาเดี๋ยวก่อนโจชกมาหมาวุ่นเลยเด้อใครทศพลออกก็ไม่มามันซีออกก็ไม่มาพอกูออกขึ้นมาเสนอหน้ากันเลยนะธรรมดาเราเล่นดีถึงก็หมายังมาดูอะของมันดีใช่ดีก็หมาไม่แลเนาะนี่หมามองเนี่ยพระนี่พระนี่มีแต่แมวมองนะอาจารย์ครับครับนี่ไฟมันมืดหรือ2 องค์นี่ดำเองเนี่ยโอ้โหหายว่าจะให้ค่าน้ำมันสัก 2,000อันนี้อาจารย์นำบุญเนี่ยอาจารย์อะไรเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรนะหลวงพี่ลูกนิมิตผมมองเหมือนเลยไงอันเนี้ยรู้จักเนี่ยสมณเณรพี่เนี่ยทเนศอันนี้อาจารย์นำบุญอันนี้อาจารย์อะไรนะจันบูชื่ออะไรนะลาหูโอ้โหมุดตึกเลยเนาะสมชื่อท่านนั่นแหละและเชื่อไหมเนี่ยดูข้างล่างไม่ใช่นอกเรื่องเสียเวลานะอะไรเหมือนพระเหลืองลอยได้กันอะแล้วนั่งเห็นฟันเองเนี่ยจานเนี่ยถ้ามันเคารพไม่นับถือน่าจะด่าเลยเนี่ยมาด่าอะไรมาพระเหลืองลอยอะไรมาเฮ้ยมันไม่ใช่ไงโยมล่างก็เห็นว่าใครเอาพระเหลืองมากองมาทำมาดแค่นั้นแหละพระครูสุขันธศิลคุณพระครูสุขันธศิลคุณครับหลวงพ่อเจ้าวาดเอากราบให้ถูกจะได้เงิน3 รอบแล้วทัศนะขับขานเสียงเป็นไงซะแล้วนะฮะนมัสการพระครูสุขันศิลคุณไหว้พระนามบุญบงแม่ชื่นใจร้องดีโอ้โหเก๊กมาดเลยเนาะโอ้เป้าแตกทำมะเมาะอย่าผู้ชมเมตตามีใจซื่อตรงผลบุญตกลงหลังไหลชื่อนำบุญนำคำเกื้อหนุนเทศเสียงธรรมนำบุญสร้างโบสถ์ไม่ย่นไม่ย่อวันนี้ก่อประโยชน์ให้รวยทั้งหมดเชื่อไหมอวยพรทุกท่านที่มากัน
รษฐีสุโขทัย สาธุ โอ้ลิเกพิจิตรนี่เขาลำลิเกสุโขทัยน้องอามอายเนี่ยลำอย่างเงี้ยอันนี้ก็ชักจะลำคาญแล้วล่ะ เอาพาผ่อนหลุดเลยแล้วแก่ทุเรศทุลังจะต่อเนี่ย ไปขโมยตะคดองค์ไหนมาเนี่ย ตรงใส่แม่ เล่นแล้วตะคดคุณไว้เหรอตะคดใครเนี่ย ไม่รู้ว่าชื่อถุงใครก็คว้าจะชื่อชูช็อกเดินทางมาไกลแสนไกลปู ไก่แท้ๆเลย ตามคำสั่งของเมียแม่อวิตดา ให้มาทูลขอชาลีและกันหาไปเป็นทาสรับใช้มาถึงเขาวงกฏโอ้โหนี่คงจะเป็นอาสมขององค์พระบรมเวสสันดร จำเป็นจะต้องกู้กล้องร้องตะโกน ชาลีกันหาออกไปดูสิลูกใครมาหน้าพระอาสมถ้าเป็นคนก็ต้อนรับเขาเข้ามา นี่ใครอยู่บ้างวะ เสด็จพ่อ เพคะเสด็จพ่อ มาต้อนรับหน่อย ทำเสียงมันหมาเลยเนาะ เสด็จพี่ชาลี ว่าหมาเป็นคน ว่าให้กันหา ใครมาส่งเสียงเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ย เจ้าดูสิว่าคนส่งเสียงอยู่ที่ใดกัน เจ้าเห็นบ้างไหม ซุหมากัดแบบ เมื่อกี้ไปยัง เจ้ามองสิว่าใช่คนไหมเนี่ย พี่ลองดูสิ เห็นมีใครมาต้อนรับเลยนะไปไหนกันหมดวะเนี่ย ตา เงียบชิบเลยเนี่ย ตาครับ ว้ายผีเลยผีเลยผีหลอกชาลีผีหลอกผีช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วยอย่าเข้ามาหนูกลัวแล้วครับมึงอย่าวิ่งมาเบาหวานกูขึ้น อย่าทำไรหนูเลย380แล้วมั้งเนี่ย จะมาตายที่นี่ไม่ได้หรอกนะ นี่เป็นใครกันเนี่ย2 คนเนี่ย หนูชื่อชาลีจ้า ชาลี กันหาจ้า ลูกใครวะ พระเวสสันดรครับ ฮะ จะระวังนะ ใช่เลยเจอตัวเป็นเป็ดนี่คือชาลีและกันหาสายเลือดขององค์พระบรมเวสสันด ตั ร วไม่น่าไว้ใจเลย เราจะขอไปเป็นทาสรับใช้จำเป็นจะต้องตัดหัวขมน้ำถ้าพูดดีกับมันตอนนี้นะตอนเป็นทาสมันจะเหลืองเฮ้ย จะกระโดดกัดคอหนูไหมอะพี่ พวกเอง2 คนน่ะไปบอกพ่อเองว่ามีคนมาหาอยากจะคุยธุระด่วนด้วยไป จะ มาแล้วครับ กูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ ขอเดชะเสด็จพ่อ คนที่อยู่ด้านนอก คือตาเท่าชูชก มาในการครั้งนี้ เพื่อมาหาเสด็จพ่อ บอกให้เสด็จพ่อไปต้อนรับด้วยพระองค์เองพระพุทธเจ้าค่ะ กระนั้นดอกหรือพ่อชาลีถ้างั้นเดี๋ยวพ่อออกไปต้อนรับเขาเองนะลูกนะ ว่าพระเวสสันดรจึงออกจากพระอาสม เพื่อไปต้อนรับพ่อพราหมณ์ จึงได้กล่าวพาทีทักทายพ่อพราหมณ์ก็แบบพ่อพราหมณ์เอ๋ย ๆลืมดูดจีบ พราหมณ์ ฮะไม่ได้ใส่กางเกงในไม่ได้เดี๋ยวใครก็จะเข้า องค์นี้นะเขาไม่ใส่หรอกนี่องค์นี้นุ่งแพมเพิร์ส โอ้ขี้เยี่ยวไม่รู้ตัวแล้วหรือขอบคุณนะ รุ่นนั้นเปลืองเม็ดดูดซึมใหญ่เลย เมื่อกี้บอกปวดฉี่ปะนิดขี้ไปแล้วบ้างเนี่ย มันจะดังกันใหญ่นะขี้ในธรรมะ กระเซาเล่นอ้าวกระ เสียง เซา ใคร เล่น พระเจ้าค่ะ พระเวสสันดรออกมาต้อนรับพ่อพราหมณ์เชิญเข้ามาในพระอาสมนี้เถิดหวงจริงแล้วถุงเนี่ยไม่เอาถุงมาจากไหน ถุงอะไรทำไมมีชื่อเรา ของพระเจ้าค่ะ หานี่ไปลักถุงสายสิญจน์มาแล้วมั้งเนี่ย หาไม่ได้ก็คว้าไปก่อนเลยถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ก็ความสุขความเจริญนั่งดีๆครับผม สงสารน้องอามอะ อาจารย์ ครับ
จัดงานทั้งทีผมแนะนำหน่อยนะ อะไร คนก็เยอะทำบุญก็เยอะร้านค้าก็เยอะห้องน้ำผนังโบสถ์ขี้ยากชิบหายเลย มันยังไม่เสร็จ แล้วเชื่อไหมเนี่ยที่3 พวงเนี่ยไม่ประเล้าประโลมเลยมาถึงก็กัดแล้วกัดอีตรงตบไม่ได้อะถ้าตบไปขี้กระจายนะ ก็ขอการแก้ตัวงวดได้แล้วทำให้ใหม่ ห้องน้ำใหม่ พระเจ้าค่ะนี่ห้องน้ำคนงานนะจ๊ะจ้าเขามีตรงนู้นใหม่จะไม่ไปขี้แล้วปวดจะขนาดนี้ไปนู้นจะขี้ลาดเนาะก็ขี้แบบไม่นานนะไม่นานล้างตูดเขาเจ้หวายพระคมพระเจ้าค่ะโอ้โหนี่รองเท้าไงเนี่ยโอ้ใหญ่กว่าหน้าเขาก็มองไปใครเอารองเท้าไปเปรียบกับหน้ากันแล้วตีนมันโตนี่นำบุญขนาดนี้ถ้าตีนมหาทเนศนั้นโตกว่านำบุญอีกนะไม่ไหวตีนทั้งใหญ่ทั้งยาวไอ้เจ้านนท์ชื่ออะไรละพระคุณพระทูลกระหม่อมพระนามขังยวงพระดวงแก้วก้าวกระหม่อมไม่ชื่อว่าชูชกพระเจ้าค่ะชื่อว่าชูชกพระเจ้าค่ะชูชกในเดินทางมาจากหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านทุนวิทย์พระเจ้าค่ะมาจากหมู่บ้านทุนวิทย์กลิงครัตนครก็ไกลขอถูกต้องพระเจ้าค่ะแล้วพ่อพราหมณ์ทำอาชีพอะไรหรือตั้งบริษัทโอ้โหนี่เป็นเจ้าของบริษัทเชียวเหรอแน่นอนมีทุกที่อะไรล่ะพอกู้ภัยหรืออะไรลิสซิ่งอะไรอย่างนั้นเหรอไม่ใช่พระเจ้าค่ะบริษัทขอทานแห่งประเทศไทยจำกัดนั่นเขาไม่เรียกบริษัทหรอกทำคนเดียวหลายคนพระเจ้าค่ะไม่เชื่อลองฟังลูกมิตรเดี๋ยวจะมาให้เกลื่อนโบสถ์เลยอ้าวไม่ดีเดี๋ยวจะคว้าในลูกหลุมลูกมิตรอีกนี่แล้วมั่งที่เขาออกข่าวกล้องวงจรปิดเนี่ยควักในหลุมเนี่ยพระองค์พระเจ้าค่ะแต่คนนั้นแกหิวเลยหนาก็นั่งกินไม่รู้มันดึกแล้วแกกินได้หนาเนี่ยมันหิวโอ้โหแล้วกินเย้ยพระนะพระฉันได้ไหมกลางคืนเนี่ยเราในฉันมือเดียวเป็นพระปฏิบัติโอ้สาธุมือเพนมือหิว เดินทางมาจากทุนวิทย์กลิงคราชนครพระเจ้าค่ะมาหาเราที่กลางป่าเขาน้ำเราภัยครีวงกฏในแห่งนี้ต้องการสิ่งใดหรือพ่อต้องการทูลขอ2 กุมารชาลีและกันหาไปเป็นทาสรับใช้เขาบอกพระองค์ใจดีขออะไรยกให้หมดต้องการชาลีและกันหาทั้ง2 พระองค์นี้เป็นข้าทาสรับใช้พระเจ้าค่ะเราให้ได้ไม่มีปัญหาดอกพ่อพราหมณ์ชูชกแต่ก็รอมัดซีสักครู่ได้หรือไม่ไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะถ้ารอมัดซีกลับมาจะมีแม่ที่ไหนเขาจะยอมยกลูกให้ไปเป็นทาสคนอื่นพระองค์ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ณเวทีนี้ถามพระองค์ตรงๆเลยตัดสินใจเลยว่าเงิน10,000นึงจะโอนให้เมื่อไหร่ไม่จบเลยหายเทศดีๆไม่ชอบดึงขากูเข้าไปในคุกขังแล้วก้าวกระหม่อมก็รอจะใช้ในอำเภอเนี่ย10,000นึงเนี่ยไม่โอนสักทีดิจิตอลอย่าเอามาเทศกันแกไม่ต้องมานั่งขำพวกแกก็รออย่าฆ่านี่เนี่ยรอแล้วรออีกพอจะอนุมัติหน่อยออกข่าวอีกแล้วยังไม่อนุมัติได้พูดไปนะเขาลังไลฟ์สดทาง YouTube อยู่นะไม่เกี่ยวนะจ๊ะพระประมาณ4นี่ไม่เกี่ยวนะจ๊ะชูชกชื่อต่อทัศนะนะ อยู่พิจิตรนะครับเอาให้ถูกด้วยติดกันทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องห่วงรับทั้งวัดอ้าวถ้า4 องค์นี่ติดปีพาดปีเพิดก็ไม่รอดดอกหมดนั่นชาลีกันหาพอดีไปเทศให้พวกคุมฟังในคุกพอดีตกเย็นทำวัดแม่ไม่ให้ลืมมันในคุกอ่ะคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยคุยเรื่องคุกวะคุยเรื่องมันดีๆก็เพราะไอ้มึนนี่แหละเพราะว่าถ้าเจ็บป่วยนี่ไม่ต้องติดคุกใช่ไหมอะไรกันเนี่ยดามคอเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาเพลาบ้างไอ้เรื่องการเมืองอะไรเนี่ยจานไม่การเมืองไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดถามหน่อยว่าอีพรทำไมฆ่าผัวเอางี้เลยตอบเลยนี่เสพติดข่าววะเนี่ยอีพรนี่มีกี่ผัวนำบุญก็จะเป็นลูกก็อีพรมันเหรอโลกก็มันมี7 ใบ 8 ใบเนี่ยไม่ใช่ไงไอ้ทอยไหมฆ่าเมียพระองค์หายมันหาคนบ้าไปแล้วจะชกกันในวันนี้อยากรู้เอาก็ไม่รู้ไม่ได้ไปห่อผ้าตามมิพรเมื่อไหร่แล้วมันจะมีกี่คนก็เรื่องของมันเถอะนี่ผัวไอ้พรวะเนี่ยไม่ใช่นี่ลงไปที่9เดี๋ยวดังระวังนะไม่ใช่ระวังโดนไอ้พรเขานะพอพูดไอ้พรเนี่ยกลัวเลยเนี่ยพรจ้าพร
คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหมอาจารย์ต่ออยู่พิจิตรมันไกลขอมาอาศัย ระวังโดนฆ่าตัดตอนแหม่ร้องเพลงของเสรีด้วย ผีฟ้าเอ่ยเก็บบ้านี่จะแค่กันตีหนึ่งเลยหรือไง เอาให้คุ้มเนี่ย ไม่ตกลง ถ้า เท่าไหร่ก็ไม่ตกลง โอ้ไม่ทันหลงแล้วงานช่วยฮะ ก็ช่วยแน่ก็ งั้น รู้แล้วน้ำมันมาช่วยผมไหมเล่าง านช่วยนี่ไม่เคยคุยเรื่องเงินเรื่องท ผม อง ไม่ได้คุยแล้วน้ำมันน่ะมันช่วยผมไหมเล่าแล้วก็เดินไปเนี่ยคนมันไกลเนี่ยได้มาเนี่ย100 กว่าบาทเนี่ยจะพอค่าน้ำมันไหมเนี่ย เดินก็ไม่ไหว เป็นปนแล้วช่วยแล้วให้ค่าน้ำมันกลับ2 ลิตรกลับไปนี่ก็ถึงบึงย่าถึงหนองละมั่งแล้วเกือบทะลุลายกระบือแล้วไปถึงแล้วกระบือก็ไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะลงจากรถแล้วก็นั่งชุดนี้ถือกระหลาสักลูกนึง เนี่ยมาถึงนี่ก็ไม่ได้กินข้าวแล้วรีบ เอาไม่ได้กินเหรอ ไปกินยำในร้านเนี่ยจาน40เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยนะ จานละ40 โอ้ ต้องร้านหมึกย่างรส กิน น้ำ แท จิ้ บ ม ไม่หมดอ่ะ โอ้โหให้เยอะ เปรี้ยวชิบหายเลย แล้วใครดูแล้วใครดูแล้วใครดู หยอก แล้วใครดู แหม่ โยมพี่ผู้ชายยืนมองเลยเมื่อกี้ฮะ หยอก แล้วโดนซัดด้วยขวดเป๊ปซี่เนี่ย แล้วยำอะไรไม่รู้ใส่แต่วุ้นเส้น เอา หมูไม่มี ก็อยากให้กินเยอะๆวุ้นเส้นน่ะ ว่า หยอก หยอก เปรี้ยวชิบหาย ยังไม่ยังแล้วใครดูโดนเอ้าพราหมณ์เอ๋ยมาอยากได้ ชาลีกันหาอยู่ทางโน้น พระเจ้าค่ะ เราไม่ทานให้เจ้านำไปเถอะ ชัยโยเรียบร้อย ขอให้พระองค์สำเร็จพระโพธิญาณพระเจ้าข้าอุ้ยน้ำพระทัยดีเหลือเกินยกให้แล้วเกียมเอากลับบ้านเราก็เชือกงัวเชือกควาย ใจสะทบอกสั่นเข้า เจ้าชาดีจะหลีกลีหนีลบความหลัง เมื่อรู้จุดประสงค์องค์จอมวัง จะไม่ยังยืนอยู่ เมื่อรู้ความ ฝ่ายกันหนาน้องน้อย เป็นอะไรน้องพี่ คอยหลีกหนีสู่สะโบขอนีกันเถิดนะนี่ตาเท่าชะเลเอ้ยว่าแก้วชะลาไม่ชะลาชาทีว่าเรียรอคอย รู้ว่าภัยจะถึงตัวกลัวมีภัยถอยหลังลงสะบกกรณีหนีเท่าจราในคราวละครั้งนั้นชูชกเมื่อหันหน้ากลับมามองไม่เห็นจึงหาแล้วก็หาอีกอยู่ตรงไหนอันนี้มันพันสังขา จะเลิกให้ดูให้ได้ใช่ไหมเนี่ย โดนไปเลิกน้องพีนน พูดไม่ไหวนิดเดียว องค์นิดเดียวนู่นตะโกนนู่นตัวเบลเลอร์ขอได้ชะองค์พระบรมเวสสันดร ว่ายังไงนะป้าชู ไหนละชาลีและกันหา ก็ชาลีกันหาอยู่ทางโน้นไง พระองค์ตัดยกให้แล้วกลับขยิบหูขยิบตาให้ลูกหนีไปทำอย่างนี้จะสำเร็จโพธิญาณได้ยังไงพระเจ้าข้าข้าก็บอกไม่ยอม เราไม่เคยทำสิ่งใดเลยพระพราหมณ์เอ๋ยชาลีกันหา เมื่อภัยมาถึงตัวว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เดรัจฉานก็ต้องหนีเป็นเรื่องธรรมดาเอาเถอะพ่อพราหมณ์เข้ามาในพระอาสมนั่งกินดอกดาวเรืองรอเป็นพังๆซะก่อน กินได้เลย รู้สิมีอะไรกินวันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปติดตามรุ่นชาลีกันหาทั้งสองมาให้ท่าน รีบด้วยรีบครับ อ้าว คิดถึงเมีย ที่ยืนขาวๆนี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ หลายคนไง พูดให้มีเรื่องอีกแล้วไลฟ์สดนะเนี่ย ขำอะไรเล่า
เวลาอีพรไม่ไหนผัวแกไม่ว่าหรอกเวลา แม่เวลา ข้ามีแค่5-6 เมียแล้วก็มาข เวลาพูดเรื่องจริงแล้วก็ทำพูดได้ไหมเนี่ยไม่ต้องพูดอย่าพูดดิไม่ยอมมักโอ้โหถ้าจับไม่ได้ไม่ทันเนี่ยปลาไหลก็ยังลื่นน้อยกว่านี้แต่คนนี้แกไปกินอะไรมาหัวล้านวะเนี่ยเดี๋ยวจะภาพทันแล้วนะโอ้เราเล่นนะพ่อสุดหล่อนี่บวชพร้อมๆกับหลวงพ่อเจ้าวาด70 กว่าแล้วนะเนี่ยยังแข็งแรงเนี่ยมาจากโคราชจ้าพ่อมาสะดอกเขาสัก100สิพ่อรู้จักไม่ได้จะไถ่อย่างเดียวเลยว่าแล้วจึงตรัสเรียกชาเนกันหาเป็นรองสัมภายานาวาตอนรอเลยนะเฮงฮีตาปิยปุเตเจ้าพ่อสบายใจเหลือเกินนอนกระดิกตีนรอเลยเจ้าชาลีสีสุริยวงศ์เยาวเลศเจ้าก็เกิดในมงกุฎเกตกรุงอาศรีวิลาศย้ายพ่อไม่องอาจย่อมยอดทอทิ้งพระบิดาพรามมันมาจ้วงจับหยาบชาเจ้าเห็นชอบเดินหน้าพอดสายจาชาลีกันหาโลกรักของพระบิดาจึงเกิดมาเป็นซ้ำเผ่าแก้วซ้ำเผ่าทองเถิดนาพระโลกชาลีกันหาขึ้นมาจากสะโบกกรณีเถอะลูกมาลุกมาด้านนี้เกิงเจ้าชาลีอุมาโลมปิตึงฟังคำดำริพระปิตุลาทุเลศทุลังฉันมีขึ้นที่ฝืนขัดเสียเกียรติศักดิ์มั่วซั่วเป็นลูกกษัตริย์ขัตติยาไม่เคยลดละหลบลีถึงชีพจะวิสิ้นชีวิตต้องไปกับชีใจชั่วจะตายเพราะพังก็ตามใจเถิดชาลีขอเปิดใบบัวขึ้นมาเถิดลูกชาลีกันหาเมื่อขึ้นมาแล้วเจ้าจงไปกับพ่อพราหมณ์ไปเป็นท่านรับใช้ให้กับท่านจราตาชูชกเมื่อเจ้าไปแล้วจงไปช่วยพ่อพราหมณ์ทำทุกสิ่งทุกประการที่ท่านต้องการชูชกฝนตกเหรอก็ยังนั่งอยู่ทำไมเนี่ยฝนตกไม่กลับบ้านโน่นมาแล้วง่วงนอนไม่ได้นอนอีหมู5 เม็ดไม่ติดคุกเนี่ยกฎหมายเหี้ยยุ่งกับเขาอีกเขากำลังทะเลาะกันอยู่ไปยุ่งกับเขาหายไม่พ้นแท้คืนเนี่ยแล้วใครโดนตำรวจเต็มวัดใครโดนนะ5 เม็ดไม่ติดกูซื้อมา10กูดูด5กูก็สบายตั้งค่าตัวผู้พี่ 1,000 ตำลึงทองกันหาชินาน้องกระท่าศรีสาโคถึกมาลึกคลายอย่างละ100ว่าแล้วเวสสันดรจะหลังน้ำทักษิโนทกให้ตกเหนือยังมือพรามวิทางทานังพิตวาขอการกระทำทานในครั้งนี้จงนำพายเราท่านเสด็จเป็นพระโพธิญาณไปเถิดพ่อชูชกจงนำชาลีกันหาไปตามที่ใจท่านปรารถนาเบาแล้วหัวจะไปกระแทกแค่แล้วก็ตีจริงตีจังโอ้โหตาย
อย่าทำน้องหนูแหม กูจะทำน้องหนู ประเภทสันดอน ไม่ยอม มาเห็นเท่าชลาดาชูชกจุดกระชากลากตีชาลีกันหา จึงซักพระแสงหมายฟาดฟันชูชกฆ่ามัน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 ตาย อะไรอ่ะ ตายซะ อะไรอ่ะ ไอ้5 เม็ด มันไม่มีแต่ขุนโจร500 เอาเหรอ ไม่หลัดอันนี้ขุนโจร5 เม็ดใช่ไหมนี่ไม่ต้องทำอะไรพระเจ้าค่ะ เราขออภัยพ่อพราหมณ์ด้วยจิตที่ผูกพันความรักของพ่อ ที่มีต่อพระราชธิดา เราก็รักลูกของเรา เหมือนกับปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป แต่ลืมไปอยู่นิดเมื่อเรายกชาลีกันหาทั้งสอง ให้เป็นทาสทาสีทาสายกับเจ้าแล้ว ก็เป็นสิทธิ์ขาดของเจ้าจะทำสิ่งใดกับชาลีกันหาก็ได้ ถูกต้องพระเจ้าค่ะ ไปเถอะชูชกเอ้ยรีบไปเถอะ4 ทุ่มแล้ว เอ๊ะทำไมเน้นจังไว้เนี่ยไม่ต้องเป่าอยากมีเรื่องไงหรือจะเอาที่กู5 เม็ดรูปร่างไอ้คนเป่าปีนี่นะไม่น่าไว้วางใจทำไมมันไม่ใช่ผู้เสพนี่คือผู้จำหน่ายหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นไม่มีครับวงราชธานีไม่มีไม่มียาเสพติดอะไรเลยเพราะว่าผมไปถามซื้อหมดแล้วครับมันบอกดูหมดแล้วครับไม่มีอยากคนจะขาดไปทาสไหมถามอยากคนครับอยากคนก็ต้องหาเงินมาถ่ายตัวช่วยวัดเขาบ้างพวกมึงก็ช่วยวัดบ้างไม่ใช่ก็มานั่งกันเฉยเนี่ยช่วยกันบ้างเอาเร็วกัน หันไปโน่นสิช่วยเขาบ้างทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ถวายเนี่ยค่าน้ำมันไม่ใช่มานั่งกันเฉยทำไมมาทำไมเนี่ยขนลุกยังไงแปลก ได้ยินมหาตั้มได้ยินเขาว่าเมาได้ยินได้ยินแล้วก็ทำให้ไม่รู้สึกรู้สาแล้วเหรออะไรแล้วทีนี้ฉันจะลงเดินเต็มที่แล้วนะอาจารย์บอกบุญอีกสักรอบ หมดละมังยอมอย่าหาว่ามารบมากวนส่วนประสาทญาติโยมมาบอกบุญวันนี้วันเดียวเทศมหาชาติวันนี้วันเดียวแล้วก็นานๆที่จะได้โคจรมาเจอกันทั้ง4 ธรรมาสใช่เนี่ยคนเยอะอย่างนี้พรุ่งนี้จัดใหม่ไหมคนเยอะดีวะให้พักให้ผ่อนบ้างเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้เนาะไอ้หนูชาลีกันหามีถุงไหมลูกมีไหมโอ้โหนี่เตรียมพร้อมเลยนี่มันแน่นอนจริงๆพกมาจากสวรรคโลกจะพกมาแล้วน้องพี่ถุงสำพวงมันไม่เหนียวไงพกมาเผื่อเอาแบ่งน้องอาร์มลูกนึงน้องวิวลูกนึงช่วยกันนี่เนาะการศึกษาของแกนะมันทำมันเต็มนี่แล้วก็ต้องรอทั้งตำบลซะมั่งเดี๋ยวโยมกรรมการแจกไม้อีกสักรอบส่วนใครจะทำบุญกับชูชกกับชาลีกันหารอบสุดท้ายโยมก็ใส่ในถุงให้กับลูกกับหลานเป็นกำลังใจเป็นค่าน้ำหมกน้ำมันขออนุญาตแปลรองเท้าก่อนนะคะเจริญพรนะโยมเนอะโยมช่วยแจกไม้อีกสักรอบนะครับทำบุญกันเด้อยมเด้อใครจะมาหาแล้วกวักก็ปักเอาใครช่วยแจกไม้ให้หน่อยนะจันต่อลงไปเลยครับลงไปเลยเดี๋ยวโยมประนมช่วยแจกไม้สักรอบครับรอบสุดท้ายแล้วคิดถึงเธอเหมือนใจจะขาดอนาจใจนักคิดถึงความรักบีบคั้นดวงใจขอบคุณอาจารย์ต่อแจกไม้ให้วัดโยมจะใส่ให้อาจารย์ต่อโยมก็ใส่ในถุงเลยนะครับเป็นค่าน้ำมันของโยมจานจากวันนี้มาช่วยน้องพระขอบคุณ
โศกย้อนยอกใจพี่ต้องหาอยู่ใต้โศกช้ำ จะคอยจนจะขอรอเธอทุกวันกันซ้ำขอบคุณใครจะทำบุญก็ปักในไม้นะโยมนะ ส่วนใครจะเป็นขวัญก็มาจ่ายกับนักแสดงอาจารย์ต่อแล้วก็พระเอกน้องอาร์มนายเอกน้องวิวก็ใส่ในถุงให้กับหลานๆนะครับคนละ5 บาท 10 บาทวันนี้มาฉลองศรัทธาก็หลวงพี่แค่บอกให้มาช่วยวันนี้ก็มาช่วยกัน โดยเฉพาะพระนักเทศน์อีก3 รูปนะครับโศกของไม้โศกซ้ำโศกซ้อนโศกย้อนยอกใจที่ยืนใต้อยู่ใต้โศกนั้นขอใจวิโศกใจลอยโศกบันทอนสะท้อนที่จนเธอจะขอรอเธอทุกวันที่เปลี่ยนผ่านให้โศกซ้ำลอยปรบมือให้นักแสดงอีกสักนิดจะขอเวลาพระเทศอีกสัก5 นาทีเพื่อเป็นการเทศสรุปนะครับโมทนาบุญขอบคุณขอบใจนักแสดงน้องนุ่นมัตซีแล้วก็น้องอามชาลีวิวเป็นกันหาจันต่อทัศนะเนี่ยจันต่อก็มีคณะลิเกนะครับน้องอามนี่ก็มีคณะลิเกเหมือนกันเป็นลิเกชื่อดังของสุโขทัยบ้านเราน้องอามลิเกหนุ่มไฟแรงร้องดีนิสัยดีส่วนจันต่อก็จากจังหวัดพิจิตรนะครับติดต่อได้เป็นงานก็ติดต่อได้นะจ๊ะนิมนต์เทศแหล่สรุปช่วยกันนะมัตสีเข้าป่าได้ผลไม้พอเสวยกลับมาถึงบ้านถึงพระอาสมถึงพระอาสมก็ถูกไปเราตัดพ้อต่อว่าต่างๆนานาครับพอแอบคบชู้สู่ชายมัตสีก็ล้มสลบลงเวสสันดรนำน้ำในคนโทประพรมมัตสีฟื้นสมบดีขึ้นมาได้จบแล้วได้ให้บุญรอดร้องให้โยมลำกันสัก4 5 6 7ผลงานเพลงมันห่างมาสิเพิ่งกลับมาไม่เห็นลูกยาก็ห่วงใยพระเวทไม่หลอกบอกความจริงว่าลูกชายยิงไม่ไปไหนยกให้พรามไม่ต้องตามไปขอน้องจงได้อนุโมทนาน้องทรงแจ้งเหตุกลัวจะเกิดอาเพศในวันข้างหน้าแปลงกายมาขอองค์พระชายาเวสันตราก็ทรงยินยอมเผาชลาพาสองกุมารผ่านคันสถานโทนกระหม่อมมาทหารก็กลัวเข้าโลล้อมจับเท่าหลังง้อมเฝ้ากรุงสนชัยไทยก็ถามตามความทวนทีก็จึงได้เบิกเงินนี้นำมาทอนไทยชาลีกันหาเจ้ากรุงสนใจ
เสด็จออกไปรับเวทสันดร เลี้ยงใหญ่ให้เท่าชราเอาเงินเอาทองของกินมาแจกชูชกกินแหลกท้องแตกดังว่าทั้งเอิญและทองพี่น้องไม่มาองค์พระราชาเก็บเข้าวังใน จัดข้างบนโอ้โอ้โอ้ยจัดข้างบนรับเวทสันดรสองบังออนกันหานีสายชาลีกันหายเจ้ากรุงสนชายพุทธดีออกไปรับเวทสันดร กษัตริย์ที่ทรงพระภาคมาถึงสำนักเอาเศร้าสวงสะท้อนสลบมาสลายอยู่ในดงดอนทำให้เดือดร้อนถึงองค์อินทรา บันดาลลมโยกฝนโบกระพาดหอกกษัตริย์ก็คืนสังขารแล้วชวนกันกลับดังกรุงพาราปกครองพระฟ้าจนสิ้นพระชน เวสันทลามหาทานธรรมเพียรพยายามกระทำกุศลหมดสิบชาติเบื้องบาทอย่าบอลกลับชาติอีกคนก็คือองค์พระสามนามาพระรัตตัดใจความทั้ง13การ1,000พระคาถาให้โยมได้รับในสงฆ์ผู้บริการฟังวันนี้นโมทนาบุญขอบคุณขอบใจญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เสียสละเวลามีค่ามาสดับพระฟังพระธรรมเทศนาในช่วงค่ำของวันนี้นโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนท่านติดขันบูชาธรรมมาและร่วมทำบุญกับทางวัดสำพวงของเราอนุโมทนาบุญกับญาติโยมท่านใดที่นั่งฟังเทศฟังธรรมกันจนถึงเวลานี้อีกสักกรอนเพื่อเป็นกรลาให้พรโยมเนาะช่วยกันประคับประคองฉลองศรัทธาญาติโยมประนมมือฟังพระให้พรรักโยมแน่นอนแต่ฉันต้องจบก่อนนะมาลายหอม ไปแล้วเนอะ พร้อมรางวัล ลาแล้ว วันนี้ไม่มีค่าน้ำมันให้เนนพี่ทะเนตลาโหเลย อดีตเคยดังความหวังเลื่อนลอยยอมเคยที่คอยเลื่อนลอยแห้ง ถึงก็หอบกลับบ้านเลยไง ปวดร้าวเศร้าอย่างแรงมาไล่ใบเขียวใบแดงตอนนี้หายไปไม่เจอวางกลางธรรมาดโดดเดี่ยว สาธุ ขาดโยมและเลี้ยวเปลี่ยวใจเหลือที่รอยมัวเปลี่ยนเป็นย่อยยักษ์ยำยีโยมเคยเมตตาปราณีวันนี้คงมีเยื่อใย อยากหยุดโลกรออยากขอเวลาขอความเมตตาให้เน้นได้ไหม จะกลับเพชรบูรณ์แล้วคืนนี้ ขอรอยยิ้มให้
อิ่มหัวใจบารมีหลวงพ่อคุ้มภัยให้โยมโอไทยโชคดี ขอบคุณมหาธเนศผู้ช่วยเจ้าวาดวัดห้วยดังพรหมพิรามพิษณุโลกวันนี้น้องมาช่วยแสดงธรรมพระอาจารย์ลาโหผู้เป็นศาสตร์ธรรมิกเทศด้วยกันมา10 ปีแล้วนี่ก็มีงานช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดแล้วก็น้องชายของหลวงพี่สมเด็จพีกิติพัฒน์วันนี้มาช่วยมานอนด้วยกันแล้วมาคืนนึงแล้ววันนี้จะขอตัวกลับแล้วโดดเดี่ยวขาดโยมแลเลี้ยวเปลี่ยวใจเหลือที่รอยิ้มหัวเราะเปลี่ยนเป็นเย้อยยำยีโยมคอยเมตตาปราณีวันนี้คงมีเยื่อยายให้หยุดโลกล้อเป็นไงอยากขอเวลาขอความเมตตาทำไมมันเสทมกว่าแล้วแม่แก้มสายจะได้กลับไปนอนจะรีบไปเลี้ยงเก้าอี้ในเต็นท์ต่อโอ้เยี่ยมแม่สุดยอดเลยนะใครไม่ช่วยกูไม่ช่วยหรอกเนาะเงินเจียวฮะบอกว่าคืนนี้นอนนี่อยู่ได้ทั้งคืนแกไปปูกางเต็นท์ไว้หน้าห้องน้ำด้วยเดี๋ยวจะไปนอนใกล้ซะนะทำไมเดี๋ยวตกน้ำตกท่าจมน้ำตายกันเป็นบักโอ้ยเขาไม่จมหรอกมีห่วงยางในตัวขอรอยยิ้มเป็นไงที่เอ็มหัวใจบารมีหลวงพ่อ3 พวงคุมภัยให้ยอมยิ่งชายโชคดีสาธุบารมีหลวงพ่อสุขใจคุ้มครองป้องกันภัยบารมีหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อพระครูสุขันธศิลคุณปกป้องคุ้มครองญาติโยมแล้วก็บารมีของหลวงพ่อพระพุทธโรจนสุนทรหลวงพ่อสำพวงที่เราจะร่วมกันรอในวันพรุ่งนี้ปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมประสบพบแต่ความสุขความเจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญชนเจริญโชคเจริญชัยนิราชทุกนิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยนึกคิดประสงค์สิ่งใดสมประสงค์ทุกประการให้โยมทุกคนทุกท่านจงเจริญด้วยจตุรพิทพรใจทั้ง4ประการก็คืออายุวันนะสุขะพละพรังพร้อมด้วยปฏิภาณท่านสร้างสมบัติธรรมสร้างสมบัติจงทุกคนทุกท่านทุกประการเทินเอวังก็มีด้วยปาการชนียะทาวาริวหาปุราปริภุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิเชนโตสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทพระราโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตวัตวัตรายโยสุขีที่คายุโกภะภิวาทนาสีดิสนิจังพุทธาปฏิโนชาตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังกราบพระพร้อมๆกันตรงนี้อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังธัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิบุญรอดจัดให้ทั้ง3-4 เพลงนะน้องนะโยมดับเทียนบนโต๊ะให้นะจ๊ะโยมป้าดับเทียนให้ด้วย
บินมาจนรักคงมองบนหากเธอไม่เห็นนะจ๊ะอายมองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจนะอยากไปค่อยคว้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้าลักท่าคงค่ำคืนนะฉันนอนละเมอค่ำคืนนะฉันนอนละเมอเพ้อละเพึงคันหนึ่งคิดถึงนางเพ้อละเพึงคันหนึ่งคิดถึงนางโบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ภาคฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไกลช่วยทำลายนาถ้ามองอิจฉาเมื่อไรจะได้ขวัญตานะอยู่เคียงข้างกายขวัญตานะอยู่เคียงข้างกายเหมือนตายายที่บนจันทราเหมือนตายายที่บนจันทราเดือนดาวจะร้อนกับหนาวเมื่อข่าวฟ้าหมดและเธอมีคนนั้นลำรวยเงินทองมาเสิร์ฟเจ้าไปจับดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวลิบหลีพี่คงต้องลาวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเราน้ำตาหล่นไหลล่วงลงหัวเขาโธ่เราแค่เพียงชาวดินนะโธ่เราแค่เพียงชาวดินนะช้ำมาจนชินนะเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาวเรามาเสือเจ้าไปจับดวงใจในคืนหลาตีให้ดาวลิบหลีพี่คงต้องลาวร้อนเธอไปดักกับใครบางอ่อนแต่ฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเราน้ำตาหล่นไหลล่วงลงหัวเขาโธ่เราแค่เพียงชาวดินนะโธ่เราแค่เพียงชาวดินช้ำมาจนชินนะเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินนะเพราะสิ้นเดือนดาวจะลาขอคำสัญญาจากกันอ้อยว่าจะคอยและหาเวลาพบกันฮันละก็ชั่วโมงนี้มีนะเวลาแสนสานฮันละก็อยู่ใกล้กันถึงวันละก็แจ่มใสดีเวลาเข็มนาฬิกากำหนดแล้วก็จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียทีหมดเวลาจะมาต้องลาน้องพี่ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกันลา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 ล
ลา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 
ลาลาลาโอกาสหน้าเจอกันใหม่
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝาง วิทยุธรรมะเพื่อพระพุทธศาสนาและชุมชนผู้คนมีความทุกข์มีความสุขมีความตายเหมือนกันผู้คนแต่คุณงามความดีผู้บาปผู้บุญผู้ดีผู้ชั่วประเมินกันขอเรียนเชิญร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์ณสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่21ของจังหวัดเชียงใหม่สำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานน้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกามีน้ำปานะและอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรีเครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุชุมชนเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวโขทัยเชียงรายแพร่แม่ฮ่องสอนคลื่นแห่งเสียงธรรมนำชีวิตนำชุมชนให้เป็นสุขท่านกำลังรับฟังสาระธรรมบันเทิงที่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์พระธรรมเทศนาเรื่องเหนือกว่าฤทธิ์มหาสติมหาปัญญาธรรมิกถาโดยหลวงพ่อสมภพโชติปัญโย อิทธิปริโพธังเป็นห่วงฤทธิ์จิตก็ก้าวหน้าไปสู่วิมุตติไม่ได้พอเกิดขึ้นแล้วมันมีเสน่ห์มากมันเสียดายมันไม่อยากไปอย่างอื่นพอใจเล่นหัวอยู่สนุกสนานอยู่กับสิ่งเหล่านี้เอาบอกไว้เพียงเท่านี้ก่อนว่าถ้าผู้ใดปรารถนาก็ลองทำให้มันเกิดความสว่างสร้างความรู้สึกเพียงแต่อาการรู้ให้มันปล่อยให้มันลืมแม้แต่สติอยู่กับลมหายใจปลดมันออกวิตกวิจารเหล่านี้ปลดออกให้ได้ถ้ายังมีความรู้สึกลมอยู่มันก็ยังมีวิตกวิจารแต่ก่อนเราหัดรู้ลมต่อมาเราหัดตามลมจนร่างกายสงบระงับไปกับลมบัดนี้เรามาหัดปล่อยลมปล่อยจนไม่เอาจนไม่ให้จิตไปรู้ลมมันเลยให้มันมีอาการรู้อย่างเดียวโล่งท้องรู้ว่ารู้อย่างเดียวแล้วก็เกิดความสว่างสวัยขึ้นมาเป็นอโลกสัญญาไม่เหลือวิสัยดอกบางคนเป็นไม่ง่ายด้วยซ้ำบางคนไม่มีใครบอกมันก็ยังจะเป็นอยู่เพราะมันเคยฝึกมาแล้วแต่ชาติก่อนๆอาตมาไปเห็นโยมคนหนึ่งแกเก่งมากทำสมาธิมีแต่ฤทธิ์เดชแต่ไม่มีสติปัญญามันเป็นแต่ว่ามีตาทิพย์มีหัวดังทิพย์เพิ่นนั้นคนหนึ่งต้องการสลาบนี่แล้วติดกินมัดคนบุหรี่อยู่ปลายใหม่แล้วไปดมกินหากลางคืนมีดังทิพย์บอกยังไงกินปิ้งกบมาแล้วก็หกติดกินปิ้งกบอยู่ในห้องแต่คนนี้เก่งมากบวชมา30 พรรษาเจริญสมาธิรุ่นเดียวกันกับอาจารย์จวนอาจารย์วันเป็นครูบาอาจารย์ฝ่ายธรรมยุทธแล้วพวกครูบาอาจารย์รุ่นเดียวกันนั่นก็ตายไปแต่ท่านที่มีฤทธิ์มีเดชนี่ไม่สามารถชำระกิเลสได้เพราะศึกมีเมียมีลูกแต่ก็ยังมีอยู่ฤทธิ์เดชนั่นมันเป็นง่ายไม่ได้ฝึกยากเลยเพราะในนางเขามันไปแต่ทั้งนั้นวันหนึ่งอาตมาไปแสดงธรรมโยมคนนั้นแกฝันเห็นพ่อขาวเดินกั้นร่มมาบอกว่ามื้อนี้สิมีอาจารย์มาแสดงธรรมสิ่งที่เจ้าสงสัยของใจเจ้าไปถามเพิ่นเด้อเพิ่นสิบอกเจ้าสิเข้าใจคือโยมคนนี้แกเบื่อฤทธิ์แกบอกว่าทำสมาธิมันไม่มีปัญญานั่งปั๊บไปมันไปหาบนแก่งหันแล้วมันก็ไปเห็นนั่นเฮ้ยนี่ป้ายรถลามาช้างวิ่งมาแกเพ่งเป็นเครื่องดับก็ได้แต่ไม่สามารถทำลายกิเลสได้ผู้หญิงผัวไปมีเมียใหม่เมียน้อยมาจ้าง
ให้เอาผัวขึ้นมากอะไรเฮ็ดจังไดอาตมาถามเพ่งไปใช้อำนาจจิตไปเฮ็ดให้เมียหน่อยมันหนาเป็นบาดเป็นแผลเนาเวอะวะมันก็ป๋าขึ้นมาเอาเมียเขาป้านนั่นในจิตพวกนี่เฮ็ดบาปก็ได้อย่างขนาดครั้งแรกแกฝันอย่างนั้นแล้วแกก็ลืมไปเช้ามาอาตมาก็ไปแสดงธรรมบ้านมันมีแต่ภูเขาที่ไหนก็มีแต่ภูเขาจังหวัดเลยแกบอกว่าทำอะไรอยู่ก็ได้ยินแต่เสียงเทศกล้องภูเขาพอเทศแต่เครื่องขยายเสียงนึกถึงความฝันแม่หนูได้บาดนี่ว่าฉันแกก็มาเข้าไม่ได้คนมันเยอะเต็มศาลาหมดแกก็นั่งอยู่ข้างล่างเอากระดาษมาจดพูดอะไรแกก็จดพอเทศจบชาวบ้านกลับไปแล้วแกก็มากราบไม่กลับไปบ้านเลยนอนอยู่ในโบสถ์ก็อาตมาคุยกันทั้งคืนสนทนาธรรมอาตมาก็บอกว่าทำอย่างนี้อย่างนี้แกบอกว่าแต่ก่อนไปเที่ยวหาถามแต่ครูบาอาจารย์บัดนี้ครูบาอาจารย์รุ่นเดียวกันก็ตายหมดมันปลดไม่ออกเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชมันเป็นง่ายสำหรับแกนะคนอื่นอาจจะเป็นยากเพราะว่าเขาได้ฝึกอย่างนี้มาตลอดหลายชาติหลายภพมาแล้วมันจึงง่ายที่มันจะเกิดขึ้นเพราะเขาสั่งสมเหล่านี้อันนี้ในทางพระพุทธศาสนา ไม่สนับสนุนแต่ท่านก็บอกไว้ว่ามันเป็นไปได้นำมาซึ่งญาณทัศนะความรู้ความเห็นได้พื้นฐานบาดฐานของมันอยู่ที่ความสว่างสร้างอโลกสัญญาขึ้นมาให้ได้ทำยังไงมันจะสว่างขึ้นมาก่อนตรงนี้จะต้องปล่อยหมดเลยความรู้สึกดูในลมหายใจก็ปล่อยออกจนไม่ต้องดูมีแต่ความรู้อันบริสุทธิ์จิตเปิดโล่งซื่อๆคือเปิดไฟอยู่ในห้องแจ้งๆมันมีอย่างแม่งใหม่บินปิ้งมาตัวเดียวก็เห็นจิตโล่งอย่างนั้นหลังจากนั้นมันจะเห็นล่ะมันจะเห็นภาพต่างๆปานโทรทัศน์ละบาดเอาละผ่านไปแค่นี้ก็เลยมามันสว่างแล้วมันจะไม่ครบวงจรมาถึงการทำสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์สมาธิภาวนาอันทำสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์อันนี้สูงกว่ามีฤทธิ์มีเดชเก่งกว่ามีฤทธิ์มีเดชเพราะอันนี้มันจะเอาชนะอัตตาตัวเราของเราความยึดมั่นว่าตัวกูของกูความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะนี้จะไปควบคุมอัตตาตัวตนความรู้สึกเช่นนี้ทำอย่างไรเฮ็ดจังไดบอกภาษาเฮาบัดจังสิมีสติสัมปชัญญะตัวนี้ไม่ได้ใช้สมาธิมากนักใช้สมาธิพอประมาณเรียกว่ามูลสมาธิพอเป็นบาดฐานขนาดคณิกะหรืออุปจาระแต่ถ้าหากมีสมาธิมากก็ยิ่งเป็นการดีเหมือนคนเดินทางเตรียมเสบียงไว้พร้อมมีกำลังไว้พร้อมจะเดินได้สะดวกการเจริญสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์นั่นคือการกำหนดอานาปานสติจนมีสมาธิพอหลังจากนั้นมานั่งดูความคิด3 อันสัญญาเวทนาวิตกเข้านั่งไปนี่สัญญาสิเกิดขึ้นสัญญาความสำคัญมั่นหมายความทรงจำในอดีตเกิดขึ้นดีก็ตามซัวก็ยาฮักก็ตามสั่งก็ตามมันเกิดขึ้นในใจหู้จักมันว่าสัญญานี้เกิดขึ้นแล้วสัญญานี้ได้ดับลงไปแล้วสัญญาคือความจำเรื่องราวของอดีตความสำคัญมั่นหมายทั้งหลายรู้จักสัญญาทุกสัญญาที่มันเกิดขึ้นในจิตหลังจากนั้นรู้จักเวทนาภายนอกเวทนาภายในเวทนาความเจ็บปวดรวดร้าวทางกายปวดแข้งปวดขารู้จักเวทนาของจิตที่เขาไปเป็นเจ้าของการเจ็บการปวดเรียกว่าเวทนา2 ชั้นนะเวทนาในเวทนาความพอใจนั่นเป็นสุขเวทนาของจิตความเกลียดความชังความไม่พอใจก็เป็นทุกขเวทนาบ่แม่นว่าเวทนาแต่ปวดขาไดอันนั่นก็แมนอยู่เอิ้นว่าทุกขเวทนาหยาบภายนอกแต่ตรงนี้เราจะรู้จักเวทนาภายในอัจฉตังวาเวทนาภายในเวทนาสุเวทนานุปัสสีอัจฉตังวาพหิทังวาอัจฉตังภายในพหิทังภายนอกรู้จักเวทนาทั้งภายในภายนอกตรงนี้จะเป็นผู้ฉลาดมากเรานั่งอยู่เรารักใคร
ก็รู้จักมันเราเกลียดน้ำหน้าใครก็รู้จักมันไม่ต้องไปรักไม่ต้องไปเกลียดรู้จักมันอย่างเดียวแล้วก็จะเห็นว่ามันอยู่ไม่ได้มันดับไปเวทนาเกิดขึ้นมาอย่างไรตั้งอยู่อย่างไรดับไปอย่างไรรู้จักสัญญารู้จักเวทนาต่อมารู้จักวิตกภาษาบาลีภาษาไทยก็เรียกว่าความคิดกามวิตกคิดไปทางกามพยาบาทวิตกคิดไปทางเกลียดชังหรือคิดไปทางดีก็ตามให้รู้จักไว้ซะก่อนสัญญาเวทนาวิตกสัญญานี่ภาษาบาลีภาษาไทยก็คือความสำคัญมั่นหมายจำได้หมายรู้คือคอนเซปชันทั้งหลายนั่นแหละเวทนาก็คือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์พอใจไม่พอใจ feeling หลังจากนั้นวิตก conception perception ความคิดรวบยอดขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวให้รู้จักมันรู้จักความจำในอดีตทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นรู้จักแล้วปล่อยไปรู้จักความรู้สึกในปัจจุบันความพอใจไม่พอใจความรักความชังแล้วก็ให้มันผ่านไปรู้จักความคิดเรื่องใดทุกเรื่องไม่ว่าความคิดทางรักทางชังทางกามทางพยาบาททางดีทางชั่วทางบุญทางบาปรู้จักและปล่อยไปเมื่อรู้เข้าจับสตินี้ก็จะหมุนติ้วเลยทีนี้มันจะรู้มันมากขึ้นจากรู้ทีละเล็กทีละน้อยกลายเป็นรู้มากขึ้นเป็นมหาสติเป็นมหาปัญญาพอโกรธปั๊บก็รู้อีกนี่โกรธขึ้นมาแล้วทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยไปรักปั๊บขึ้นมาก็รู้อีกรักขึ้นมาแล้วเป็นทุกข์ขึ้นมาแล้วมันอยากได้มันอยากมีในสิ่งที่เรารักมันทุกข์ปล่อยไปมันจะปล่อยง่ายรู้ไวก็ปล่อยวางไวรู้ไวก็ปล่อยวางไวอย่างนี้เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะลอยตัวอยู่ความทุกข์ก็น้อยลงกิเลสตัณหาก็อ่อนแรงลงที่มีน้อยตายซ้ำที่มีหลายก็จอยลงพร้อมลงกำลังของกิเลสตัณหาก็อ่อนแรงลงเปิดโอกาสให้สติปัญญาทำงานได้มากขึ้นอันนี้คือการรู้จัก3อันสัญญาเวทนาวิตกคอยรู้จัก3อันนี้ให้ดีๆสติสัมปชัญญะก็จะลุกโพลงขึ้นมาเรียกว่าควบคุมกำเนิดของความทุกข์ให้เหลือน้อยลงเหมือนคุมกำเนิดไม่ให้มีลูกมากทีนี้ต่อมาไม่ใช่คุมกำเนิดกระทำอาสวะให้สิ้นไปถ้าคุมกำเนิดมันเกิดกำหนัดทีนี้คุมกำหนัดขจัดกำเนิดคือการเจริญสมาธิภาวนาที่กระทำเป็นไปเพื่อทำอาสวะให้สิ้นเฮ็ดจังไดบัดตัวนี้เมื่อมีสมาธิเพียงพอประมาณแล้วก็มากำหนดไม่ใช่เพียง3อันสัญญาเวทนาวิตกทีนี้5รู้จักขันธ์5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีที่จะมาในอนาคตก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีละเอียดก็ดีหยาบก็ดีมันไม่เที่ยงสัญญานี้เกิดขึ้นมาแล้วสัญญานี้ไม่เที่ยงอีกหน่อยก็จะดับไปมีเวทนานี้เกิดขึ้นมาแล้วความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นมาแล้วอีกหน่อยก็ดับไปมันดับไปก็รู้อีกไม่ใช่รู้แต่เกิดรู้ดับอีกด้วยอันนี้มันเศร้าไปแล้วอันนี้มันเศร้าไปเองมันตัวนี่มันเป็นอนัตตาอยู่ในเวทนานี้ก็จะเห็นสัญญาเวทนาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเป็นเกิดมาเองดับลงไปเองด้วยอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยความไม่เที่ยงของมันเราเข้าไปยึดเมื่อไรมันทุกข์เมื่อนั้นให้เราเห็นทั้งที่ความทุกข์นั้นไม่ใช่ว่ามันมีอยู่ตลอดมันมีในเวลาเราหลงเข้าไปยึดสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าให้มันเที่ยงให้มันได้ดังใจความไม่เที่ยงเปลี่ยนไปความยึดมั่นหมายเอาไว้ก็เกิดทุกข์เราจะเห็นมาอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็เป็นธรรมชาติ ในกฎของธรรมชาตินี้เองกำหนดรู้ขันธ์5ให้ดีๆพระพุทธเจ้าสอนมากนะให้รู้จักขันธ์5เรียกว่าพหุลานุสาสนีเป็นอนุศาสตร์เป็นสิ่งที่สอนแล้วสอนเล่าให้รู้จักขันธ์5ให้ดีๆเราทำวัดเช้าเราก็สวดเอวังพหุลังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจะปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลังบพตาติสอนดีสั่น
พระผู้มีภาคเจ้าเมื่อยังทรงพระชนอยู่ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้เป็นส่วนมาก โดยการจำแนกว่ารูปังอนิจจังเวทนาอนิจจังไล่กันไปเว้าอยู่หักบอกจักมาเบิ่งขักบาดนี่ว่ามันเนี่ยเว้าเนี่ยสิเบิ่งเอาสติสัมปชัญญะดูเข้าไปรูปไม่เที่ยงอย่างไรเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงอย่างไรเป็นไปเองอย่างไรเป็นอนัตตาอย่างไรแล้วมันจึงจะถอนอุปทานจากขันธ์ปัจจุปันธานักขันธาทุกขาขันธ์ทั้งห้าอันเราเข้าไปยึดมั่นถือมันเป็นทุกข์มันจะเกิดวิเนยขันธาถอนขันธ์อุปทานออกจากขันธ์ทั้งห้าเสียถ้าถอนออกไปได้25%ความทุกข์ก็หมดไป25%กลายเป็นพระอริยเจ้าไกลห่างจากความทุกข์ไป25%จะเรียกว่าอะไรถ้าหมด100%ก็เป็นพระอรหันต์หมดไป25%เป็นพระโสดาบันไม่ต้องตั้งชื่อมันก็ได้ทำไมจะรู้ว่าเราปฏิบัติธรรมได้ผลเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอรหันต์ไม่ต้องไปสนใจว่าความทุกข์หมดไปเท่าไหร่ถ้าความทุกข์ที่เคยโกรธอย่างรุนแรงอย่างรวดเร็วสปาร์กอย่างรวดเร็วเซนซิทีฟมากบัดนี้มันช้าลงเป็นแต่หายกับบ่หายคือเก่าอยากหายหลายๆคือเก่ากับบ่ได้ดนตั้งอยู่ได้นาที1 2 นาทีก็หมดไปนั่นแสดงว่ามันตายไปหลายเติบความทุกข์ก็ตายไปกิเลสลดไปธรรมะก็เพิ่มขึ้นไม่ต้องไปตั้งชื่อมันเอากิเลสเอาตัณหาเอาความทุกข์มาเป็นเครื่องวัดให้เรารู้ว่าปฏิบัติธรรมนี่มันก้าวหน้าเป็นนั้นว่าครบวงจรที่เราจะทำให้เกิดความสุขด้วยการเจริญอานาปานสติจะทำให้เป็นผู้มีญาณทัศนะด้วยการเจริญอานาปานสติแล้วยัดเข้าไปปล่อยลมหายใจไปสร้างอโลกสัญญาสร้างแฝงสว่างความรู้โพรงจิตใจเปิดโล่งขึ้นจะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะโดยสมบูรณ์อาศัยการเจริญอานาปานสติมีสมาธิเพียงพอแล้วมาเพ่งดูสัญญาเวทนาวิตกการเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปของสิ่งเหล่านี้การเจริญอานาปานสติให้มีสติสัมปชัญญะมากขึ้นแล้วไปเพ่งดูขันธ์ห้าการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาการปล่อยการวางโดยไม่ปรารถนามันก็เกิดขึ้นมาเองอาสวะความเคยชินที่ก่อให้เกิดโทษเกิดทุกข์มันก็หมดไปหลุดไปเจือไปจางไปมีมากก็น้อยลงมีน้อยก็หมดไปตามอำนาจแห่งศีลแห่งธรรมแห่งสติสัมปชัญญะก็คงจะพอเข้าใจเป็นพื้นฐานวันใหม่ก็มาถึงการกลับมีหลวงตาคนหนึ่งเป็นตำรวจนายดาบลาออกจากราชการแล้วมาบวชปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งเครียดปีกว่าเห็นอยู่ด้วยกันกับอาตมาท่านปฏิบัติธรรมมาก่อนปีกว่าและอาตมามาอยู่ตามหลังท่านอาตมาก็ทำความเพียรอยู่กุฏิใกล้ๆกันอาตมาอยู่มา8 เดือนไม่ได้พูดกันกุฏิมองเห็นกันแค่ต้นไม้เนี่ยไม่พูดกันต่างคนต่างทำความเพียรท่านก็เอาของท่านเต็มที่อาตมานี่โหดนะทำความเพียรจนขนจนผมนี่หัวนี่หล่นหมดแต่ก่อนนั้นมันตั้งใจขันเห็นแสงไฟมูยังเปิดอยู่นี่ต่างกับบ่นอนสิต้องนอนน้ำหลังย่ามมือเศร้าขันหัวเมื่อขันมือไหนมีแสงไฟผู้อื่นเปิดขันก่อนนี่จะหายมันสัวตายเถอะเด้มึงบวชมานอนบ่หายเจ้าของรู้สึกตัวตื่นนี่จะรีบลุกขอให้มันตื่นลุกหลดมันอิงตัวมันยังตื่นขันมือไหนมันสีขี่ขาดตื่นถึงมาแล้วนี่อยากนอนตอนนี่ตาบวชมานอนอยู่ดิบ่ว่าซั่นคันสิซ้ำมานอนฟังมาบวชหาสแตกหยังคือบ่นอนอยู่เฮือนผลบ่มีผู้หายผู้จมทำให้กินเขาให้บ้านให้จังลุกปึ้งปังโดยจากอายเจ้าของทำความเพียรกับตำรวจหลวงพ่อดาบไม่พูดกันกุฏิอยู่ใกล้ๆกันซ้ำนี่สันต้นมั่นป่าเบาๆกัน7 เดือนคิดว่าหลวงพ่อแก่ๆองค์เนี่ยท่านทำมาก่อนเราปีกว่าๆแล้วถ้าเป็นวิ่งก็ท่านไปไกลแล้วคิดว่าจะต้องเก่งกว่าหมู่วัดว่าสันกิเลสมันคุยมันพาเห็ดน้ำมาว่าสันบาทนี่เลี้ยวลงเนี่ยพอหนึ่งก็บู๊จะเป็นเราถูกลองหยาบเห็นแต่เราหนาดำขำเขียดอาตมาได้มาเปลี่ยนใจแต่ก่อนไม่ได้ทำอานาปานสติเจริญอานาปานสติตั้งแต่ยังไม่บวช
อ่านหนังสือพระไตรปิฎกแล้วก็ทำรู้สึกมันสงบรู้สึกสมองมันโปร่งมันโล่งมันจำแต่กรณีอาตมาสมองไม่ดีไปเรียนหนังสือปึ๊กกว่าหมู่ที่สุดคันสมองดีย่านบ่ได้บวชปานนี่ไปเฮียนเป็นเจ้าเป็นนายแล้วปะจักมันบ่ได้มันปึกพ่อแม่เจ้าเพิ่นจะให้เรียนให้หยังขายหน้า3 ธงมันก็สิได้หยังมันปึกแต่พอเรามาอ่านพระไตรปิฎกบ้างมาฝึกทำสมาธิรู้สึกมันจำเก่งกว่าเก่ามากขันมันเป็นคือจังเสร็จแต่ยังหน่อยนี่ว่าสิสอบได้ครูสั่นแล้วเกิดในใจทีนี้เมื่ออ่านพระไตรปิฎกเรื่องการปฏิบัติก็ลองทำไปมันก็ได้ผลคือความสงบคือความจดจำพอมาบวชแล้วไม่ได้ทำไปทำอีกอย่างอื่นเพราะครูบาอาจารย์ท่านไม่สอนให้ทำอย่างนี้ท่านสอนให้ทำอย่างนี้อาตมากระทำเอาใจใส่ตามคำสั่งสอนครูบาอาจารย์สร้างสัมปชัญญะในการเคลื่อนไหวเงาเงียบ7 เดือนว้อยบอกว่าสงบจักเถื่อเฮ็ดไปก็เถียงเจ้าของไปจังสี่บ่นอพระพุทธเจ้าไปเฮ็ดดูเหงาโคเพิดในใจคือจังบ่เห็นจักเถื่อกูมาเฮ็ดจังไดเนาะขันมันบดีเพิ่นสิสอนบ่ครูบาอาจารย์ก็ตั้งใจทำมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคือมันก็ฝันเหมือนพระพุทธเจ้าฝันนี้แหละจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงๆวันนั้นอาตมาก็อธิษฐานนึกถึงความฝันพระพุทธเจ้าเพิ่นสิตัดสโลเพิ่นก็ยังฝันเฮาเนี่ยก็สิบ่ฝันอีหยังจังหน่อยบ่แม่นสิเป็นอะไรก็ได้ว่าซั่นอธิษฐานสาธุเด้อว่าซั่นบอกกล่าวอยู่ในใจเราเป็นผู้สละแล้วทุกอย่างเงินเดือนแพงๆโลกิยะสุขอันจะพึงได้พึงมีเราก็สละมาบวชหวังจะบูชาพระศาสดาในยุคตึงพุทธกาลท้ายพุทธันดรถ้าการประพฤติปฏิบัติธรรมจะเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมวินัยแห่งพระอริยเจ้าพอจะมีบุญวาสนากตาธิการได้อย่างเข้าสู่ธรรมได้เป็นธรรมเสนาเป็นทหารแห่งธรรมรักษาศาสนาช่วยครูบาอาจารย์ในยุคตึงพุทธกาลขอให้มีนิมิตอันดีอันงามขอให้ฝันเห็นเน้ขันสึกเป็นจังไดก็ได้ว่าซั่นทำความเพียรไป3 มื้อฝันประหลาดไปฝันเห็นนักมวยเขาชกกันซ้อกันมาแก่ๆกันไปนั่งเบิ่งนอกกันยก7ผู้ใดนอกไผน้อบาดนี่ว่าซั่นก็เลยมาคิดว่าประมาณ7 เดือนคิดเอาเองกิเลสจะนอกหัวเราหรือว่าเราจะนอกกิเลสคิดในใจอย่างนี้มันฝันอย่างนั้นก็7 เดือนจริงๆพอถึง7 เดือนแล้วนี่มันเริ่มอาการลูกสาวฝรั่งมายามบาดนี่แม่ยามมาคุยไปคุยมาส่วนไปเป็นหัวเล่าบาดนี่บุ้ยบาดนี่มันนอกเอาเขาไงปานบริบวชจักเถื่อทีนี้อาตมาก็ตั้งใจทำความเพียรต่อสู้กับมันจนถึง48 ชั่วโมงดังที่เคยเล่าให้ฟังแล้วก็หลับไปแล้วก็ไปฝันเห็นผู้หญิงคนนี้แกลอยอยู่ในกองอุจจาระลอยเหมือนหนอนตรงนี้แหละจิตใจก็เปลี่ยนการทำอย่างนี้อีกด้วยเศร้าดอกเฮ็ดนั่นนี่พระสันมีแต่กิเลสสินอกพระสันเฮ็ดทำไมเฮ็ดคือพระพุทธเจ้าพาเฮ็ดเพราะเราเรียนพระไตรปิฎกมามาก 21,926 หน้า 45 เล่มนี่เราอ่านหลายตลบจำไว้ขึ้นสมองพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เพราะอานาปานสติทำไมเราไม่ทำตามลองดูพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเสยยัตถาปิภิกขเวภิกขุเจปิอากังเคยะดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเธอปรารถนาหวังในใจว่ากายเราจะไม่ลำบากตาเราก็จะไม่ลำบากอาสวะของเราก็จะพึงสิ้นไปเพราะความไม่ยึดมั่นแล้วไส้อายะเมวะอานาปานสติสมาธิสาธุกังมนสิกาตโพเธอจงทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี่แหละในหนังสือเล่มเขียวๆนั่นอะไรมาแปลออกมาไว้อย่างนั้นก็เลยนึกถึงอันนี้ก็ลองมาทำพอทำไปแล้วมันก็
ลี่ยนแปลงมากความสงบความเย็นแสนจะเย็นฉันข้าวอิ่มนั่งเล่นเดี๋ยวมืดห่วยคือมืดไว้แถหนอยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังทีนี้หลวงพ่อดาบอยู่ใกล้ๆเนี่ยท่านก็สังเกตอาตมาหน้าตามันก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ก่อนหน้าดำค่ำเครียดกัดเคี้ยวกัดฟันต่อสู้กับกิเลสแต่วันนี้หน้าตามันแจ่มใสเบิกบานสบายหลวงตาดาบแกก็ทนไม่ได้แกเดินจงกรมมาหาโอ้ยให้ถามในท่อนแล้วว่าจะสุวาห้อพิษระเบียบคือท่านอาจารย์ไม่ให้พูดกันอยู่ด้วยกันไม่ให้พูดตั้งใจทำความเพียรหลวงตานี่ท่านบอกว่าไม่เฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้เลี้ยวเบิ่งหน้าเบิ่งตาคือบอกคือเก่าเท่เป็นตะอ่อนซ่อนอาตมาก็เลยเล่าให้ฟังพอเล่าให้ฟังหลวงตาดาก็บอกผมจะเอาน้ำกระดกไปว่าซั่นถ้าเราทำอย่างนั้นเราเป็นขบฏทรยศต่อครูบาอาจารย์อย่ามาทำอย่างผมนะท่านจงทำอย่างเก่าให้เฮ็ดน้ำในถ่อนว่าซั่นขันมันดีก็อยู่สิแพ่งกินแต่ผู้เดียวหลายละบาก็เลยบอกให้หลวงตาดาบลองดูก็ได้หายใจยาวๆเข้ายาวออกแล้วก็หายใจสั้นๆแล้วก็ปล่อยมันไปตามธรรมดาหลวงตาดาบนี่แกเป็นคนจริงพอสมควรแกก็ตั้งใจเลยเอานาฬิกามาตั้งเลยเนี่ยพอนี่เงาล่มเงาว่าสันชั่วโมงหนึ่งงองล่มสั่นไปอีกชั่วโมงหนึ่งป่าเนี่ยปล่อยล่มธรรมดาปรากฏว่าหลวงตาดาบท่านได้อบรมทางสติมาตั้งปีกว่าแล้วจิตมันมีสติสัมปชัญญะอยู่แต่มันขาดสมาธิมาถึงช่วงนี้หลวงตาดาบย่านตายมันเย็นอะเสจนะโอเย็นชื่นใจถ้าว่าดูลมยาวแล้วเหือไหลใครหยดห้อนพอดูลมสั้นแล้วมันก็อึดอัดก็อดทนเอาให้มันได้1 ชั่วโมงแค่นี้มาปล่อยธรรมดาดูไปโดยมันเย็นแสนจะเย็นไม่เคยพบเคยเห็นตั้งแต่เกิดมาเข้าใจว่าจะตายหาผ้าห่มห่มบาด4 พื้น5 พื้นก็ยังบ่เศร้าไปเอาหลอดไฟมาตุ่มกามาตุ่มเสเอิกบาดยามมันช็อตตายเนาะบาดนี่น้ำซ้ำแกไปหาอาตมาผมสิบ่ตายเพราะว่าซั่นมันบ่มีเลือดนี่สมองนี่เศร้าไหลอยู่ก็สมาเย็นกระดอกกระเดียเลยตายคักๆระบาดนี่ว่าซั่นท่านก็บอกโทรเลขไปบอกลูกผมมานี่อยู่สุวรรณภูมิให้มาเอาแน่บ่ท่านตายได้แล้ววะอาตมาก็หัวเราะบ่ตายดอกเนี่ยปู่มันฮ้อนได้มันก็เย็นได้ตัวพระพุทธเจ้าเพิ่นว่ามันสิเย็นสันโตปณีโตสงบปราณีตะเสจนะโกเย็นชื่นใจสุโขจะพิหาโรอุปนุปปเนจะปาปเกอกุสเลธัมเมฐานะโสอันตรธาเปติวูปสเมติเป็นที่อยู่อันก่อให้เกิดความผาสุกแห่งจิตถ้ามาพบตรงนี้มันจะสุขนั่งเช้าเดียวไปถึงตอนเย็นเข้าเดียวซึ่งเราก็ไม่เคยเก่งมาก่อนแต่พอมันเป็นอย่างนี้เรามานั่งเล่นฉันข้าวอิ่มมานั่งใต้ถุนกุฏิมันจังหน่อยจะเสร็จเดินจงกรมเล่นนั่งดูลมหายใจนั่งดูความสงบความเย็นไปเดียวตะวันตกดินคำไว้แท้เวลาก็ไม่บีบคั้นเราเพราะต้องย่างตายดอกเนี่ยปู่มันบ่ตายแกก็กลัวจนไม่เชื่อเลยนะกลัวว่ามันจะตายแม่อุ้ยคนหนึ่งไปกัดต้นลำไยทีนี้กัดต้นลำไยในกาดหลวงเนี่ยเปิ้นจะมีไฟแดงเปิ้นจะมีม้าลายเปิ้นจะมีหัวอีแม่นั้นไปปะข้ามลัดไปเลยเลยกองลัดไปเลยตำรวจหันเขาใส่ตำรวจกระเป๋าลูกวีดปิ๊ดเลี้ยวมาป้าใส่ตำรวจนั่นอย่างว่ากูไอ้ตำรวจอีแม่จะไปไหนกูไปซื้อครัวลายปูนอีแม่จะไปซื้อครัวลายปูนต่างมาลาย